ก็มาร่วมใจกันสร้างกุศลสุขปฏิบัติทุนงามความดีปังนิลาถวายแด่องค์ล้นเกล้าเป็นเมงามช่วยดูแลส่งเสริมถึงใจถึงตัวไปได้มาก็ส่งใจมานะครับ โดยเฉพาะบ้านหลายท่านเลยนะคุณพี่นกก็ดีนะครับ บริษัทนางพญาเทเวลนะครับ บริษัทขายตั๋วเครื่องบินอยู่กรุงเทพช่วงนี้เพิ่งก็ฝากจัดใจมาร่วมทำบุญนะครับเรียนเชิญบัดนี้ไปขออาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์นะครับท่านพระมหาสกุลมหาวิโรจน์ท่านด็อกเตอร์จากวัดผ้าขาวเมตตาสู่ขึ้นธรรมาสแก้วธรรมาสคำเรียนเชิญแม่นวลโดนสุกิแมนเม่นโดนนะครับได้เป็นประธานจุดเทียนส่องธรรมสืบไปขอกราบเรียนเชิญครับศรัทธาที่อยู่ทางบ้านตั้งใจเกิดปีวอกปีนะครับปีลิงพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุนครพนมจังหวัดนครพนมตั้งใจแม่นวลโดนตรงนี้แม่ผมแม่สุมาท่านแม่เตรียมชนวนแม่จิตเล่มใหญ่เลยจิตเล่มใหญ่มาใส่เล่มน้อยเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทวาลักอินผมยมยักษ์พุทธนาคน้ำปรมัยไอส่วนเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองลูกค้าเทวดาอากาศเทวดาเจ้าข้าทั้งหลายได้นบอังการราธนามาเป็นประธานณมณฑลพิธีกรรมณโอกาสบัดนี้สานโตอินติมันทิกันทนกาวจะถึงนานนอนเนามาล่ำวิงวอนยามเมื่อนางไปล่าดงดอหาลูกไม้และบัวมันแก้วแก่นไทยแม่บ่ตันมาพระราชาจอมเจือเงาได้ลูกเต้าเป็นตาลก่อนที่นางโค้งคานบ่อยู่ห้องเจ้าเดินดงแต่ห้องอรัญญาเมื่อนางมาก็รำไห้สอหาลูกเก่าแก่นไทยหนอสององค์หนอบ่ยุงวันตาเอาดามที่จิตใจพระบาทไทยพระเวสสันดรนำคาถามีบอกคาน98 บาทคาจิตใจพระบาทไทยพระเวสสันดรนำคาถามีบอกคาน98 บาทคาลาดบาลีบัดนี้ขอคงกล่าวนิมนต์ลูกศิษย์ในโอกาสต่อไปนี้อาตมาภาพได้รับนิมนต์มาเทศนาธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกให้แก่คณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดโลกโมลีเป็นการอนุรักษ์ทักษะล้านนาไทยจะได้ใส่ระบำกาบเก้าแล้วก็เตวเนื้อธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกเพื่ออนุโมทนาสาธุกับคณะศรัทธาที่ได้มาร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดโลกโมลีและตลอดถึงได้รับชมรับฟังทางออนไลน์อนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุก
การฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดโลกโมลีและตลอดถึงได้รับชมรับฟังทางออนไลน์อนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านตั้งใจสดับรับฟังเน้อโสฟังจงฟังศรัทธาลาตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยก้อยแป่งเจ็บใจเฮือนิ่มเรียบร้อยแล้วก้อยนิ่งฟังไปอาตมาจำเก่าแก่ใครจะเรื่องพระคุณแม่มารดามีต่อพุทธาอกน้อยคนในโลกสงสารหลายปานหลายบ่รู้ก่อนแม่เจ้ามาดาไปพ่อแม่เววาโยยังอนาถาแสนเวตานาอดอยากกันจะพลังพ้องเตเลวไหลกว่ายังบุบตีเข็นข้าพ่อแม่มาดาได้ทรมานเจนเสียแข้งเสียขา
เสียเจ็บชีวามีมาบ่น้อยทำให้เกิดความเศร้ามองตามมาก็เพราะลูกเต้ากตัญญูเลี้ยงใหญ่มาแล้วกลายเป็นสัตว์ทุสั่งบอกเกิดเอ็นโดเมื่อพ่อแม่เลี้ยงแต่น้อยอ้อมหอบเอาเจ้าลูกน้อยใส่ในอกไกวยกโยยกเงยว่าจ้าน้องจ้ากันว่าโลกแม่ใหญ่มาแล้วขอลูกแก้วอย่าได้กลายเป็นแห้งเป็นกาสัตว์ตัวมีงานอย่าได้จ่าสวกกองอย่าได้ขอบปีขอบน้องปิตามดาเยพ่อแม่สองเท้าได้กินข้าวนั่งเจ็ดน้ำตาเปิ้นเลี้ยงเฮามาบ่ได้เป็นนี้เป็นข้าขออย่าได้จากกรรมหยาบจ้ากับพ่อแม่เตียมองนึกถึงบนโกนเนื้อลูกน้อยนั้นแลเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะยังปานตังลัญญามหาพุทธวิงอนาเตตุอพรามนันสาเปญญาปนเตโสทินเนสุญญาวะพรามโลกาเองกังโกลังหะลังจะตังอโหสีลัมดับธรรมมาเตสนามาถึงมาทีกาดวนกาวอันพระพุทธเจ้าหักเตสนามาส่วนว่าปัญญาสัพพัญญูตัญญาณอันใดอันประเสริฐอันโปเทสันเจ้าตนลำเลิศหักผาทานางเอาปิญญาปุตเตสุทินเนโสในเมื่อพัญญาเวกสันตละตนหันแผ่วอันภาษาเธอโลกแก้วเป็นตานและมีดังอันมหาปาทวิงอันว่าแผ่นพาสุธาอันสังกัญญาวาดาย240,000ยอดจันนางการนันวันนาเตตุก็กรรมเครือกรองไว้วันสนันกองไปมังเอกโกฏละหลังก็เกิดเป็นโกฏละอันหนึ่งอันเดียวญาวะพรามโลกาทลับต่อตาถึงพรหมโลกจะตั้งอโหสิก็เกิดมีปัญหาวิไหววาวาดด้วยอันลูกรักอัครราชเป็นตานรามนันสาแก่พระมนาจาผู้เท่าอันขอมตาข้าวหัวขอสามิงโนเตวานตัญโยเตสังพระมโนนิยามานานังตังสนตามันตายิงสุสันวาเทวดาตั้งหลายวันโมอันวันนาโยหิมมาปานสุตวาได้ยินเสียงสพายแห่งแก้วแก่นนาทา
องสาลีอันพรำบตีจำกว่าพรำดาวดาจำปาเทวดามีหัวใจดังจังแตกรอนไรรักกังวลเป็นกลาหนมีมากเทวดาจึงออกปากจากกันว่าดังนี้เทวาลานจามาที่ตนนมเนาสะดิดเข้ามาโสสาลาเมื่อยามวันดังอานมองหันส่องสาลีพี่น้องในแห่งห้องศาลานั้นปัญญาก็จักถามหาเล่าการว่านางโลนว่าพระโลกเต้าเป็นตาลนางก็จักแล่นไปตามลอยตินอันใหญ่อันอีกคอยแล่นไปหานางพัญญาก็จักลำบากเศร้าเวยตกยากเหลือใจเจ็บแลเทวดาจากกันสันนี้แล้วจึงบังคับเทวบุตรสามตนวิเศษว่าสุเจ้าทางลาจงไปเนรมิตเพชรเป็นเนตรสามตัวมีรูปอันปนกัวเครื่องขับยาวเป็นดังจังเข้ามากันกับแผ่นดินตนหนึ่งเป็นดังราชสีห์มีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือโครงงังอาจเอาคนตนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองยนต์หายภาพตัวกันหยาบเลื่องไปนอนเนืองไฟควางตันตินนางลาจามาเทจับดันเคเลเตียวตองอย่านางเต้าโอ้แม่จักลองต้องเตียวมานีแดดอันทันเตตัญโยเตวามปนตาเวลายังโงโลเกนตาเหมือนเทวบุตรสามตนวิเศษอันเนลมิตเป็นอันเนตรสามตัวขานก็เล็งดูเวลากาอันแจ้งส่องก็อย่าจ้องไว้ปันตางนางพัญญาเตียวมาโศกเข้าใกล้กูสาลาวันนั้นแลเอวังวนเตปิมหาสันโตส่วนนางลาจามาเทสลีนอไทยร้องรำให้โยนโฮมมันส่วนพระมังหากษัตริย์ตนลงยศมาเต้าก็บ่ปากตันจันจางกับด้วยนางสักกามแลอันนังสร้างวังกันสามาดังนี้เป็นสันได้จาประโยชน์เนื้อหัวนอดเต้า
มาเยานาหยักยาวเกียดปนกลัวตั้งตัวตนนิ่มอยู่บ่ไหวนาโสเย็นดีดังเลือตาบ่พันนี้เมียกำพร้าบ่ไหวนาต่อเจียนจานีจาเทวตานบ่ปากจิ้มข้าแต่เมื่อยามวันการปอลายเทเกินแลลงสายฟ้าปงเลื่องลายก็เตียงจังตายมรณะใจข้าขาดเป็นพียามปอนดีพงเจ้าตามพลันจัดเจ้าก็หากจักหันบัญญาเจ้าและนาอันหาในกาลายามันพระมังหาสัญเจ้ากองคันนิ่งใจว่านางลัดมาเทสลีนอนเนาอันเป็นรังโลกเต้าเหลือขนาดนักโกจังตานเสียงยังกำโสกาอันหยาบกูจังคำราบนางพัญญาเพื่อหายเสียยังกำสิเนหาอันใหญ่เต้าก็ตันด้อยใส่กำลายเจงคงไปหาองค์ใบอันใหญ่เต้าจึงตันด้อยใส่กันหาว่านั้นมาที่วาลาโลหายันสาสินีปัตโตคตาสิชายาเกเมทังสายามังคานตาดังนิวาโดลาลาจมาเทเมืองนางจงมันนีก่อนจังบองเก่าจริงเมืองฟังยังกำไปหลังงานคนตั้งหลายเล่าไว้ก่อนจังเก่าเมืองฟังเจ้าว่าจังปังไปจักนี่เสียเถื่อนเราว่าจังปบเพื่อนบ่มีลายแก้วคนใจลำโลเมียเล่นจูกำเราบามหัวใจดีลานจะเสียจังเนเสียดอยก็เพราะว่าดอยอันบ่มีโลเปียวปากตามปานจังเนเสียน้ำก็เพราะว่าน้ำอันนั้นบ่มีเปิดตมสลมจังเนเสียงครูก็เพราะว่าครูอันนั้นบายมองจังเนเสียต้นก็เพราะว่าด้วยโลกไม้อันนั้นบ่มีลายกว้างทลายจักนี่เสียเหล่าก็เพราะว่าเสือกรงดาวไต่เตียวโจง
ลาจะห้องจักเนเสียสละก็เพราะสาระอันนั้นบักมีดอกบัวจากเตยิงจักนีเสียผัวก็เพราะว่าผัวคิรายหาข้าวขอบดได้สังญาติยิงไหลลัดดวงแควนเมียไก่แกนแดงในก็เพราะผัวบัดจังเบียงใบคงควายกรรมอันนี้นาเป็นโบราณก่อนตั้งหลายเล่าไว้ก็หากมาได้แก่ตนกูนี้และนั่งเอ่ยพระละสีเก่ากรรมโอบายเพื่อนางเสียยังกรรมศพไม่ตาวไทยใส่กำลายด้วยองค์ใบพิษแผกใจนางดังจังแตกลายตางเมื่อนั้นแหละนามาเทปิงกอสวนนางละจามาเทสะเลยดยิ่งตั้งเต้าจริงอารมณ์พรามบังหันสังโอดมปินแก้วรำตังเตวีปาลวายเทขึ้นและลงพระสอนเลญญาปงใสแสงเหตุว่างหาส่องดงลำบ่ได้นางเต้าโอไทยขาดสัญญมตาเต้านอนง่ายถ้าแบนเต็มต้องทันทอลันนี้เพราะว่าหาสองสาบอดได้นางเต้าโอ้ให้ขาดใจตาไปวันแลอันธามังหาสันโตส่วนพระมังหาสันเจ้ามีโศกเศร้าหนักหนาเย็นเวทนาลังคาคอยพระยอดซอยบนมีจริงเก่ากำดีว่าดุลามาทีเจ้าปี
ทันเตนินาบาใจเป็นเตกว่านังมาตายเต้าแต่สองละใดแก่นทายดังเรือนางพลอยมาลางกงปีไว้และตายไปนั้นจ้าเมวานางมาตายในพานกรหลวงใหญ่กว้างขีญาปีจักสางสิ่งส่องสังการก็ปีจังเฮจังสร้างวิมานภาษาทหลังงามสะอาดบวรแต่งแม่เรือนอนเหนือแผ่นตั้งต้องต้นปานทวีอันมิตังรบกินนารีแอนฟอนกินนาลย้อนตำลังเธอบ่มหังดวงดอกกิ่งกันออกเปิงเป้าลูกเดือนเด้อและอากาศรูปฟ้าหยาดกังหาวรบนางสาวใส่ซอยไข่กิ่งห้อยประตูพาวังวงหยับย้อยแฟนไข่ซอยใบไหลมีตั้งตรงใจและจอดจางใหญ่เรียบข้างชัดคำข่าวเขียวดำแดงดังมนเสียวสั่งใหญ่ตามโซเสียวงามยัวาดลบหนักบวงบาดเกี่ยวตินลงเครือดอกบวงเกี่ยวกายสิ่งมาไม้มามีลูกที่ดีเถื่อนทามโคตรหนักน้ำเปื้อนมังกรรูปมางันสะดอนตัวองค์อาจรูปจางแก้วราชคุณจรงางเงยใหญ่น้อยเปื้อนไปมีตั้งรูปงัวควายโอโสภราชตามบอบความเพจังใสมานำตัวไก่ทำบอบไงเพจักใสบ่เวนตัดตินแตนจังเฮใส่ไล่วงประตูปีจักเปิ้นแต้มโรบเทวดาเธดอกไม้ผ่านน้องเมื่อคืนไว้อยู่สลอนดังว่าจังเคินฟ้าก็บ้องหอนลั่นเคินสะสนสะสาดเคินจักส่งประสาทจะแล้วลั่นลงมาด้วยประการดังนี้แล้วไฟมาเก้าแบ่งเป็นเปียวควันไฟเขียวสะสดน้ำแต้มหยาดกองลัวควันไฟมัวจัดโจดสลดเกินกังหาวปานดังดาโอโยฟ้ายามนั้นอากุปี
จักเงยงาเงียงหน้าพอเลี้ยวลาวเล่นดูขึ้นพระโพตกลงพระพังเป็นโลกโบลังไล่ตามเป็นไฟงามย้อมดอกปานเข้าตอกเต้นพระพายไฟสงายดอกน้อยไฟขีดอกซอยเจ็ดจนสะโพกล้นล้วนแตกไฟมาแก้วแยกเป็นเปียวควันไฟเขียวติดจอฟ้ามันกะดังจากบินบนลมเกตละเกี่ยวปันกาวปันดังจังยงเอาภาษาเจ้าภาษาน้องแม่หอนเมื่อบนกาตามการสันนี้แล้วจึงจังเป็นโบราณนั้นส่งสการนางบัญญามาแต่ก่อนนี้และนาอังหามังหาสันโตส่วนพระมหาสัจเจ้าแสนโศกเศร้ากังวลบ่อาจทะลองโตอยู่ได้แจ้งร้องรำให้เรียกควันนางว่าโลกมาเตยอดบนขวางเมียมิงโลกมาตะเมียรักยิ่งเสมอตาวันนั้นอย่าไปล่าดงนาเถื่อนทองควันนางอย่าไปล่าผัดเตโตพันอะไรควันนางอย่าไปโยกกลางดงไพรเหือกห้วยตีลิงช่วยและนออาจารย์ควันนาอย่าไปโยกป่าไม้จวนจ้าติดดอยดงตันลืบแน่นควันน้ำอย่าไปกัดกางเกตหนอเมามัวก็ปีตนเป็นละผู้อาก
ก็มาก้มหัวเรียกร้องเอาขวัญเอาขวัญมาเทนจนาน้องจงเล็บมาแล้วโอมังโอวัตตาทุกขังโอยน้อทุกโกเตนอบัจใจน้อยการคอยโยตอนเดียวปุ่งคนเตียวมีมากพร้อมตกปากมาทำเราว่าโกปีมาเสียนางงามและหานายบัดได้โกปีเต้าจังกรมนะกล่าวกาถาว่านางตายนางตายละนามาเทปิขอโทกังเวนาเมตวาสัตติปันติลาเพ็นตัวในกาลานั้นส่วนนางลาจามาเทสเลอักเรือเนื้อกังอ่อนสมสายนางสาโยบมาตายไปน้อยหนึ่งแล้วนางแก้วตื่นจนได้สติขึ้นมานางหัญญาก็กลัวเป็นบาปด้วยโสภาพกวนละอายนางก็ขอสมมาไว้ขับไว้พระบาทมาไทยผู้ทอนว่าข้าแด่พระเวสสันดรเจ้าคอยข้ามอนน้อยขอสมมาเหตุว่าพานรานจัดเจ้าได้มาถูกต้องตนข้านาท้องลาสินีเห็นกองดีแห่งพรหมานจาริตสมภาสินกองธรรมเหตุพระใดโลภกามตัวน้องด้วยอันติดของสิเลหากว่ามรณาตายจากข้าน้อยหากปนกลัวขอพระโยเนื้อหัวภายโปรดจงอดโทษแก่ข้าเมียกำราพ่อปังเดียวนี้ก่อนเติงอังหาบังหาสันโตในกาลนั้นพระมังหาสันเจ้าจึงกล่าวรู้ข่าวอันมีว่าพระเทโดลาลาจามาทีอันว่าสองสาลีลูกเต้าก็เปก่อนได้สองเจ้าเจ้าเป็นตานแก่พระมนาจารย์เท่าแก่อันลูกแต่บ้านมันมาลอดศาลาพี่น้องมาขอเอาแก้วรวมต้องแม่นี่ไปในวันวานี่โอเลเอเตมาเทวาลาหาลาจาปนเตยันสาสินีเวสสันตลันสาอาโนโมนามิอุนทเกปนามุตตมังดังนี้เป็นข้าเวนโดลาภิกขุตังลาย
ตนลงสินใสยัวลิญาตเป็นขีนาจังวจาตารังหันตาลังจาปติสวนวานังลาจามาทีเป็นลงสาวสลีพญามันหรัตมียศอาจเลือสาสมพนาเลิศล้วนเนื้อทุกทุนเจียงคันมีปริวานแวดล้อมแห่นแห่อ้อมไปมาก็อนุโมทนาด้วยใจใสสันบ่เศร้าอันพัญญาเวทสันตละเจ้าภาษาเฮโลกเต้าเปมัทเทปังปังนิทิตังเขญาสังวันนาวิเศษมัททีอันหาดำหาดาไปด้วยกาว่าได้เก้าเสมกาถาก็บังกมสมเลศสเดสาธุสาธุสาธุคณะสัตยาสดับรับฟังจบไปการมัตสี90 พระคาถาด้วยเมตตาธรรมบารมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านดร.มหาสกุลมหาวิโลเจ้าวัดผ้าขาวตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตล้านนามหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาวิทยาเขตล้านนานะครับท่านก็เมตตามาแสดงธรรมมัตสี90 พระคาถานะครับพอละมวลเรียบร้อยลำดับนี้ไปเรียนเชิญคนเกิดปีวอกปีลิงนะครับเข้ามาเกณฑ์กันเทศกันธรรมเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณแม่นนโดนตัวตั้งหน้าเนี่ยเชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณแม่โดนตัวคุณพี่ตัวคุณแม่หลายๆท่านเชิญเลยครับเชิญมาเป็นตัวแทนเชิญเลยครับยกมาช่วยกันคณะสัตยามาเลยครับช่วยกันใครเกิดปีวอกด้านบนเนอเป็นผ้าเหลืองผ้าขาผ้าห่มแล้วก็ศรัทธาอยู่ตั้งบ้านก็ทรงใจทรงกระแสจิตตั้งใจมาคุณใส่เลยพี่ใส่เลยมันต้องปักละใส่เลยเอาไม้ออกเนี่ยแล้วก็ช่วยยกไปเลยครับยืนไปเลยที่คุณแม่ใช่ครับยกไปเลยเราช่วยกันสาธุสาธุสาธุช่วยกันประเคนวางเลยครับวางเลยวางเสร็จปุ๊บเอาลงมาข้างล่างเอาแตะพระเหลืองก่อนแล้วก็เอาลงมาข้างรูมเอามาวางที่โต๊ะเลยกับพี่แตะครับผมแล้วก็มาวางทางหลังนี่ครับเดี๋ยวจะโกนศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็ทรงใจทรงกระแสจิตตั้งใจมาฮับศีลฮับพรฮับบุญกุศลในโอกาสวันนี้อันเป็นมหาเตจมงคลนะครับตั้งธรรมหลวงคันใดมีน้ำหยาดน้ำบ่มีน้ำหยาดตั้งอกตั้งใจเอาใจเอาจิตนะครับหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลณบัดนี้กราบพระราตนานิมนต์นะครับพระอาจารย์ครับผมยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุ
ดีและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุภมังกันละอันพาเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายคือว่าเป็นวันพระธรรมสวนะยี่เป่งได้มาจุจอดลอดเทิงมาเตึงยังสมณะสัทธาเจ้าอารมาธิปติวัดโลกโมลีคณะสงฆ์จุตนจุองค์คณะสัทธาทั้งหลายได้พากันมาตั้งธรรมหลวงเทศมหาจาตุเวสสันดรจาดกบัดนี้อาตมภาพได้เทศนาพกทวนเก้าชื่อว่าบัดทีจบลงไปแล้วได้มีธรรมะเมตตาไหวหน้าปฏิกหะรับเอาแล้วเพื่อเฮือแล้วยังกรรมพาธนาแห่งต้านตั้งหลายแม่นมีจิตเจตนาภายแผ่บุญกุศลตานไว้กับตนกับตัวไปในภายภาคหน้าบัดเต้าแต่นั้นภายแผ่บุญกุศลไปหายังพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรสรรพสิ่งสรรพสัตว์ตั้งหลายเทวบุตรเทวดาอันรักษายังตนตัวแห่งต้านตั้งหลายก็ขอให้ได้มาปัตตาอนุโมทนาในกุศลส่วนบุญนั้นจงจักมีเตี้ยงแต่ดีดีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตคายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสนิจจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการขอบพระคุณพระอาจารย์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านดร.มหาสกุลมหาวิโรเจ้าวัดผ้าขาวตำบลพระศรีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตล้านนามหาวิทยาลัยมหาอุบลราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาเมตตาแสดงธรรมบรมวลเรียบร้อยขอบคุณครับผมวันตามีพันเตสัมปังอาปาลังคังขามาถ้ามีพันเตไม่ยังกาตังปุญญังสามินาโนโมทิตังพังสามินากาตังปุญญังไม่ห่างตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุลำดับไปนะครับคนเกิดปีละกาแปลว่าไก่กุ๊ก43พระคาถาสังฆบาลวัดสังฆแปงหลวงสำนักสังฆแปงหลวงพระสิทธวัฒน์ปัญญาวัฒโกนะครับเมตตาเดินทางมาแล้วหรือยังถ้ามาแล้วก้าวกับผมในนามคณะกรรมการขอนิมนต์ขึ้นสู่ธรรมาสแก้วธรรมาสคำเอาเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเทียนจำนวนตั้งมั่นนบน้อมนะครับจะได้จุดเทียนบูชาแห่งธรรมแห่งพระพุทธเจ้าอาทิกัลยานางามในเบื้องต้นคือศีลมัชเชกัลยานางามในท่ามกลางคือสมาธิปริญโยสานากัลยานางามในที่สุดคือปัญญาศรัทธาเจ้าหน้าที่ดูเทียนส่องธรรมด้วยเปลี่ยนเทียนส่องธรรมศรัทธาพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางเข้าวัดโลกบุรีก้าวกับผมในนามคณะกรรมการขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนคนใดจะบูชาโคมแขวนวันนี้พระอาจารย์ติดม่วนนะครับใช้เวลานักนะครับถ้าประชำนาญช่านชองแต่นี่เตะมาได้เพราะใช้เสียงนักนะครับท่านพระอาจารย์ถือว่าเป็นพระผู้รู้เป็นพระนักปราชญ์นะครับเมตตาแสดงธรรมเอาไปก็ผ้าพานบะฮือน้ำ1 แพ็คนะครับเจ้าหน้าที่คนสุมาต้องให้ขับรถน้ำไปตัวลำดับนี้ไปคนไหนเกิดปีละกาเตรียมตัวใส่ที่เลยพี่ใส่ปานคำคุณพัชระมันก็ครับมันก็ยังไงคุณพัชระจิวธนกิจเปิดปีอย่างปีละกาก่อนเอาแม่เลี้ยงมาใส่ขันก่อนแม่เลี้ยงวันนี้พอดีครับอ๋อได้ส่วนหาแก้วเนาะอ๋อได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะแปลงคือเอาเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเกียนกรรมวันนี้แม่เลี้ยงใหญ่เศรษฐีเมืองเชียงใหม่แม่เลี้ยงใหญ่กับแม่เลี้ยงใหญ่มาโจรกัน
ปีเดียวกันด้วยเนี่ยคนว่าคนเกิดปีละกาเนี่ยจะเป็นเศรษฐีครับแม่เลี้ยงทั้งสองเป็นปีละกาเหมือนกันคนเกิดปีละกานี่เพราะว่าต้องซ่องว่าหากินเก่งมาแล้วเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเทียนชนวนตั้งม่านให้เรียบร้อยก่อนโอ้ปีละกานักเนาะศรัทธาอยู่ทางบ้านก็ตั้งใจเด้อมาวัดส่งกระแสจิตตั้งใจมาที่วัดโลกโมลีสดับรับฟังธรรมเทศนาร่วมโลกมาเรื่อยๆนะครับมาเป็นลำดับตะกี้มัดซีสักกับบันนะครับเป็นการแห่งทวนนึ่งการนี้ก็มีความหมายวันนี้ไม่ได้เล่านะครับว่าความเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเนื้อธรรมแต่ละบทมันว่าได้เพราะว่าเวลาเอากระชั้นชิดนะครับเป็นลำดับไปก็จะไล่ไปเป็นลำดับว่าคุณเจ้าเทศนาธรรมเทศก็ฟังไปนะครับฟังหูพ่องบ่หูพ่องก็ถอให้ตั้งจิตตั้งใจเอาจิตเป็นที่ตั้งเอากุศลเป็นที่ตั้งสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าวัดโลกโมลีวันนี้วัดโลกโมลีมีการตั้งธรรมหลวงวัดเทศมหาชาติท่านใดอยากบูชาดวงชะตาปีเกิดราศีเกิดรวดฉลุขานทองมะรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลเดินทางเข้าในวัดโลกโมลีขึ้นมาร่วมทำบุญได้บูชาตรงชะตาราศีเกิดหรือเข้าไปนี่ในลานพระเจดีย์ก็บูชาโคมบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบูชาเจดีย์วัดโลกโมลีบูชาตามกำลังศรัทธาก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าบูชาเท่าไหร่นะครับก็ไปบูชาเขียนชื่อนามสกุลของท่านแขวนไว้ที่พระธาตุเจดีย์วันนี้คืนนี้หลังจากเที่ยงคืนไปตีหนึ่งเทวดาจะมาอ่านชื่อใครทำบุญไว้ก็จะมานุโมทนาเอาเชิญครับคุณพ่อมันแพร่คุณแม่มาใส่ขันเลยบูชากันเทศอธิษฐานก่อนนะบอกชื่อนามสกุลไว้ด้วยแล้วอธิษฐานใส่5 บาท10 บาทก็ได้ไม่จำกัดนะครับมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยเอาเจ้าหน้าที่เปลี่ยนชนวนให้เรียบร้อยเสร็จสับแล้วก็จะได้ขึ้นอาราธนาธรรมเชิญเทวดาอารักษ์เสื้อเมืองเสื้อบ้านลูกขเทวดาเสื้อวัดเสื้อวาเทวดารักษาพระธาตุเทวดารักษาอารามได้มานุโมทนาแล้วก็เทวดารักษาบ้านสำหรับคณะศรัทธาที่อยู่บ้านพอพระสงฆ์อนุโมทนายะถาขึ้นปุ๊บท่านก็หยาดน้ำสิ่งแรกคืออธิษฐานหยาดน้ำให้กับเจ้าของบ้านเทพเทวารักษาบ้านเราวันนี้เป็นเดือนยี่เปงสว่างสวายเทวดาจะได้อนุโมทนาในบุญและกุศลอารามดำนี้ไปเรียนเชิญเลยนะครับคุณแม่ทั้งหลายเศรษฐีทั้ง2-3 ท่านประจุดเทียนส่องธรรมเลยครับเชิญครับเชิญเลยครับแม่แต่มาตึงมดเลยไหมมาตึงมดเลยคนไหนจุดเทียนก็จะได้เป็นเศรษฐีคนนั่งก็เป็นเศรษฐีใหญ่เรียนเชิญครับพนมมือขึ้นจุดเทียนส่องธรรมน้ำบัดนี้สังกำบันใจเลยกันทวนอันพาเสริญปรางเมื่อตาวบังเกินสันทาหือใจยางมิงเป็นตาลแก่อินตาสังกะพามต้นตาวก็มีใจงามบ่อนน้อยรวดคืนนางย่อซอยมาทีหือราศีเจ้าพระวิสันตราตาวรวนรายกำคืนเป็นมิงแก่เจ้ามิงราชากาถามีบ่ขาดนับได้48 บาทบาลีบัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตนหยุดโยนขึ้นนั่งธรรมะแนวเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังอาลาธนังกาโลมังโอโทเมนา
เป็นสารณังสิ่งสาองค์อาจเถิดแล้วสมความปรารถเป็นมิ่งมงคลต่อไปเมื่อนาได้ขจัดปัดเป่าสิ่งบดีชั่วช้าเพื่อหมู่เฮาจืนหน้าได้สุขหนอเจอบ้านขออันเจเทพเทวดาเจ้าจุต่อภายบนหนอากาศกว้างไปใต้ละอาจหาถึงพระแม่ธรณีเทวดาเจ้าหันหักษาให้นากรรมเขตเสียงจุติหักษาวัดวาศาสนาวัดโลกโมลิเตนีจุตนหาตขอจุงได้มาอนุโมทนาบุญกับมูลศรัทธาท่านทั้งหลายจูผู้อันหาไปตามกองนักปราชญ์ผู้รู้พากันมาฟังธรรมฟังธรรมมหาญาติ13กันในวันนี้หักษาไว้บ่เฮ่อลบลายหายสูเป็นการปั๊มเป็นบุญของล้านนาเจียงใหม่เฮาเนื้อเจ้าทำสักบันการนี้แล้วอันเป็นกันประจำปีเล่าปีรักกาปีไก่เฮาจะได้ก้อยเตสา
ธาตันนาตังลาก้อยแปลงใจกายนั่งสบายพอไปหนึ่งแลเดขอนอบน้อมต่อพระติทรายเกี่ยวเจ้าสามประการมีพระพุทธเจ้าเป็นองค์เก้าแห่งศาสนาไวยสาในเมตตาปรมีธรรมของครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์วัดโลกโมลีหมายมีหลวงพ่อท่านพระครูไพบุญเจติยานุรักษ์หลวงพ่อพระครูสิริเจติยานุกูลอันเป็นที่เคารพนบไว้ของลูกศิษย์ลูกหาพระสงฆ์องค์นินด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบัดนี้อาตมาภาพได้นำมาซึ่งธรรมเทศนาเนื้อธรรมมหาญาติเวสสันดรชาดกการสักบันการทวนที่10ในการนี้นั้นพระเวสสันดรจะได้ฮื้อตาลนางมัททีหรือว่านางมัตสีเพื่อที่จะได้ทำมหาตาลเพื่อจะสร้างตาลบารมีให้ได้เต็มสมบูรณ์ครบถ้วนหลังจากได้ฮื้อลูกไปแล้วในการนี้พระเวสสันดรจะได้ฮื้อสี่ภรรยาคือนางมัททีโดยมีพระอินทร์หรือว่าสักกะเท้ามหาเทวราชที่เป็นเจ้าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ปลอมแปลงตนเองลงมาเป็นพรามเท่ามาขอเอานางมัททีแล้วก็ถวายคืนนางมัททีให้กับพระเวสสันดรพร้อมทั้งปราสาทปอน8ประการให้กับพระเวสสันดรเป็นต้นว่าปอนข้อที่หนึ่งคือขอให้พระเวสสันดรได้กลับเมืองได้รับอภัยโทษจากพระเจ้าสนชัยที่ได้ขับไล่ออกจากบ้านจากเมืองมานั้นปอน8ข้อนี้ก็ปรากฏในธรรมบุกนี้คือธรรมชื่อว่าสักบันก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจอันเป็นสติสมาธิยังปิติให้เกิดขึ้นสดับภาพฟังเนื้อธรรมมหาญาติเวสสันดรชาดกตามสมควรแก่กาลเวลาต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตโสอัญญมัญญังสัมโมทานิยังกะทังกะเทนเตสุลำดับธรรมเทศนาก็มาหอดสักกะบัญยอดกันทวน10แขวดกฎหมายแขวนน้ำเลือดกันพระเสริฐด้วยตาณปาลมีเตโสมังวาตาวิโสคติเยสุในเมื่อเต้ากาสตาลาลาสีตั้งสองพระองค์ยังพงเจียนจาซึ่งต้านกันไปมาดังอันในกาลนั้นพญาอินตนวิเศษหูแจ้งเจตหอละไทยก็ขานิ่งในใจว่าแม่นมีใจผู้หนึ่งผู้ใดมาปองขอเอายังนางราชมาทีสลีนอนเอาน้ำนางตองเต้านี่ไปจังมีภัยมาโอปถากเวสสันตาลาลา
ลาสีควันดีลงลุ่มฟ้ากับเป็ดนาเป็นพรามแล้วขอเอานางงามแล้วเล่ามอบคืนเก่าเดลีวันนั้นแลตามมาทางปากกาเส้นโตสัทธาอาหาตาตอลาติญาในเมืองเสียงลอยทีและลุงสายฟ้าปุ่งขึ้นมาอันว่าพระสุริยาภายพันคืนเรื่องเลือปื้นดินบนพระยาอินทรุวิเศษกับกายเป็ดเป็นพรามเข้ามาสู่ศาลางามเจ้าลาอยู่สองหน้าพระพุทธหันก็เก่ากำงามทำเข้าตนตันเต้าทาลงทำหนึ่งแล้วอันว่าตนแก้วเวสสันดรจริงจะสนทนตอบถอยว่าจีอ่อนอ้อยกำงามจากกำโดยสักกะพรามเต่านั้นอาหารแล้วตนแก้วก็จะทำหาเหตุอันมาว่าอาทาตวังเป็นเก้าตนตั้นเจ้าจะทำดูลาตั้นพรามตั้นอาสาไลยังได้เป็นเหตุจริงได้แสวงเตี้ยวต่างมาถึงศาลาเฮาอยู่ตั้นเข้าสู่ดีงามขอตั้นพรามจงกล่าวหูข่าวอันมานี่เตอเมื่อนั้นสังกาพรามจากบอกอาการอันมาสู่สำนักพรามมหาสัจจาวหันอยู่เฝ้าภาวนาจริงกล่าวกาทาวายาทาวาลีวะโหปุโลสปากาลังนาคีญาติดังนี้ว่าข้าเดพระบาทข้าน้อยนาถของอุปมาเพียบใส่ศรัทธาแห่งมหาราชเจ้าเพียบได้เล่าแม่น้ำแห่งอันอาจารย์เจ้าแต่งไว้สืบสายมาแม่หนึ่งชื่อว่าคงคายันกว้างกว่าตาตั้งลายมาก่อนลายองค์แอนหมูป่าเล่นจมฟองแม่หนึ่งชื่อว่ายามูดนาวางสาสวาฟุงปูป่าเนืองแน่นจากเคเล่นมวนมีแม่หนึ่งชื่อว่าอาจีลาวาดีงามฟองฟังหมูป่าหลังไหลตามตัวเติบงามลุ่มตัวน้อยหนุ่มจมเจยแม่หนึ่งชื่อว่าสอนละผู้น้องนิลานาดน้ำฟ้าหยาดเรื่องนั้นฝูงป่ามีต่างดำแดงดังเรือไปแม่หนึ่งชื่อว่ามาหิวิ่งวังวาวิดวิ่งฝูงปูหอยกุ้งเหนียวไหลกอดเกี่ยวก็ไหลเพียบแล้วเป็นดังสายสัทธามหาราชเจ้าข้ามานีเล่าเพื่อจะขอเอานางนอนเอาลาจามาทีอันเป็นเมียดีแห่งเจ้าย้อนว่า
เป็นคนแก่เท่าจะลาหาเขาของก็บอดได้จริงเข้ามาสู่ป่าไม้ดงดานขอพระผู้บานเป็นเจ้าจงอินดูข้าเท่าอันคมหาเท้ามาขอนี้แดดเติงวังโวตังในเมื่ออินตาสักราพระมาขอเอานางงามดังอันเบื้องบันพระมหาสัจเจ้าก็มีปิติสลาภขึ้นในตนก็บ่เววนด้วยมัจจาริยธรรมจริงเก่ากำงามแก่พรามว่าทามิดุลาตันพรามตันมาขอยังลาจามาทีผู้ใดดีงามแง่กูจักคือนางนั้นแก่ตันไปเข้าของอันใดมีน้อยมากก็บ่ลาบลีหากจักอามย่อมกระทำทุกเมื่อมีใจเชื่อในกองธรรมและพลัมเฮยมหาสัจเจ้าเก่าเต้านั้นแล้วตนแก้วก็นำเอามายังน้ำตนกันทีอันเต็มดีโดยการโทษากาพระก็หยาดน้ำตกเหนือมือพามแล้วก็หือนังแก้วลาจามาที่เป็นตันแก่สังกาพรามวันนั้นและในเมื่อพาลาสีให้ตานแล้วโอแก่แก้วอินตาเสียงเลือจาคำเขือกเย้าญาเยือกปูนดีกูคนหัวปองเต้นตื่นตัวห้องหมื่นเมืองอินแผ่นดินไหววันกองนั้นตัวต้องจากเก้าวานเมื่อนั้นแลนาสามาธิส่วนวานนางมาธิสาลีวิโลดก็บ่เกียดโกรธโกธาเต้าว่ามีน้ำตาไหลอาบนาบ่มีใจหยาบจ้าอาวรเล็งพอนาพระเวสสันดรอยู่บ่ปากคนิ่งหากในใจว่าพระจอมไตรเป็นเจ้าหอละไทยตันเจ้าส่องแจ้งล้ำยิ่งหักตานกว่ามิงเมียตุหันยังสัพพัญญูผลพาเสดแล้วจริงเฮือเมียแก้วเป็นตันมีจัดแลเมื่อนั้นพระผู้บานอิสราเอลก็ตอดพระเนตรเล็งแลแปรพอดูยังฟานยังนาแก้วยอดฟ้าลาเจ้ามาทีเพื่อหือหูใจดีหรือโศกเศร้าแห่งเมียเก่าเตวีเมื่อนั้นนางลาเจ้ามาทีจริงกล่าวว่าเตวะข้าแด่พระผ่านฟ้าปล่อยเล็งพอนาน้องข้าด้วยเหตุใดจานนางจริงเก่ากำจาสิงหนาฏองค์อาจบอกเกงข้าว่าข้าจะไปตามพรามเต้า
เจ้าจริงเก่ากาถาว่าโกมาลีญาสาหังบาพิทาลาเฮยข้าเกิดมาแต่น้อยเป็นสาวบ่หูเล่าความฮักเป็นสันได้หลอนได้มาโปปะพระจอมไทยเจ้าลาได้เป็นสามีแห่งข้าเป็นเจ้าฟ้าจอมจักเป็นตีหุ่มฮักแก่ข้าบัดนี้จากฮือข้าแก่คนใดหรือว่าจักใครก็ตามใจพระบาทน้องเนานาทรงสารจากไปตามพระนาตาอันพี่เจ้าฝากเป็นตานอย่าว่าพระมานันโสดแม่นประโยชน์โดยเข้าของและจากปองขายค่าเอาไปค่าก็ตึงบอกว่าพระเหนือหัวเฮยนั่งเก้าพระจอมใจแม่และนาหาทาสะก่อสาวสากาหูแล้วยังอาชาใส่ใจจิตอันปราณีตดีนักแห่งสองคติยาลาดเต้าทาลงธรรมก็ยินดีมากสักเสริญหากย่อบุญวันนั้นแลนาเอวังสาโกอันว่าพญาโซลินเจ้าฟ้าก็มาน้อมนาอนุโมทนาสาธุการซึ่งอุตตมตันแห่งมหาสัจเจ้าแล้วตนแก้วมาขันนิ่งใจว่ากูอยากหือนั้นไปนักกว่าเก่าจะคืนเรายังนางลาจะมาทียะดีแล้วก็จะคืนจันฟ้าแก้วกาตาวาติงสาจิงกาวว่าทาทามิโพโตภาลิยังข้าแด่พระมหาราชจังวัดวาอันว่าตนแก้วที่ตนงามดีอาแก้วพระองค์แก้วยอดเทวีก็มากวนเป็นอาคามเหสีมหาราชเจ้าสองนอนเนากวนอยู่ด้วยกันเอวังวัดวาอันว่าตนแก้วก็สำแดงสภาวะอันตนเป็นอินกินสองสวรรค์ฟ้าอากาฟ้าจิงเก่ากาถาว่าสะโกหามันสามิเตวินโตคาแด่พระลาจาเจ้าคาเท้าใจคนโยญาสามันคืออินตากินสองสวรรค์ฟ้าอากฟ้าอากลับเป็ดนาเป็นพรามเข้ามาสู่อาลามตันเต้าเพื่อจากน้อมน้าวถวายปอนบวร8ประการแก่เจ้าจุงเอาปอนแห่งข้าอันลูกแต่เมืองฟ้ามาถวายบัดนี้แด่เติมว่าเต้าอินตาก็สยอง
บ่เศร้านั้นแลเมื่อนั้นพญาเวสสันตนะก็หูสะพายพระอินทร์เป็นเจ้าพิว่าเจ้าปันปอนแก่ข้าขอฮือพระนอนนาปิตาลำงับเสียยังโกธามโนปาโตดแล้วฮือโปรดนำมายังมวลเสนาและอามาตย์อาลาธนาฮือข้าเมื่อเสวยพาลานั่งเต้นแก้วสองทีอันหนึ่งเมื่อข้าเมื่อหอดปุรีเมืองแย่แก้วใหญ่4 ปีอย่าเฮือข้ามีใจมักใครข้าทวนนาหมู่ยิ่งใจขอหนึ่งขอเฮือข้าตันได้โพดหมู่นักโทษเฮือป้นต่างตายประการหนึ่งขอเฮือข้าอย่ามีใจง่ายเข้าอำนาจอิทธิปอนอันดีแถมขอข้าขอไว้ที่แน่ใจจารีได้องค์อาจอันคาภาษาทฮือเป็นตันแก่พระมนาจารย์ผู้เฒ่าขอลูกเต้าโยสวรรค์สดีมีฤทธิยิ่งยาวภาพจูดาวไข่เมืองดินแดดเตอะในเมื่อข้าหอดแล้วยังเมืองแก้วนอปุรีในลอยที่ไกลหุงข้าคุงลำเพิงตันขออินตาจุงได้บันดาลหายแผ่ฝนหาแก้วหือตกแล้ววางลงตกเต็มคงเมืองเตศของวิเศษนำถวายขอหนึ่งข้าหือตาน้อยใหญ่อย่าได้ไฟกินนะหือได้แป่งตันไปใจอย่าเฮือใดบกบังข้าขอซึ่งปอนเจ้าตัน7 สิ่งขอเจ้าฟ้าจริงปันไม่แดเตออันหนึ่งกันว่าข้าตายจากญาติกากาดเป็นคนจุงเฮือได้เอาตุไปเกิดบนจันฟ้าเลิศเจอตุสิตาแล้ววายนาลงมาทานาพญาสัพพัญญูเจ้าเลิศนาเลวนั่งเต้นแก้วเทศนาธรรมปอนดีงามทวน8ข้าขอแควดทรงสก่อนแลนางตาสาวาจานังสุทุอันว่าพญาอินตานอแก้วการว่าได้ยินแล้วซึ่งกรรมจาพระมหาสัตว์เจ้าเต้าก็ปันหือเล่าดังคำว่าและนากันว่าพญาอินตาไทยปอนโอวาทแก่พระบาทเจ้าบุญเหลือก็เสด็จเมื่ออยู่ภาษาที่นั่งแก้วอาจเวใจโยอันเป็นที่โยแห่ง
โตวันนั้นแลตามาตนาทาปากาเซนโตสัทธาหิตังวัตวานามังกาวะเทวาลาจาสุชัมปฏิวิสันตาลาสาวาลังหัตวาสังกากายังอาปังกับมิภิกขเวดุลาภิกขุตังอาลาตนทะลงสินใสสะอาดอันว่าเต้าไทยลาดอินตาจื่อมังขาวาจาดก่อนใจอ่อนน้อมศรัทธาสังสาลาลังใหญ่ตัดไม้ใส่คาดีตั้งยองปีกับจวาตั้งจอฟ้าใส่บัวคำเป็นลำใหญ่สูงมุงเมฆข้างประเทศหนตั้งมีปาลิวานพร้อมกูใจน้อมสู่กองกุศลคนตั้งหลายเตียวตังอิดลำบากยังพักหากเย็นนาใจคนฝูงได้จอดแล้วสุกเปลือกแก้วมาขาวากันตนตายกากาดกาจอายุพรากเป็นคนก็เอาตนไปเกิดบนจันฟ้าเลิศตาวาติงสาได้เกิดเป็นทายาอินตาตนเลิศนาแล้วจอมเข้าแก้วเกิดเป็นเมืองภาษาเฮืองบังเกิดแล้วมีเต้นแก้วศิลานางเตปะกัญญาเวทนาโลเห็นอมนอนแฝงเต้าก็มาตะแลงลงสู่ที่อยู่เจ้าเวทสันดอนมางอนสอขอเอายังนางนอนเนาเป็ดพรำเท่าแก่จะลากันขอเอานางพญาได้แล้วสามคืนนางแก้วแก่พระเวสสันดอนลวดถวายปอนตั้งแปดเต้าก็มาแขวดหือเพียงใจตาวันนาสายส่องแล้วก็เสด็จขึ้นโสจันนาแก้วเมืองบนอันเป็นที่อยู่แห่งตวันนั้นแน่สัง
ก็มาสุดนาสอาตมามนน้อยจะได้ขออำลาติทาลายลาตาครูบาอาจารย์มหามูลสัทธาจูผู้นักปราชญ์ผู้จุดน้อยใหญ่ใจยิ่งกรรมบ่มีเทบ่ใจกรรมสาจีเทศนาธรรมบ่ถูกตามตำนองครูอาจารย์สั่งสอนก่อนขอตันลาจุงได้ฟื้นอดโตอดมวนมีวาสนามีแน่มันดีลีศรัทธาหมู่เฮาก้อยปะกันวันหน้าวันนี้บ่ทาอาตมาจะได้ขอลาลงฟังธรรมสักกบันโพงานขอได้ได้ร่ำรวยกูคนสุขบานเจือนหน้าบอกว่าเมืองคนและเมืองฟ้าทลาพอดเวียงแก้วยอดมาหา
จูคนและเดจริงและเดสังกาปะปังเนเทตังกิยาอันเก่ายังห้องสังกับบานอันปราดดำปราดาโดยกาถาว่าได้43 กาถาขอบังคมสมเลสเดชสาธุสาธุสาธุพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเราเจ้าข้าทุกท่านโอกาสวันนี้ในขณะนี้มณฑลวิหารหลวงองค์อุโบสถวัดโลกโมลีเดชเมืองเชียงใหม่ตั้งธรรมหลวงแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกธรรมชื่อว่าสังฆบัณ43 พระคาถาบูชาชะตาปีเกิดคือรากาไก่นะครับเมตตาพระสิทธวัฒน์วัดสันกำแพงหลวงเสด็จองค์แสดงพระธรรมเทศนาบรมวลเรียบร้อยณโอกาสบัดนี้สืบไปพ่อแม่ศรัทธาที่เกิดปีละกาไก่ออกมาด้านหน้าเลยนะครับบูชากันเทศบูชากันธรรมถวายประเคนขอเรียนเชิญครับศรัทธาเชิญเลยเนอะพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาสำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่ทางบ้านฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์คลื่นสีขาวคลื่นนี้กระจายไปทั่วเมืองล้านนาหลายๆจังหวัดหลายๆภูมิภาคตั้งแต่อันด้านบนก่อนเลยครับแล้วก็ปัจจัยบูชากันเทศเรียนเชิญนะแม่นวลโดนแม่เชิญศรัทธาวัดโลกโมลีเชิญแม่ลุกมาช่วยกันเลยนะครับช่วยกันคนเกิดปีละกามีหลายท่านครับประเคนเลยครับตั้งอกตั้งใจบูชากันเทศกันธรรมสืบสานพระพุทธศาสนาลำดับนี้ไปขึ้นประเคนเอาซองประเคนครับผมแล้วก็ศรัทธาอยู่ตั้งบ้านก็ตั้งใจนะครับจะได้รับพรญาติน้ำไหมตาลอุทิศบุญกุศลสืบไปขอนิมนต์พระคุณเจ้าได้อุปรเป็นมงคลสืบไปขอกราบปรารถนานิมนต์ครับผมยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาดิแลการบัดนี้เป็นวันดีสลีสุภมังคระอันประเสริฐเป็นเหตุว่ามาจูจอดลอดเทิงแก่ยังขึ้น15 ค่ำเดือนยี่ได้มาพร่ำมาจูจอดลอดเทิงแก่ยังเจ้าสมณะศรัทธามูลศรัทธาต่านตั้งหลายทุกผู้ทุกคนได้ปรารภจัดตั้งมังครกรรมมงคลสดับรับฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกบัดนี้ตนตัวแห่งเฮาก็มีธรรมะเมตตาไว้หน้ามาเทศนาธรรมในติคาการบัดนี้ต่านเจ้าทั้งหลายก็มีมหันตาศรัทธาสลงคงควายตกแต่งแบ่งพร้อมนำมายังเครื่องขียาปูจาพระธรรมเทศนามาทัปนาการถวายสำเร็จเสร็จสิ้นโดยบัวระมวลแล้วขอหน้าบุญอันเกิดจากการสดับรับฟังธรรมเทศนาและได้มาฮือทานเมตตาภาวนาในกาลวันนี้ยามนี้ขอจงได้เป็นปัจจัยปกป้องคุ้มครองยังตนยังตัวสมณะศรัทธามูรศรัทธาต่านทั้งหลายได้เปิดพ้นเสียยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัฏฐวะกังวลอนตรายต่างๆได้มาราคากาศจากตนจากตัวได้จุงได้จำเริญบุธิไปโดยอายุวันนะสุขะพละปฏิพันนะอโลเกียอธิปัตไตยะมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินมีคำเหลือกินเหลือใจเหลือจ่ายเหลือทานได้อยู่สืบสานดูแลอุปถากอุปถัมภ์
วรโยตกะพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าหูได้การกุ่งหุ่งเฮืองทลาบต่อเจ้าจิรทิติการอันยืนยาวนานยิ่งนักบ่เต้าแต่นั่นก็ขอเงิมสมณะศรัทธามูลศรัทธาท่านทั้งหลายได้ถึงสุขสามประการมีนิพพานเป็นที่แล้วอย่าได้กากัดแก้วแน่นาคตะจักมีมาไปหน้าเป็นวเจโตปณิธานะกรรมกรรมปรารถนามีด้วยประการสันใดสมิชาตุของได้ปันอุดมสมสราบุธิไปจุอย่างจุภการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีพุทธปูจามหาเตจาธรรมปูจามหาปัญญาสังฆปูจามหาลาภาสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังกลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพเทวานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตติคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจังมุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมเตสนาตานังนิปานปัจจโยโหนทุโนนิจังนิปานังปะละมังสุขังสาธุสาธุสาธุวันตามิปันเตสัมปังอาปาราทังกามันทาเมปันเตเมยังกาตังปุญญังสามินานุโมติตังปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสาธุปุญญังโวอนุโมตามิติคายุโกอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุเอาศรัทธาบุญกุศลบุญทานไปแผ่ใหญ่บุญซื้อโพลาจะตาละกาไก่บอละมวลเรียบร้อยอายุวันนางสุขังพลังอายุยิ่งยืนยาว100 จูผู้จูคนละกาไก่บอละมวลเรียบร้อยลำดับนี้ไปมหาราช69พระคาถาคนเกิดปีจอปีจอก็คือปีหมาปีสุนัขนะครับท่านพระครูไปเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอดุลศิรกิจวัดธาตุคำวัดธาตุคำนะครับท่านพระครูอดุลศิลกิจมหาราชมาแล้วศรัทธาเด้อขึ้นมาบนวิหารได้แล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์ศรัทธาที่เอารถเข้ามาจอดในวัดโลกโมลีฝั่งวิหารหลวงขออนุญาตมาจอดนะครับแล้วก็หลังมาจอดฝั่งได้ฝั่งเดียวคือฝั่งด้านศาลาไม่สักฝั่งนู้นนะครับขออนุญาตศรัทธาที่เข้ามาแล้วจะบูชาโคมไฟโคมแขวนไปบูชาได้แล้วก็วันนี้เป็นเดือนยี่เปงเด้อศรัทธาจะบูชาทางประทีปตีนกาไปบูชาแล้วก็จุดข้างวิหารหลวงก็ได้จุดบูชาพระธาตุเจ้าเจดีย์ก็ได้ตอนนี้ท่านพระครูอดุลศิลกิจวัดธาตุคำเมตตาแสดงเดินทางมาถึงแล้วขึ้นสู่ธรรมะแก้วธรรมะคำท่านใดจะบูชาธรรมคนเกิดปีจอคนเกิดปีจอมาบูชากันเทศได้นะบูชาปีจอคนเกิดปีจอมาบูชากันเทศครับรถสุมาเถอะครับฝั่งนี้เพื่อนเดียวสักกรรมเพื่อจะจุดทางประทีปขออนุญาตประจอดรถนะครับประจอดรถข้างวิหารประจอดรถคุดวิลาสินีชัยวันนัทถาพรชัยยาเอาสตังปัจจัยใส่หั่นเขาจะว่าสตังก็บดีนะปัจจัยครับใส่ในพานหั่นแล้วก็ที่ฐานแล้วก็นั่งรอสักกัมเดี๋ยวได้จุดเทียนทรงธรรมขออนุญาตนะครับแจ้งที่ข้างสถานที่อยู่ตามด้านล่างนะในลานพระธาตุเจดีย์ก็ดีลานวัดโลกโมลีก็ดีรถยนต์นะครับขอไม่จอดข้างวิหารนะครับเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวจะมีการจุดประทีปนะครับถังประทีปจุดพลุเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายรถของท่านนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วยช่วยกันนะครับวันนี้เป็นวันลอยกระทงวันประเพณียี่เปงถ้าไม่จุดประทีปตีนกาไม่จุดพลุมันก็คงไม่ใช่เพราะฉะนั้นจุดก็ต้องระวัง
นะครับขออนุญาตเอาลำดับนี้ไปคุณพี่ทั้งสองคนงามๆมาจุดเทียนส่องธรรมด้านบนครับผมเอาเทียนนั้นนะครับไม้แท่งเหล็กนะครับจุดเทียนที่นี่ก่อนครับแล้วก็มาปักจุดเทอาสถาที่อยู่ต่างบ้านคนเกิดปีจอมหาราชเมตตาด้วยเมตตาธรรมบารมีท่านพระครูอดุลศิลกิจท่านวัดทัดคำก็เดินทางขึ้นสู่ธรรมาสแก้วแล้วเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทวารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมือโลกธาตุจักรวาลรักษาวัดโลกบุรีรักษาเมืองเชียงใหม่รักษาพระธาตุเจ้าอติวติกองเงกรมรัมมาจโรกาดิมปันติสหัมปันติกักอัญชรีอัญจทิวรังอายาจันทาสันติทาสันตาปราชคาชาติกามเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัจฉาไวสาพุทธปิมปาสารูปเจ้าเก่าใหม่ยังวัดโลกโบลีบัดนี้อาตมาภาพจะได้เทศนาธรรมกันมหาราชกันที่11ในโอกาสบัดนี้ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมผู้เกิดปีจอก็ดีหรือศรัทธาสาธุชนทั่วไปก็ดีได้สดับรับฟังณโอกาสบัดนี้อะหังโมวัตตาโพญาตุฟังลาจุมฟังราศรัทธาดังหลายตั้งยิ่งและใจลวงลาบ่อน้อยอันมนิดนั่งถอยอยู่ฟ้าธรรมะฟังแล้วจงจับจำเมื่อแมนเก็บเอาแก่นเอาสารจะไปเหมือนนิทานนาโกตัวเท่าอันมันนั่งเฝ้าอยู่เก้าดอกบัวบานนับแม้นว่าเมินนานเปินขวบบ่ได้พบจวบไก่สอนนับสู่ฝ่ายพมรบินเพิงอยู่ไม่เนิงไก่ตาก็ปากันมาสอดล้อมเอายอดและบัวขายอุปมาในนาโนก็มาได้แก่ศรัทธายิ่งใจหนุ่มเท่าพองก็มานิดนั่งเป่าฟังได้ฟังแล้วก็บ่ได้จำจื่อไว้เอาเป็นไม้ไต่สองมักกะดังจงปากันสว่างการน้อยและการใหญ่เอาใจใส่กองกุศลนักเอาใจตัวและฟังพร้อมเมื่อใจอ้วนอ่อนน้อ
จืนโจมบานนาเพื่อปาการน้อมนำมันสแกนพระทิศไหลรัตนาบานแผ่วแก้วเจ้าสามดวงแก้วตั้งหลายตั้งปวงเอาแปแหวนคำกวงขอดห่างก็ยังรู้บ้างแตกแหงในเมื่อรักกันเตใสใสมุกมาดยังบ่สู้สะอาดเต้าใดนาแก้วป่าผาโจมจื่นหลับลุกตื่นมาเกินก็ยังบ่เต้าศีลธรรมเลยของพระพุทธเจ้าเหตุนั้นเฮือปากันนิดนั่งเต้าอยู่ฟังเดเพื่อจะได้เป็นนักมักกะวิธีนำตนตัวได้สุขสามภการคือว่าสุขในสงสารเมืองคนลุ่มลาสุขในสวรรค์ฝากฟ้าวิมานแมนกับตั้งสุขอันแสนยิ่งโยดเป็นนาสุขจอยโจดเกือเวียงแก้วยอดมาเนระปานหนึ่งและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโปเตสันโตจามันเตจังสัมโมธัมมานาสังกักกันเตเยอันสัมเมวะเสงสุจูจักโกเปงกุมมารแรงกังเอตวาลันติโยจันนามังกังอักปันติปัญจเทวดากุมารนังอารังกังกะเลงโสลำดับธรรมเตสนามาส่วนอันว่ามังอาสันเจ้าราศีและนางลาจามันเทเมื่อใจอาภิลมจมจืนเปิดตุนซึ่งกันไปมาแล้วก็อยู่ในแก้วกุศลาก็ลาล่ำอันอินตาเทลาแต่งไว้เพื่อแก่ตนวันนั้นแลโจจังโกเปส่วนอันว่าโจจังกำลามก็เอาสองน้องลามเป็นน้องเข้าสู่ห้องผานาลัยเสียงโหนนาต่างไกลเหลียวโลดได้อกสิ้นยอดกะนานาก็ปาอันเตวันดาลังสาไปบ้องขาดยังสองน้อยล้านกุมารตั้งสองเมื่อสุกหลีย่ามปองลงต่ำเข้าสู่คำลับเหลี่ยมเขาพลามก็เอาสองกุมารหนอไทยผูกกับคุ้มไม้เฮือนอนเหนือเดินได้ส่วนว่ามานนา
หัวตายแต่เนื้อลายมันก็บ่ดูได้สองผู้ทอนคืนนอนบนเดือแง่ไม้อันมาไขว่สุมกันวันนั้นแลตั้งสามเมืองขันเดในขันหายามนั้นเตวะบุตรสองตนก็ปากันมาดูแลสองกุมารบอกขาดนั้นกันแล้วก็ปากันอาบองค์สันลงเป็นน้องกันว่าสายฟ้าต้องขึ้นมาแต่วันดาก็สองเป็นน้องเข้าสู่ปวงก้องเครือเขาก็สะก็สองนงเหลาและตาดังเก่าดังพรามเท่าผูกไว้แต่ปะไทยก็อ่อนทลายไปก่อนเมื่อวันนั้นและในคืนอันพรามจะมาลอดเต้าไทยยอดสนใจนอนสำราญในภาษาทในแก้วลาดโบเลยามลอยที่นั้นยังลงเต้าก็มุ่งเนเม่นทำฟันหันว่าใจผู้หนึ่งดำนำเอาดอกบัวสองดอกมันตั้งไว้ในพลังอัดขาสั้นเจ้าก็เอาตัดฐานลงโอดังสองฝันว่าละอองไก่สอนและดวงดอกดาวอาที่อาดอกไก่สอนที่ดวงพันเดชเต้าสนใจจิ้งพันลันนาไข่ดังสองรูปดังสองบัญญังมาเบือนนานลานแก้วกูเจนและนายามนั้นนาพญาสันใจจริงเฮือนายนักการอามาตนำเอาสองลาดกุมารแล้วมาแล้วจริงเจียนจาว่าดูลาต้านพรามต้านได้สองกุมารปิ่นน้องแต่แห่งห้องเมืองใดมานันจาเมื่อนั้นจูแจ้งกระพามจริงกล่าวตุนสารว่าการแด่สัมมุติเตวะเป็นเจ้าวะพญาเวสสันตละลางเสใสใจกว้างแม่นอยู่ไฟอ่างอาเป็นที่ไฟอ่างไหลไปแห่งคนตุกไหลเข็นใจแน่มันว่าสีตนนั้นก็ใครสร้างโปกิญาณจริงสองกุมารแก่คานเท่าอันข่มเต้าเข้าไปขอท่านก็ยกยอเพื่อโดยง่ายอันไหวนาเข้ามานี่แหละนายามนั้นแหละนาพญาสนใจจริงกล่าวว่าพรามตั้นลูกไก่มายอมเกาะเหนียวนองเอาเขาขอตานหันแต่ลานแก่นไทยตั้งสองเต้าก็ปองเอาไว้จริงจกใจให้เป็นตานะบ่ใจบ่ลักลานปู่พญาเจ้าอาโจนแต่เล่าและปู่พญาโอ้ยเหมือนนันนาพญาสนใจนะเลนได้ยินเจ้าจะเลกุมารขาบตุนสานไขข่าวจริงกล่าวเป็นถ้อยว่าดูแลเจ้าจะเลกุมารลาน้อยรักปู่เอ้ยเจ้าอย่ากล่าวกำจุมฟองเพื่อถูกต้องหัวใจห่อละไทยกูปู่ล้อมว่าวูเป็นดังนั่งกองไฟ
การอันใดเป็นเต้าลาดนั่งเนื้ออาจสันนาหาความผาสุกบ่ใดและลานเอ่ยยามนั้นนาผู้พญาและญาพญาตั้งสองจริงจักไขว่าดูลาเจ้าจะเลกุมารเหยหลานลักตั้งสองแม่นวับเมื่อพ่อพญาเป็นตานั้นยังสั่งไว้ว่าเพื่อหลานแก่นไทยเป็นตาลแก่พรามเทาและโคงเต้าเข้ามาขอเมื่อนั้นเต้าสนใจละจาจิ้งโป่งอานัดอามาตผู้ฉลาดในลาดจังการจริงกล่าวการงานว่าดูลานายนักการนะอามาตผู้ฉลาดแต่งดาตานจุงไปพิจารณาของรางวัลแก่พรามและอ่านและร้อยยิงใจใหญ่น้อยและงัวลามตัวแดงงามปันร้อยไทยเอาหลานน้อยลิบเปรว่าอันนะเต้นั่นนายนั่งการอามานก่อนลำลาดอาจยาไปพิจารณาจางมาตั้งมูคาใจยิงและสิ่งและลอยเป็นขนาดไทยเอาสองราดออกเป็นไตอันแลอันว่าสองขาดสันทันลาปูบานกันไทยลานโตนออกแล้วก็ลานแก้วลาบเจ้าวงอาบองสะลงเกลาเกตน้ำวิเศษและสมุทธาดีเข้าเครื่องสาลีตั้งเตศย่อมของวิเศษอุดมอภิลมตัวเจ้าทดหดหล่อเจ้าส่องสาเลก็กล่าวคำดีว่าดูแลเจ้าจะเลลานรักแก่ผู้อันว่าพ่อแม่สองหลานก็ยังสำราญในป่าไม้บ่เจ็บไข้และโลงกายังสะแวงงางหัวมันลูกไม่อันยังปอใดจะปอสันจะเลอเจ้ากุมารจริงจังขานกำตอบตนปู่พญาเป็นเจ้าพ่อแม่ข้าเพื่อข้านั้นเล่ายังอยู่สำลานป่าไม้หาพญาบ่อใดบ่อทุกอยากไล่ปานใดและปู่เอ๋ยเมื่อนั้นนากา เมื่อนั้นนาพญาสันใจจริงกล่าวการเป่าเสนาตั้งหลายม้วนหมู่สี่จำพวกจริงไข่ประโอษองค์การเพื่อโยทางหาน60,000นาจอยจืนทรงงามเกิดมาตามยาตามยำตำลูกเต่าเจ้าพญาเวสสันตะละลาดฮือเข้ามาประดับดูอาจดูงามก็มีเมื่อนั้นแหละโจจังก็เป็นส่วนอันว่าโจจังกำพรำปูเท่าได้เข้าและอ่านมีรถหวานหลายยิ่งและกินเสียงทุกสิ่งเหลือพมานตามอันกันอยากต้องพรามพลากไปนานกินอาหารตามอันมักอาหารกัดกังในใสไฟต้องไม่บอดตันต้องเต็มตันอ้นย่นป้นปากพามและควนอันอยากอันเกณฑ์จูอันเมื่อมันอยู่เรือนมันบ้านเก่าเต้าเกียนพักบุ้งใส่กุ้งและตัวบัดนี้มันได้กินตั้งขางัวและห่านยางกินตั้งชิ้นส้มก้างและป่าเจียว
แกงนางเหนียวใส่ส้มอ่อยเกี้ยวบ่อนย้อยสักอันพรามมันเงียบมืนตาอยู่พรามเท่าปูก้อยเขี้ยวงะงันกินตั้งแมงมันและอึ่งยังกินตั้งหมากคางและหมากเป้าหมากตาลกินตั้งน้ำหวานและหัวเผือกกินบ่อเลือกบ่อแยงกินตั้งแต่งตั้งตะวกินตั้งขาวสาเลยของเก็บไม่ลายหลากพรางเท่าอยากละรอกินมามานาสองแก้มกัดมาไม่ต้องพรางเท่าใหญ่เต้าตนตาลพรามยินลำบากต้องร้องออกปากตังคืนกิ้งพับพื้นอยู่บนศาสตร์พระลุดทาลาดลือไปเอาไฟมาส่องคดหาจ้องอยู่ละรันคดหาจานก็บอกออกบังจักพอกเพื่อเบาใจเก็นยาปานจุในก็บอกแปรกินยาแก้ก็บ่ลงกินยาผงก็มาเสียงสามใต้เอายามาลูบไหลหวังจักได้เบาใจพล้ำหายใจสักอุ่นสันเลดขึ้นหูคอปานว่างัวมอสันสาวหายใจเศร้ากลางกำตาบ่ลับเหลือกคืนตาเหลือกฟืนเมื่อบนฟืนเขารักษาอยู่เฝ้าหันพรามเทาวาดดังจังตายเขาตั้งลายพลำพร้อมใจลิงน้อมเป็นเกี้ยวเดียวจริงเตียวไปหาหมอจุแห่งเฮือจักแต่งเฮือพลามหายไปสู่หมอหัวฝ่ายก็ว่าคืดขวางไปสู่หมอหัวหลวงก็ว่าบ่อใดอยู่ไปหาเท่าปู่ก็ว่าอย่ายำอยู่กับยังบอกออกไปสู้หมอหัวงอกก็ว่าอย่ามาเตะลานไปสู่หมอจ้างตามก็ว่าตายเสียแล้วไปสู่หมอจ้างแก้วก็ว่าเพื่อนเมียมันไปสู่หมอคำปันก็ว่าไปการแขกไปสู่หมอหัวแตกก็ว่าไปสร้างส่วนมันไปสู่หมอขวัญก็ว่าเป็นพระญาติไปสู่หมอหัวกาดก็ว่าเป็นไอไปสู่หมอคำใบก็ว่าไปล้อมรั้วบ่มมาไปสู่หมอกุลาก็ว่าหนีไปไล่ไปสู่หมอใส่ก็ว่าหนีไปนาไปสู่หมอโหลาก็ว่าลมปงไปสู่หมอส่วนหงก็ว่าหมาไล่คบเขาจิ้งลบขึ้นมาดังเก่าเขามาแปลงยาเหล้าบาจุต่างๆผู้กินบักขังก็มาเสียงสามทงกินยาผงก็มาเสียงสามไตต้องทำเท่าไก่แตกเสียงโตฝังคนนำมืออยู่งะโอ้นั่งอยู่สะเศร้าเสียงสาวว่าพามเราตายเสียแล้วพองก็เบลปากแล้วใครอัวพ้องก็กลัวบอกเขาไกลพองก็ตีกองสะบัดใจดังตะตาตีฮือพรามขาดใจตายเขาตั้งลายก็จริงห้ามพรามไว้เหนือแป้นเขาว่าจักใดพาแผ่นไหนมาปกพ่องก็ปกเอาเงินไปซื้อยังกาดได้ผ้าขาดเหมือนดังย่องัวเอามาปกตั้งหัวก็บอกกุมมาหน้าบ่อหุ้มเขาก็บ่หน้าเขินสองตาลับหลิวพ่องก็ว่าอิ่วลิวกูก็มายินกลัวท่านหนังอัวปองเงียลาลายเด็กน้อยป้ายหน้าหนุ่มเขาก็ปาเขาก็กลัวปุ๋มบูพรามแตกท
เข้าใบแบกเขียนพิษเลี้ยงชีวิตไว้ในลาดอย่าเสี่ยงชีวิตในลาดจำมนเตียนพระเจ้าสนใจและนาเต้าปรมะสนใจก็ฮือรีบไว้ส่งสังการพลามบอกฮืออยู่ปอนานฝูงขาหักคือมาหามไปหลังฝูงขาหันยังจ้าหามไปหลังฝูงตาฟ้างตีกองฝูงตาป้องตีกองจ้างฟ้อนเฮือตีแสงผู้ปากแหว่งเฮือเป่าปีแต่ทันแลมือผู้แขนซื่อเฮือถือละแอสัตว์กังพ่องก็ว่ายังพ่องก็ว่าไปต้นหัวไว้อยู่นะนุ่มนะนุ่มผู้ตาซุ่มเฮือนำต่างผู้ตาฟังก็มาแบกไม้ไตพูนหูหนวกใบเพื่อมาตีกองผู้เป็นปองเพื่อมาตีปากนุ่งผ้าขาดสุยสายผู้แขนลายฮื้อฟ้อนลบหลังผู้แขนหักฮื้อตีแสงผู้ตีนเย่งฮื้อตบมือผู้เท่าฮื้อถือวิกรรมศาสตร์ผู้ปากเบลฮื้อดังไฟเขาก็ล่ำไหลโศกเศร้าพ่องก็ว่าเจ้าเล่าเหยกืนเก่าเราจักเสียพรามเท่าเตดใดจะจักเสียยังน้ำก็จักเอาไว้กินปลาจักเสียยังนาก็จะไว้กินเนวกินเนียงกินหวกเสียยังจอมปลวกก็เอาไว้กินเห็ดจะเสียยังเก้าผักเผ็ดเอาไว้กินดอกจักเสียยังป่าผักนอกก็จะเอาไว้กินใบจักเสียที่ไก่ตั้งก็เยียวว่าจะกลัวจักเสียที่ไก่หัวขัวก็เอาไว้ไต่เตาจังเสียไก่ต้นเป้าขัวเป้าบ่อวานจังเสียไก่ต้นตาลก็กลัวต้นตาลบ่อนใหญ่จังเสียที่ไก่เก้าไผ่ก็จะเอาไว้กินหางจักเสียที่ไก่ไม้สางก็จะเอาไว้กินหนอจะเสียไก่น้ำบ่อก็จำเอาไว้ตั้งเกณฑ์จักเสียที่ไก่สวนพักกาดเทมก็ขี้เลียดเจ้าสวนก็เกียดอยู่มะบงจังเสียที่ไก่เก้าบงก็บ่แน่จะเสียที่ป่าแง่งัวจังกันจังเสียที่ไก่วัดก็กลัวผีหลอกยัดเสียไก่ที่เก้ากอกก็จะเอาไว้เป็นยาจับเสียที่ป่าคาก็ว่าจักเอาไว้เกี่ยวจังเสียที่ป่าเหี่ยวก็ว่าผีจะจ้องจับเสียที่ไก่น้ำมาวางก็จะเอาไว้เสาะกินปูกินปลาเต้าว่าจักเสียที่ใดจ้าและแดนขอบพ้นป่าไปนอกแคว้นไก่เมื่อนั้นเขาจริงชวนกันไปสาเศร้าเต็มตุกดาวข่าวต่างถึงที่วางพลำปูเขาก็จักอยู่แล้วก็ปาจากแล้วก็ฟู่จากกันเมื่อจักพันหาเล่านิมนต์สวาตุเจ้ามาปังสกุลเพื่อจักคือเป็นบุญแก่พรามเทาเขาไปลาธนาตุเจ้าวัดน้อยก็ว่าคืดขวางไปนิมนต์ตุเจ้าวัดเมืองศาสตร์หลวงก็ว่าเราไปบอดใดนิมนต์ตุเจ้าวัดมนเทียนวัดไตก็ว่าเราบอกเคยเมื่อไปนิมนต์ตุเจ้าวัดเจียงโสมวัดเหนือก็ว่าเราเป็นตุงนิมนต์ตุเจ้าวัดเจียงยืนวัดลุ่มก็ว่าเราบอกแกงไปนิมนต์ตุเจ้าวัดอุปาเมงก็ว่าเราบอกไปและตามไปตุเจ้าไปนิมนต์ตุเจ้าวัดสายมุนมาน
ก็ว่าเราบอกจาบ่อนตราไปนิมนต์ตุเจ้าวัดอโยธยาก็ว่าบ่อนลังไปนิมนต์ตุเจ้าวัดลำจางก็ว่าเราบ่ไปและนาเขาไปใดตุกุลาตนนึ่งโดนหลากพันหน้าก็หากปนกลัวตั้งเมื่อตั้งตัวเป็นกาขี้ขากขี้เสี้ยนขี้ขากลิ้นปากก็เศร้าเข้ากลางก็ยุ่มปูมก็เปิดหนังเกิดก็ดีตือสองมือก็โผกเนี่ยโสโครกผิดกองสองตาป้องหลับหลิวอกก็กิ่วแถวแนวแอวก็กดหลังก็โกงคนกลกลัวหัวก็ซับมาเปิดหน้าเปิดเยิดบอบปนเดินดูสองหูก็หนวกก็มาจ่าสวกบ่เจียมตัวเอาผ้าปกหัวกอมก็ก้อยปอกลีลาย่างญาติตีแต่ผ้าย้อมฝาดดูก็มากัดตาหลับปัดก็ขาดสายบาดก็เป็นเห็ดหน้าเป็นเจ็ดก็บ่หอมคำมอมก็องก้นทงก็หัวเขาว่าจีจัวบ่เจียงยิ้มสับเมียงสองตาไกวแขวนไปมาเนียหยายุยหยาหยางมายืนตั้งข้างกองลัวปุ้นเดไข่หัวกว่าเจนและอุปาสกเหยบัดนี้เราจะฟังสักกุลสันหน่อยมันก็เอาไม้ต่อยของหลวงปากก็สวดว่านะโมตัสสะนะโมตัสสังกุศลธัมมังอกุศลธัมมังอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่อผู้พามตายกะยังว่ากำลังกำเราซ้ำกำเก่าไปมากุศลาก็บ่ได้เสียงเมียงไหนปากก็บ่สุดบุรีขี้สุดก็บ่ขว้างถงขาย่างก็ดีสบายแล้วมันก็ปานนาปอนลาเฮือพลามปูว่าเฮือปอออกไปอยู่อเวเจกันว่าปอปูเบก็เฮือปันได้โคตรได้ขายกันว่าตกตีหลายฮือโจมอยู่หันเบินเพลานก็มีเมื่อนั้นแหละนายามนำนาพญาสนใจจริงปางเอาสองล้างและพาลีวานลายหลากเสด็จพลาดหนักก่อนไปใหญ่ๆจังมาลดลาดแหละเจ้ามหาธมกันก็เมโดยประการดังกล่าวมาเลยและเดมหาลาชบัณฑิตเมตเทตังจะไปฟังตีละกังเนื้อพระน้อยยังแถมน้อยแถมน้อยหนึ่งบ่ใจปอนานได้เราก็มาเทศนาไขการปริปุณนังดื้อบ่อเศร้าบางตัวก็มาผิดนอกธรรมพระพุทธเจ้าบ่เป็นตีละเมากลัวว่าจะเป็นวจีกรรมมโนกรรมติดตามตอบสายผู้ขายกมือน้อม
ไว้ขอสู้มาขอองค์พระพุทธาพระธรรมาพระสังฆเจ้าประดิษฐานยังวัดโลกโมลีเนลาจุงใดขมาโตดแก่ผู้ข้าน้อยจูอันและเดเอตังเกยาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุยังมังอาลาด69 บาทพลังการตาก็บังโกมสมเร็จเสด็จสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนฟังขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ขณะนี้กระจายเสียงจากอารามวัดโลกโมลีได้รับการสนับสนุนจากวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กระจายเสียงไปทั่วเมืองล้านนาแล้วก็คณะศรัทธาที่ฟังอินเทอร์เน็ตวัดฝ่ายหินYouTubeวัดฝ่ายหินก็ดีอยู่กรุงเทพมหานครก็ขอนอบน้อมส่งจิตส่งใจตั้งจิตตั้งใจกันนี้เป็นกันใหญ่มหาราชคนเกิดปีจอด้วยเมตตาธรรมท่านพระครูอดุลศิรกิจวัดธาตุคำเมตตาแสดงธรรมบัดนี้บรมวลเรียบร้อยขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่ศรัทธาที่คนที่เกิดปีจอเรียนเชิญเลยครับคนที่เกิดปีจอในวัดโลกโมลีบนวิหารหลวงก็ดีนะครับออกมาด้านหน้าประเคนวัตถุไทยธรรมไทยทานนะครับด้านบนเป็นผ้าห่มชุดหนึ่งด้านล่างเป็นจตุปัจจัยนะครับยกขึ้นประเคนเลยครับทั้ง2 อันเลยครับแต่หมดเลยครับทั้งบนเลยครับแม่นครับยกไปเลยเอาปัจจัยถวายท่านใดจะบูชากันเทศด้วยก็เรียนเชิญนะครับยังมีเวลาศรัทธาที่อยู่ทางบ้านศรัทธาที่อยู่ในวัดก็ตั้งใจตั้งมั่นเอาซองแม่เอาซองวางเอาซองเดี๋ยวด้านหลังด้วยศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็สาธุเด้อสาธุสาธุสาธุรับน้ำยาเดชญาติน้ำไหมตาลนบน้อมกราบปรารถนานิมนต์พระเดชพระคุณพระอาจารย์ครับผมยะถาวาลิวังอาปุลาปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปัฏฐิตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังโหตุสัมปพุทธามิมโนเจโตปะนิธากัมมักกัมภาทนายเจ้ามูลศรัทธาท่านทั้งหลายมีมากน้อยด้วยประการสันใดสมิจันตุปันอุดมสมสระผู้ที่จุยังจุภการบัดนี้ตนตัวแห่งเราได้มาเทศนาธรรมมหาราชอันเป็นจตาปิจอในคากาละบัดนี้มโนเจโตปนิธากัมมักกัมภาธนามีด้วยประการสันใดสมิจันตุปันได้อุดมสมสละวุธิจุยังจุภการของบุญกินบุญทานปกปักรักษากตนกตัวได้ประกันได้รับความสุขความเจริญเพิกพ้นสัพพะทุกโศกโรคร้ายโรคเคราะห์ร้ายอันตรายหายเสียยังข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามอยู่มีใจไปมีโชคมีลาภมีอายุมั่นยืนยาวมีความสุขกายสบายใจประกอบไปด้วยอายุวัฏโกมีอายุยืนยาวสุขยิ่งท่านวัฏโกมีเข้าของหมากพร้อมทุกสิ่งอุลานเสเลวัฏโกมีสิริ8 ประการครบถ้วนยะสวัฏโกมียศหลับล้วนควรจงปาลวัฏโกมีกำลังอุดมภายในภายนอกวันนาวัฏโกมีผิวพรรณงามถูกหมอกปอดาสุขวัฏโกจำเริญยิ่งสุขาโหตุสัพพตาในกาละทุกเมื่อนั้นจุงจักมีจังแท้ดีเหล
สัพเพเตโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตะละโยสุขีติกายุโกภวะอาภิวาทนาเสริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการก็ขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระคุณดุสิรกิจวัดท่ากรรมเมตตาแสดงธรรมบริบูรณ์เรียบร้อยขอขอบคุณครับผมวันตามีปันเตสัมพังอาปาราทังคามาธามีปันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมทิตังพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิเตคายุโกจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุลำดับไปนะครับคนเกิดปีกุลกุลหมูก็ได้หรือว่ากุลชรแปลว่าช้างโอ้คุณการแม่เลี้ยงใหญ่จากกรุงเทพมหานครมาแล้วมาละเนี่ยว่าเศรษฐีใหญ่คนใหญ่มาอุจาธรรมชักกษัตริย์ธรรมใหญ่มหาราชอีกธรรมหนึ่งสวัสดีครับเจริญขอกราบอาราธนานิมนต์พระประหลัดธันวานะครับสิริรัตนเมธีวัดธาตุคำเมตตาเดินทางมาแล้วก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ขึ้นสู่ยังธรรมาสน์พ่อแม่ศรัทธาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนขอบคุณครับผมพ่อแม่ศรัทธาขออนุญาตเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังพระธรรมเทศนาจบไปกันมหาราชซึ่งพระเดชหลวงพ่อพระครูอดุลศิรกิจได้เมตตามาแสดงธรรมเพื่อกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังไปตอนนี้กำลังรอองค์เทศที่กำลังเดินทางมาซึ่งในกันต่อไปจะเป็นกันเรียกว่าชะกษัตริย์หรือว่าพระมหากษัตริย์ทั้ง6พระองค์นะญาติโยมคำว่าชะนี่ก็แปลว่า6เขาได้ฟังมหาราชผ่านไปแล้วฟังมหาราชเป็นอย่างไรพ่องมหาราชได้หันไผ่พ่องอยู่ในธรรมมหาราชญาติโยมนะได้ยินไผ่พ่องก็อู้ถึงไผ่พ่องนะในกันมหาราชนี้มหาราชนี้เป็นการพิเศษแห่งการนึ่งที่นิยมใจพระที่มีเสียงใหญ่ๆพระที่มีเสียงหนาเสียงทุ้มเพื่อที่จะบรรยายลักษณะของพราหมณ์ชูชกให้ปรากฏเพราะนั้นมหาราชก็มีความพิเศษเหมือนกับกันมสีคือกันมาทีที่จะต้องมีเสียงน้อยๆแหลมๆเพื่อที่จะใช้ในการเรียกขวัญนางมัสีเรียกขวัญนางมัทีเนี่ยต้องใช้เสียงแหลมๆนะเหมือนกันมหาราชที่ฟังผ่านไปนี้พระเดชคุณหลวงพ่อพระครูอดุลศิรกิจท่านเจ้าคณะตำบลหายาหลวงพ่อท่านเมตตาออกแสดงธรรมก็เพราะจำเป็นเพราะว่าหาพระสงฆ์หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เติบใหญ่ขึ้นมาแล้วจะต่อทำมหาชาติอย่างภาคเหนือเฮานี้อย่างภาคเหนือนี้หายากตัวแทนที่จะขึ้นมาแต่ละช่วงแต่ละทีแต่ละปีเนี่ยไม่ค่อยจะมีนักเพราะฉะนั้นก็นักเทศเก่าๆนักเทศเดิมๆตราบใดที่ยังบ่มีผู้ที่เทศได้เปรียบเทียบได้เสมอเหมือนลีลาการเทศยังบ่ถึงก็ต้องเทศไปนะเพื่อฉลองศรัทธาของญาติโยมทั้งหลาย
ดังธรรมเทศนาที่ได้ฟังผ่านไปดังธรรมเทศนาที่บรรยายในการมหาราชในการมหาราชเราจะหันได้ว่าได้บรรยายถึงปู่พราหมณ์ชูชกในคราวที่ได้นำชาลีกันหามาคือพระเจ้าสนใจได้ไถ่เอาชาลีกันหาเสร็จแล้วพระเจ้าสนใจก็ปรนเปอพราหมณ์ชูชกด้วยการฮื้อเข้าป่าอาหารพราหมณ์ชูชกเนี่ยญาติโยมทั้งหลายพราหมณ์ชูชกอยู่ที่บ้านมันกินแต่แกงผักบุ้งใส่กุ้งน้อยวะนะมันบอกว่าแกงผักบุ้งใส่กุ้งน้อยนะกุ้งน้อยยังบอกพอนะกุ้งฝอยด้วยนะกุ้งฝอยแกงใส่ผักบุ้งเป็นลำรสวะนะกุ้งฝอยสัก5 ตัวดิเพราะฉะนั้นพราหมณ์ชูชกนี้เมื่อมาหันเข้าป่าอาหารเมื่อได้รับการเลี้ยงดูโดยท่านพระเจ้าสนชัยบอกว่าขึ้นเลี้ยงพราหมณ์ชูชกอย่างเต็มที่ด้วยความเห็นแก่ปากแก่ท้องชูชกก็กินอย่างเต็มที่เลยนะชูชกก็กินอย่างเต็มที่เลยจนถึงเป็นเหตุที่เรียกว่าต้องแตกตายไม่ก่อนญาติโยมทั้งหลายนะเมื่ออย่างนี้พาเวลาไข่ที่ลูกหลานกินนักลูกหลานกินจุเนี่ยก็เลยว่ากันว่าโอ้กินแต่กินว่ากินอย่างปูชวามชูชกอย่างนี้เป็นต้นที่เฮาฟังออกจากน้ำธรรมที่เฮาฟังออกจากธรรมที่เฮาได้ฟังทุกปีนะคือเทศมหาชาตินี้นั้นพราหมณ์ชูชกนี้บ่ใจเป็นเพียงแต่ว่าเป็นคนที่บ่รู้จักประมาณเรียกว่าโภชเนมตัญยุตาเนี่ยบ่รู้จักประมาณในการกินแล้วยังบ่พอนะพราหมณ์ชูชกนี่เมื่อตายไปแล้วนะฮะบอกว่าเมื่อเจ็บป่วยเมื่อตายเนี่ยไปหาหมอที่ไหนก็บ่เอาไปมาหาหมอแข้งก็บอกไปหาหมอคอไปหาหมอคอก็บอกว่าไปหาหมอหูนะไปหาหมอหูก็บอกว่าไปหาหมอที่กระดูกก้นนะเอาพราหมณ์ชูชกนี่ไปไหนไผ่เพิ่นก็บ่เอามันนะจนในที่สุดเนี่ยปู่พราหมณ์ชูชกตายแล้วนิมนต์ตุเจ้ามาสวดก็ยังบ่มีตุเจ้าค่อยไปเลยญาติโยมทั้งหลายนะพราหมณ์ชูชกในตุเจ้าที่จะไปสวดก็บ่มีนะตอนได้ตุเจ้าตนไหนไปสวดได้ตุเจ้ากุลาเพิ่นบอกว่านะตุเจ้ากุลาสมัยโบราณนะตุเจ้ากุลาก็กึดเอากันแล้วกันว่าตุเจ้าที่ไหนตุเจ้าอย่างไรนะลองไปถามดูว่าตุเจ้านะสวดกับบพจน์เรียกว่าเกี่ยวมักปตันแตกก็ได้ตุเจ้าแกกมาแหลกเกมลิงเป็นอย่างใดก็มีอันนี้เรียกว่าลักษณะของปู่พราหมณ์ชูโชคดีได้แต่ของบดีทั้งนั้นนะอันนี้เป็นเหตุการณ์ว่าเพราะความทำบดีของปู่พราหมณ์ชูโชคนั่นเองนะในที่สุดแล้วนะจนแม้กระทั่งการได้จีได้เผาเขาเรียกว่าพราหมณ์ชูโชคนี่คนก็ยังกลัวผีมันนะจะไปเผาที่ไหนเพิ่นก็บ่ฮื้อเผานะไปเผาป่าจ้าบ้านไหนเพิ่นก็บ่ฮื้อเผาเนี่ยอย่างใดโอ้ไผก็บ่ให้เอาเนอะพราหมณ์ชูโชคอันนั้นนี่เป็นน้ำธรรมในการที่มหาราชเรียกว่าการมหาราชแล้วลำดับต่อไปจะเป็นการชักกษัตริย์หรือว่าการที่พระเจ้าสนใจและก็ทั้งพระเวสสันดรแล้วก็ทั้งพระเจ้าจารีกันหาทั้งหกกษัตริย์เนี่ยทั้ง6พระองค์นี้จะได้มาพบมาปะกันอย่างใดตอนนี้เรากำลังรอองค์เทพที่กำลังเดินทางมาเพราะช่วงนี้วันนี้ก็ระยะเวลาก็พอดีได้นัดไว้19 นาฬิกาก็ตอนนี้ก็19 นาฬิกา5 นาทีโดยประมาณก็เป็นเวลาที่บ่ายเบี่ยงบ่ายกันไปเพราะว่าการเทศในเมืองเจียงใหม่วันนี้มีหลายที่หลายแห่งหลายวัดหลายวาช่วยกันอนุรักษ์รักษาวันนี้
อันนี้ช่วยกันอนุรักษ์รักษาประเพณีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมาถึงวัดโลกโมลีแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังแสดงพระธรรมเทศนาหรือว่าการเทศที่เรียกว่าเทศมหาชาติซึ่งในทางล้านนานี้นิยมแล้วก็จัดเป็นประเพณีคือในวันเดือน12 เพ็งหรือว่าเดือนประเพณียี่เพ็งทางล้านนาเรียกว่ายี่เพ็งทางภาคกลางก็เรียกว่าวันเพ็ญเดือน12เพ็ญเดือน12ของญาติโยมทั้งหลายทางภาคกลางตามปฏิทินสากลทางภาคเหนือเหล่านี้8 จังหวัดภาคเหนือนี่เรียกว่าเดือนยี่เดือนยี่เพ็งประเพณีลอยกระทงก็จะมีพิธีจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาอย่างนี้ตลอดทั้งวันนี้ที่วัดโลกโมลีของเราก็เริ่มตั้งแต่6 นาฬิกาตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาตั้งแต่เทศตั้งแต่การที่1คือทศพรทศพรแล้วต่อมาด้วยหิมพานต์และทานกันวรรณประเวทชูชกแล้วก็วันนี้ทางวัดโลกโมลีก็มีพิธีในการทอดถวายผ้ากฐินแก่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสวัดโลกโมลีแห่งนี้โดยฐานะบดีทั้งหลายมาร่วมกันถวายทานในวันนี้นอกจากนั้นแล้วเราก็มีการเทศต่อมาอีกโดยลำดับช่วงบ่ายตั้งแต่กัจจุรพลมหาพลกุมารบันกันมัตสีสกบันมหาราชดังที่ได้กล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังไปยังเหลือธรรมเทศนายังเหลือธรรมเทศนาอีก2 กันคือกันชากษัตริย์แล้วก็นครกันว่าจะเป็นยังไงในคืนนี้ก็ในช่วงนี้องค์เทศเมื่อมาถึงแล้วก็นิมนต์กราบนิมนต์ขึ้นมาบนพระวิหารเลยนะครับจะได้แสดงธรรมต่อไปโดยลำดับญาติโยมทั้งหลายก็กิจกรรมทั้งหลายนี้ก็ให้เราได้ออกมาไหว้พระออกมาพบปะกันเป็นที่เป็นส่วนๆไปนะญาติโยมนะได้ทำบุญตามโอกาสได้มีโอกาสออกมาเที่ยวออกมาก็อย่าประมาทกันนะสวมแมสให้ดีทิ้งระยะห่างกันพอประมาณนะก็เราก็ต้องสู้กันต่อไปญาติโยมทั้งหลายนะเรากลัวเกินไปเรากลัวมากไปเราก็ไม่เป็นอันทำอะไรชีวิตมันก็เดินไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินไปเราจะต้องดำเนินชีวิตไปอย่างมีสติแล้วก็ใช้ปัญญาเป็นผู้ไม่ประมาททุกการทุกเวลานี้ก็เราก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะมีสติมีความรู้ตัวไม่ประมาทอย่างนี้จะทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดต่อไปเราต้องสู้กันต่อไปเราต้องอยู่กันต่อไปอะไรที่เกิดขึ้นนั้นตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรานี้พิจารณาถึงหลักของชีวิตเรียกว่าหลักสัจธรรมสัจธรรมในชีวิตของเรานี้สัจธรรมของสัตว์โลกของเราเนี่ยในโลกนี้นี่มี4 อย่างนี่แหละไม่มีใครพ้นจากหลัก4 อย่างนี้ไปได้คืออะไรคืออริยสัจ4คือหลักอริยสัจ4นั่นเองคือทุกข์ความที่ลำบากกายลำบากใจสภาพที่ทนได้ยากอันนี้เรียกว่าความทุกข์สมุทัย
สมุทัยคือสาเหตุให้เกิดความทุกข์สาเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยมีอยู่ในเป็นของคู่กับโลกมีอยู่เป็นของควบคู่ไปกับมนุษย์มีอยู่ไปควบคู่กับสัตว์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นสาเหตุที่เกิดทุกข์เนี่ยเป็นตัวสำคัญทำยังไงเราจะมีสติทำยังไงเราจะมีปัญญาเป็นผู้ไม่ประมาทไตร่ตรองเรียกว่าพิจารณาให้เห็นสาเหตุที่เกิดความทุกข์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายทุกข์ใจแล้วประการต่อมาคือความดับทุกข์เรียกว่าความดับทุกข์นี้เป็นสิ่งที่เป็นผลที่เย็นเป็นผลที่สบายเป็นผลที่ให้สุขความดับทุกข์นี่มาจากการปฏิบัติที่ถูกต้องการปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เรียกว่ามรรคมรรคก็คือหนทางปฏิบัติหรือว่าข้อธรรมที่ปฏิบัติแล้วให้ถึงความดับทุกข์มี8ประการเรียกว่ามรรคมีองค์8มรรคมีองค์8นี่เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราให้ปฏิบัติสอนพวกเราให้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8นะมรรคมีองค์8มีอะไรบ้างมีความที่มีความเห็นดีเห็นชอบมีความเรียกว่าสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบดำริชอบความดำริคือความคิดนะเมื่อมีความเห็นแล้วก็คนก็จะมีความคิดนะเมื่อคนมีความเห็นถูกต้องก็จะคิดในสิ่งที่ถูกต้องคิดไปในสิ่งที่ดีเมื่อคิดถูกต้องเมื่อความเห็นถูกต้องความคิดถูกต้องคิดดีแล้วต่อไปก็จะพูดดีนะเรียกว่าสัมมาวาจาพูดดีพูดเพราะกับพ่อพูดเพราะกับแม่พูดเพราะกับลูกพูดเพราะกับสามีภรรยาเรียกว่าพูดเพราะกับเพื่อนฝูงพูดเพราะกับลูกน้องพูดเพราะกับผู้ร่วมงานอันนี้เรียกว่าสัมมาวาจาไม่ใช่แต่พูดเพราะเท่านั้นจะต้องพูดดีที่เรียกว่าไม่โกหกไม่พูดเท็จไม่หลอกลวงกันอย่างนี้เป็นสิ่งที่สำคัญประการที่3ประการต่อมาก็เรียกว่าสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบอันนี้สำคัญเมื่อมีความคิดดีแล้วก็จะต้องทำอาชีพทำการงานประกอบการเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบด้วยในทางที่ชอบในที่นี้ก็หมายถึงว่าถูกต้องตามศีลตามธรรมถูกต้องตามศีลธรรมถูกต้องตามกฎหมายถูกตามกฎหมายบ้านเมืองอย่างนี้เป็นต้นอันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งและประการต่อมานั้นก็คือความพยายามเรียกว่าสัมมาวายามะความพยายามในทางที่ชอบพยายามในทางที่ถูกต้องความพยายามชอบนี่ก็หมายถึงว่าพยายามในการทำอะไรพยายามในการเว้นทุจริตเว้นกายทุจริตเว้นวจีทุจริตเว้นมโนทุจริตประการหนึ่งก็คือไม่ทำความชั่วทั้งทางกายทางวาจาและก็ทางใจแล้วก็พยายามในการระวังไม่ให้ความชั่วทั้งหลายความไม่ดีทั้งหลายเกิดขึ้นเรียกว่าบาปอกุศลทั้งหลายสังวรระวังไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้นในใจประการที่2เรียกว่าพยายามในการที่ละความชั่วทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่มีอยู่ในจิตในใจของเราพยายามละสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายละกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายและประการที่3พยายามทำความดีเรียกว่าทำความดีให้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาด้วยใจพยายามปลูกฝังความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจอยู่ทุกขณะทุกเวลาและประการที่4ก็เรียกว่า
พยายามในทางที่ถูกต้องประการที่ 4 ก็คือพยายามรักษาความดีที่เกิดขึ้นนั้นแล้วก็ทำให้มันเจริญให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นทุกวันเป็นทวีคูณความดีนี้เมื่อมากขึ้นเมื่อมีขึ้นมากขึ้นไปทุกวันแล้วมันก็ยิ่งดีขึ้นไปอันนี้เรียกว่าความพยายามชอบต่อไปก็คือการที่มีสมาธิความมีสติความมีสมาธิเมื่อมีความพยายามเมื่ออยู่กับความดีแล้วก็จะเป็นคนที่มีสติสติที่ดีก็คือความระลึกในการที่ชอบนั่นเองระลึกดีระลึกได้ดีระลึกในการทำความดีทั้งในปัจจุบันมีสติอยู่ก็ครองตนได้ดีในสิ่งที่ผ่านมาก็ดีในสิ่งที่อันจะบังเกิดขึ้นในอนาคตก็ดีสัมมาสตินั่นเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็สัมมาสมาธิตัวสุดท้ายสมาธิความแน่วแน่ความตั้งมั่นนี้เมื่อเป็นสัมมาสมาธิแล้วเมื่อเป็นสัมมาสมาธิแล้วก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีปัญญาที่แตกฉานมีปัญญาที่รอบรู้สว่างไสวสามารถคิดแก้ไขสิ่งต่างๆได้นี่เรียกว่านิวรณ์ธรรมทั้งหลายก็สามารถที่จะแก้ไขได้แก้เหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงนี่เรียกว่าเมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้แล้วก็ถึงความดับทุกข์ที่เรียกว่านิโรธเพราะฉะนั้นนี่แหละธรรมที่สำคัญที่สุดเราก็มาพิจารณากันญาติโยมทั้งหลายเราพิจารณากันอยู่เสมอพระพุทธเจ้าตรัสไว้สอนไว้บอกว่าคนผู้เจริญในธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่อยู่เสมอนั้นได้แก่พิจารณาเห็นทุกข์สาเหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์แล้วก็ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ผู้เจริญในอริยสัจสี่นี้ย่อมถึงซึ่งความเจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเป็นที่สุดมนุษย์สมบัติก็ได้แก่การที่มีทรัพย์สินเงินทองที่จะประคับประคองชีวิตดำเนินชีวิตไปได้อย่างถูกต้องตามคำลองคองธรรมสมฐานะสมภาวะของแต่ละคนไปอย่างนี้เป็นต้นสวรรค์สมบัติก็คือเมื่อเราสร้างชีวิตเมื่อเรามีชีวิตที่ดีแล้วก็เราก็สามารถที่จะทำเราที่จะสามารถที่จะนำชีวิตของเราไปสู่สุขติเขาเรียกว่าสุขติภพมีสวรรค์เป็นต้นมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าอันนี้เรียกว่าสุขติเรียกว่าสวรรค์แล้วประการสุดท้ายเขาเรียกว่านิพพานสมบัติก็เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วจิตสงบก็เข้าสู่ความเป็นผู้เข้าถึงธรรมในที่สุดเหมือนอุปมาดังพระอริยสาวกทั้งหลายมีที่สุดคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นต้นดังนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ที่เรามาร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาในการอย่างนี้ก็อย่างนี้แหละก็เป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยเป็นเครื่องส่งเสริมให้เรานั้นจะได้เข้าถึงซึ่งธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตของเราในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราวันนี้เราญาติโยมทั้งหลายว่ามีการจุดบูชาทั้งหลายญาติโยมนะบูชาอย่างเช่นการถวายโคมอย่างเช่นการถวายปฏิปทาถวายปฏิน้ำมันก็ดีอย่างการจุดไม้ไฟจุดไม้ไฟก็ดีถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานี้ญาติโยมอธิษฐานจิตให้ดีการในสมัยพุทธกาล
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในชาดกบอกว่าการได้ถวายประทีปสีใสที่ทำด้วยน้ำมันซ้ำด้วยน้ำมันต่างๆนี้มีน้ำมันไขต่างๆเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นอานิสงส์ให้เรานั้นเป็นผู้มีสติมีปัญญาเป็นผู้มีสายตาที่สว่างไสวอุปมาอุปไมยเหมือนกับแสงไฟที่สว่างเรียกว่าเมื่อมีความมืดก็ต้องมีแสงสว่างเพราะฉะนั้นความมืดทางด้านจิตใจก็ขจัดได้ด้วยแสงสว่างคือปัญญาความมืดในธรรมชาติความมืดมิดในธรรมชาติก็ขจัดได้ด้วยแสงไฟแสงเทียนอย่างนี้เป็นต้นนั้นการที่ญาติโยมทั้งหลายได้ถวายประทีปโคมไฟก็ดีได้ถวายประทีปน้ำมันจุดเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาก็ให้อธิษฐานจิตเอานะญาติโยมนะขอพระอานิสงส์นี้ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสติมีปัญญาสามารถอาจที่จะคิดอาจที่จะไตร่ตรองพิจารณาในการใช้ชีวิตในการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราพบเราเจอในชีวิตสามารถที่จะขจัดสามารถที่จะแก้ได้นะที่หนักก็ให้เป็นเบาที่เบาก็ให้มันหายไปอย่างนี้เป็นต้นนะก็นี่คืออานิสงส์ที่เราจะได้นะที่เราถวายไปแล้วเป็นบุญกุศลที่เราคิดที่เราได้ที่จะมีตามความเป็นจริงในชีวิตของเรานะนั่นก็การเล่นก็ระมัดระวังนะต้องมีสติด้วยนะเล่นประทัดก็ดีเล่นไม้ไฟก็ดีต้องระวังคนอื่นคนรอบข้างด้วยต้องระมัดระวังพ่ออาจารย์ตอนนี้ท่านพระอาจารย์องค์เทศได้เดินทางมาถึงแล้วนะเมื่อได้เวลาท่านก็จะได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อแสดงพระธรรมเทศในการต่อไปก็วันนี้ก็เป็นเวลาที่สมควรแล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายมาจากเมืองฝางโน่นเห็นไหมนะเดินทางไกลเลยนะก็เอาเป็นว่าเจริญพรญาติโยมทั้งหลายผู้ฟังทางสถานีวิทยุFM 104แล้วก็เครือข่ายคลื่นสีขาวทั่วภาคเหนือตลอดจนถึงทั่วประเทศและทั่วโลกที่ฟังดูรับฟังและก็ดูไลฟ์สดทั่วโลกทาง YouTube ด้วยนะก็ต่อไปเราจะได้ฟังพระธรรมเทศนาในเนื้อธรรมมหาชาติกันต่อไปเรียกว่ากันฉะกษัตริย์กันฉะกษัตริย์นะเห็นไหมว่าก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนาในการต่อไปมอบให้มัคคทายกได้ดำเนินการต่อไปคณะศรัทธาตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วจะได้บูชาธรรมบูชาเตียนส่องธรรมเรียนเจิญคุณศาสิการฤทธิรุตนะครับมาเรียนเชิญนะครับจุดเทียนส่องธรรมด้านหน้าเลยนะครับศรัทธาที่อยู่บ้านศรัทธาที่อยู่ในวัดโลกโมลีจักษัตริย์บูชาปีกุลชรแปลว่าช้างกุลหมูกับกุลบ้านเฮากุลเชียงใหม่ล้านนาจะมี2กุลหมูกับกุลช้างว่าคนใดเกิดปีนี้เพื่อนว่าจะมีความยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงานคนใดบูชาธรรมนี้จะเป็นใหญ่ในอนาคตการนะครับอย่างเช่นคุณศาสิการฤทธิรุตอันนี้ก็เป็นร่วมทำบุญทอดกฐินทุกปีหลายวัดหลายวาในประเทศไทยพร้อมคณะเดินทางไปทั่วสารทิศนะครับเอาเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทพเทวารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หมื่นโลกธาตุจักรวาลณบัดนี้น้ำมันสั่งการยกมือสานขาบไว้มหาราชกันใหญ่ก็แล้วสุดเสียงไปบอกขานบัดนี้ก็มารอสังกติการนับบ่เศร้าป่างเมื่อองค์เต้าเจ้ามาปมปากันในหิมมาวันตานเต้าเลยสยมตวนเต้ากันหมู่ยามนั้นฝนโบกลำปานโตกลงสู่สวยลางองค์พระเจ้าสัญจรลวดฟื้นขึ้นมาพระคาถานับอาจได้46 บาทบาลีบอกไว้บัดนี้ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตนโยดโยนขึ้นนั่งธรรมานแก้วแนวเตสนาธรรมโพธแผ่ภูคาธรรมังอาลาธนังกัลโอมังขอความเคารพต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธปิมป้าเจ้าสารูปเจ้าองค์เก่าใหม่กุศลกุองค์ในขวังแก้วอารามแห่งนี้ตลอดถึงถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ในขวังแก้วอารามวัดลูกโมลีแห่งนี้ขอเจริญพรมายังคณะสัตยาญาติโยมตั้นสาธุชนทั้งหลายในโอกาสวันนี้อาตมาภาพพระปลัดธันวาศิริรัตนเมธีเลขานุการเจ้าคณะตำบลหายาวัดท่าคำก็ได้รับอังการราธนามาติดในการสักติในวันนี้ซึ่ง2-3 วันนี้ก็เดินสายติดหลายติดวันนั้นก็ไปอมก๋วยวันซืนนั้นก็ติดบนดอยสุเทพวันนี้ก็พึ่งจากลุกจากเมืองฝางมาศรัทธาทั้งหลายเดินทางหลายติหลายแห่งเสียงก็จะแหบจะแหงไปพ่องหากแม้ว่าเก่ากับผมอันมีความรู้น้อยได้ติดผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยมาณที่นี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเพื่อเป็นการรักษาหิตห้อยกองบ่เก่าดังคนโบราณเพิ่นได้กล่าวไว้ว่าไม่ก็เอาเก่าก็บ่ละก็คือยุคสมัยใหม่การฟังเทศแบบออนไลน์ใหม่ก็ฟังเก่าก็บ่ละก็คือการฟังธรรมมหาชาติชาดุกพระเวสสันดรนี้ก็ยังนับธรรมสืบกันต่อมาจนถึงปัจจุบันต่อไปอาตมาภาพจะได้ใส่ระบำกาบเก้าพอสมควรแก่กาลเวลาแล้วจะได้ติวทำเทศมหาญาติเป็นลำดับต่อไปเน้อสุสัทธาตังลา
เด็กหญิงใจหลวงลายใหญ่น้องเหือแป้งใจนี้เลี่ยมลอยแล้วก็ฟังไปอาตมามอนนั้นน้อยจากละเอาจากขาอีกการตั้งทำหลวงล้านนาไทยมีมาหมื่นบนน้อยอาตมามอนนั้นน้อยจะขอเจญเทวบุญเทวดาอันรักษายังเมืองโนปบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ตันตารักษาดงเพยเข้าคืนขออันนาเจอจูต้นใหญ่น้องเพื่อมารักษายิ่งใจใหญ่น้อยกูโคคนรักษาเตนนาโตภัยสนห่างเสมนุษย์เมืองโคแห่งห้องหักษาวัดพระธาตุโดยสุเตปเตดนาโตหักษาแห่งห้องขอ
ลบุญตานศรัทธาใดสร้างตามธรรมภาวีสันดรเจ้าใจมหาจารย์ตมากันลายลำยิ่งใจนำนาฟังธรรมมหาจารย์ลานนามหาจารย์เกวเฮือเป็นตีนาเลวกุศลบุตามผู้ใดได้ฟังแล้วว่ากุศลตีนตาขอปีวันยามจักบ่มาอยู่กันสมกามพาธนาไว้จุสิ่งวันนั้นเล่นน้ำนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจันลิงกุมมาโลภิมุนจันลินทาลาสันติเลขันทาวะลังนิวาเปตัวจุนดานสันลันทาหาสังหัสสานิอาคาตามังคาพิมุกานิวาทาเปตัวตัสมิงปะเทสีสิงอาพายัมคาทีปังคาคีสุอาลักขังสุขังวิทาหิอาทิอาทินนาสัตโตมหาโหสีสา
ดูลางสามภูลีสับตั้งหลายตั้งยิงใจหนุ่มเท่าส่วนว่านางนอนเนาจาลีภูมิสลีวิลาดกันนำอามาตโยธาไปหลอดดงนาป่ากวางไก่ตาตั้งมุดจาลินสีแจงงามดังคนแต่งแปลงเอาเจ้าคิงเหล่าหน่วยนาดกองมืออามาตโยตามตั้งเสนามวนหมู่จอดยังอยู่เมียนแล้วกองหันหัวแก้วไว้นาเป่งหลอกกว่าตั้งมาเสนานุ่มเท่าพันเวทเท่าใหญ่ใหญ่บ่มือสานดงไพรใจกลายหยาบมากันกราบลาวีคือลาจาสีเล่นจ้างเสือโคงอ้างเอาคนเสียงลีพ้นโหลองสนานนาโกตัวหินมาปามเสียงมาเตรียมอ่านหิเห็นจางลองเส้นนันเนืองโยธาเรื่องและอามาตอยู่ยาอย่าเป็นเที่ยวลายเลียงสุดต่อลูดเกี่ยวแน่โลดเกียนแน่สุนตากลางอาลัญญาป่าเศร้าไก่ตีมาหาสันเจ้าปั้มปิมทำก็มีเล่นหน้าเหมือนนั้นมาหาสันเจ้าได้ยินเสียงกืนเก้าโกลาหุ่นเต้ากลางวนจองอ้อยว่าเสียงคนใหญ่น้อยโหสาวนั้นมาต่างดาวต่างแดนบ่ลางเจ้าเวียงใจหยาบจะมาคำข้าพาปีตาแล้วไกลกามาสู่ยังตีอยู่ดงนาเปื่อข้าเจ้าสองฟ้าเล่าลาปีน้องอันอยู่ห้องหิมมาวันพระจอมธรรมเวสันตละละลาดก่อจวนนางน้อยน้ำมัดทีขึ้นไปสู่กีลีสูงใหญ่พอหายังลีพลไปแห่งตนก็มีหันและน้ำมาสันโตพระมาสันเจ้ากำนางนอนเน่าลานจะมัดทีมาลำเบิ่งดีกึดลอดว่าเจ้าปอยอดสนใจจังกล้าไกลมาสู่ในแก้วกูสาลาลวดหาไผยาบ่อใดสองแก่นไทยอยู่หน้าศาลาหันพาปิดหน้าตาต้นปอตาพิลาดยัวลิญาติเตียวมาส่งเจ้าฟ้าก็เล่นไปหาตอนปอแก่นไทยยกมือขาบไว้ปาตานางมัททีก็วันตาตีนป่อเจ้ากงกราบเก้าต่อปาตามาเจียงเจอกลำหวานว่าข้าแต่พระผู้บ้านยอดทอยว่าข้าคอยหน่วยจืดลาจะมาที่ขอไว้ตีนนาโตปอดเจ้า
จอบตามกองในเมื่อเราตั้งสองขับไว้ภาพบาไทยสนใจยินมีใจลักลูกเต่าก็ลูบหลังเจ้าพุทธานามตาก็มาน้องไหลหล่อลูกหลักป่อสิเนียมในเมื่อโศกาลำงับแล้วตุนเต่าแก้วพ่อพระญาอันจางภาษาไหลลูกเต้าจินตานเก่ากาทาวาอุโภกุมาลานิกิตามดังนี้เป็นต้นว่าดูลาลูกลักแก่พ่อเอ๋ยอันว่าลูกหน่วยหนอดทรงเครือพรามนำเมื่อไปโลดแล้วอ่านลางแก้วกูอ่านลางแก้วปูถึงเมืองป่อมือใดเครื่องใจกวาดปูก็ได้ลวดเท่าเอาลานออกจากเป็นไตของอันได้บ่อน้อยอันละลอยไทยกุมารตามอาการแห่งเจ้าสั่งไว้บัดนานเนียนนาราบันนี่นาลานตั้งสองพองเจ้าตั้งสองกูเกี่ยวก็หากตามปูมาด้วยนี่แหละน้ำมหาสตมอันว่าพระมหาสัมเจ้าได้รู้ข่าวว่าสองผู้บ้านนอนลาพ้นจากการเป็นข้าออกเป็นไตเจ้ามีหอละเทยจืนยาวต้นหนอเต้าจริงกล่าวกำจาว่าข้าแต่พระปิตาพ่อเจ้ายศเรื่องเต้าสี่ปีพ่อแม่ยังอยู่เตียวงาเตียงเต้าตุกคำเจ้าเจยบานอันหนึ่งวันนางน้องขานตุนแม่บ่เท่าแก่ปานใดสองตาใสยังปอดยังเหลื่อมลอดตั้งมวลอันจาเหมือนนั่นพญาสนใจตันเต้าก็บอกข่าวไกสารว่าดูลาพาผู้บ้านลูกหลักพ่ออันว่าเต้านอปิตามสวดสดีตุงคำเจ้าบ่อลวดเล่าโลคาพระมันดาเมเจ้าบ่เท่าบ่แถวเท่าโลคาอันหูตาใสไว้ยิ่งมีวันนาสิ่งเสมอดีและลูกเฮยมาตาปิตาโลอันว่าพ่อและแม่มาสัตเจ้าหันลูกเต้าเล็ดลานหัวใจบ้านบ่เศร้าพญาเจ้ากล้าสัตตาก็ปากันเต้าสยมตาก็ปากันเต้าสยบตายกองกันสองจอมตันทะลงต้นอยู่บ่ได้ก็มา
สยบตายไปนั่นแหละนาตะโตในกาลยามนั้นเสนาลาย60,000หันเจ้าตนเต้าสยบตายแอมมาดเกวต่างลก็ตาเอาสยมไปคนตั้งหลายในที่อยู่ที่แก้วกู้อาสาลมบ่อาจากเธอลงต้นอยู่ใดก็มาลองลำให้สยบเต้าไปตั้งมวลกันกุ้งนามีมากอาสาลมหากยินวอยเป็นดังผู้บาดอยและต้นไม้สูงอันลงอยู่กันทอนมาป้าอยู่คันทลาดปัดเลี้ยวมาปัดโกนลมนั่นแหละนาตาสามิงกันนินในกาลยามนั้นโกลาหุนหลวงลายก็เกิดมีมากลายแหล่ตั้งปัมปะตากะเสแม่น้ำตั้งเดือนดำและกูงาตั้งเป็นดินนาไว้วะวันสนันตองพูนกว่าเขาสิเนียนโลยก็มาโอนอ่อนก็อ่อนน้อมก้มไปมาน้ำสมุนกงกาก็สำเหยียบหยาเหย้าเฟียกตีฟองสองสวรรค์จันทร์ฟ้าตุพวันนามหาพรหมตัวหลวงคงเต็มลาพ่อนาสึงเต้าปัญญาและเสนา60,000เต้าบอดตื่นสักคนก็มีอันและนางสังโกส่วนว่าพระญาอินตาธิราชเจ้าฟ้าต่างเต้าไทยงวยนาเวตานากวนกุมเมตามพดหลองหือฝนตกต่อหน้าเสนากันว่าพาลาจานหอไทยปกตัวได้ละลาดละลนก็มานีละมิดนาฝนก็มันนิลำมินพลตกลงจุจอดตกเป็นโปกาลามปั่นตกลงมาจูดังดาวกะจุ่มนุ่มเต้าลาด6 ปะองค์ในเมื่อฝนตกลงสู่ตัวแห่งห้องอาสาลมพงคนใดไข่จมไข่จุ่มฝนก็ตกจุ่มตามใจฝูงคนได้บ่อไข่จุ่มน้ำฝนก็ปิวหุ่นแต่บนนี้ภาคหายเว้นจากนี้ไก่บ่อของบ่อถูกต้องสักคน
อ่านว่าโพนก็มาโตปันดูลากเป็นดังน้ำกิ่งจากใบบัวใบบอนลวดใดชื่อว่าโบกขัดละปัดว่าฝุ่นอ่านน้ำตกจุ่มเต้าขัดปิญญาและน้ำตั้งเสนามวลหมู่เขาก็ชื่นอยู่แล้วอ่างสักจันบอกเกยหันปางกอดมีใจอ่อนน้อมด้วยสมปานพระผู้บ้านตนวิเศษในห้องเขตอารามก็มีวันนั้นและนาตะมะทังพากันเส้นโตสัตตาอังหาสัตตาสมาคตานังยาตินังมหาโคโสอาคายาธาดังนี้เป็นต้นปิงกะเวดูลาพิงกูตั้งหลายตนตะลงสินใสสะอาดเมื่อพญาเวสันตละลาดลาจาอันจุมนุมยังญาติกาพี่น้องในแห่งห้องอาสาลมโบดฝนลวงตกไหลจะลดไหลหลังทาลาทางทั่วต้องตอดละนี้ในกิลีไหลตุกกำแม่น้ำกังตีฟองแผ่นดินก็มาล้อไว้วะวันดังสนั่นตัวต้องโลกาเสียงนั้นน้ำมีก้องฟ้าก็มาลวงลสนั่นก็องไปไกลยามเมื่อพระอุดมสมสู่จุมนุมหมู่โยตาตั้งญาติกาพี่น้องในแห่งห้องหิมมาปานก็มีวันนั้นและนานในกาลละยามนั้นเต้าคันติญาลาดหกจอมตายคือพระญาสนใจตนพ่อมาตานตอนนางผู้สดีว่าเวสันตลาเสียข้าวนางนอนหนาวลาจามาที่ตั้งจาลีและกันหาต้นงามเงินนางแก้วแก่กันหามาจุ่มนุมในศาลาในกาลยามในพญาสนใจต้นใหญ่กวงองค์เต่าพระบาทบุญเลืองและนางเมืองตนเมอำมาตย์แก่ศินาพร้อมโยธาพร้อมกู้อันข้าวมาสมาคมอยู่อาสลมก็พนมโตมาพนมมือใส่เก้าไว้ตั้นเต้าตุโคนคนพร้อมกันอาลา
ถนาตนพระเจ้าขออัญเชิญพระลูกเต้าปิกงามเมืองก็มีด้วยประการละสันนีและนางตันสมาเสตังหลายตั้งเด็กหญิงใจทลามหนุ่มเท่าตีปากันมานินั่งเฝ้าอยู่ฟังธรรมฟังแล้วจุงจำจดเจือกเก็บเอาแก่นเอาสารเพื่อจะได้ฟังธรรมะมีหลักมีธรรมมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานฟังแล้วได้เกิดปัญญาแต่ว่าอย่าได้ฟังแล้วฟังเป่าฟังบ่ลุกเก้าถึงไปจะปีไปเหมือนฟังแล้วเหมือนกบตัวเท่านั่งเฝ้าดอกบัวบานแม่นว่าเมินนานหลายขวบบ่พบจวบไก่สอนสู้ภายพมรนิ่มฟึงอยู่เก่าไม้ไก่ตาก็มาล้อมเอายอดบัวไข่อุปมาจะไปเหมือนกบตัวเท่านั่งอยู่เฝ้าดอกบัวได้เม่นว่าศรัทธาตั้งหลายจุงปากันฟังทวนทีเก็บเอาสิ่งที่มีประโยชน์และความหมายปิกไปพิจารณาปิ่นต่างติวแก่ชีวิตของตนและนาเลยแม้นว่าจักได้ถึงสู่สามประการอันว่าสุขในเมืองคนมนุษย์ลุ่มละสุขในเมืองโบนและเมืองฟ้าสุขเขาแหล่งละย้อนมหานิละปานแลนน้ำสังกากติยาปัมปะปังนิทิตังขิยาสังวันนาจางเหตุสักกติอันปดาปดาไปด้วยประกาศว่าได้36ประกาศก็บังคงสมเลนเสด็จเสสาธุสาธุสา
ธุจักษัตริย์36พระคาถาคนเกิดปีกุลกุลหมูคือกุลไทยกุลช้างคือกุลเมืองกุลช้างคือกุลชรคนเมืองว่ากุลชรแปลว่าช้างนะครับพระประหลัดธันวาวัดธาตุคำเมตตาแสดงธรรมเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับคุณแม่เดี๋ยวขอชื่อกำดูเลยเรียนเชิญคุณแม่ทัศนันท์ศรีคำมากวินนะครับประเคนผ้าห่มด้านบนเรียนเชิญครับแล้วก็เรียนเชิญคุณศาสิการฤทธิรุตถวายจตุปัจจัยคุณแม่เรียนเชิญด้านบนเลยครับด้านบนก่อนครับศรัทธาเน้อศรัทธาตั้งใจนบน้อมคุณละบุกุศลมหาเวสสันดรชาดกชักกษัตริย์36พระคาถาบัดนี้บรมวลนะครับเรียบร้อยศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านเรียนเชิญคณะด้วยครับเรียนเชิญคณะมาด้วยเรียนเชิญมาเรียนเชิญนะครับคณะมาด้วยสาธุสาธุสาธุศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็สาธุเด้อสาธุสาธุสาธุเอาคุณการสุขไว้ได้เนาะครับผมตอนนี้ไปรับพรหยาดน้ำอุทิศบุญกุศลสืบไปครับผมพ่อแม่ศรัทธาอยู่ทางบ้านตัวตั้งใจณบัดนี้ครับศรัทธาญาติโยมตั้งสาธุชนทั้งหลายตั้งอกตั้งใจหับปอนเนิ่นในการฟังธรรมมหาญาตินี้จะขอเกิดอานิสงส์เฮาทั้งหลายเนี่ยมีเข้ามีของมีเงินมีทองคำว่าบ่มีจะบ่ได้บังเกิดแก่เราจะบังเกิดแต่มีเข้ามีของมีเงินมีทองตลอดกาลจิรติการเทินยะถาวาลิวาหาปุลาปาลิปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะละโสยะถามณิจุติละโสยะถาเอวังหุนตุสัมปติสามิบัดนี้หมายเมปัตตมะเจ้ามูลสัทธาอุปาสกะอุปาสิกาญาติโยมตั้นสาธุชนทั้งหลายที่ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังมาเทศนาในกาลบัดนี้ชื่อว่ากันเทศกันสักติในกาลบัดนี้พละนบุญกุศลตั้งหลายตั้งปวงมวลพรุ่งนี้ประการหนึ่งนั่นนาจักแผ่กองกาละบุญกุศลหือตนหือตัวและครอบครัวได้อยู่ดีมีสุขมีความสุขความเจริญอีกประการหนึ่งนั่นใส่จักแผ่กองกาละบุญกุศลไปหายังญาติโกโหติกาเจ้ากรรมในเวรเจ้าติเจ้าต่างก็เกิดแม่เกิดเทวปุตเทวดาเทวาอาลักษ์อันปกปักรักษายังบรรจองห่อเรือนก็ดีเทวาอาลักษ์อันปกปักรักษาที่อยู่ที่อาศัยก็ดีเทวาอาลักษ์อันปกปักรักษายังอากาศก็ดีก็ขอมาปัตตาอานุโมตนาตลอดถึงเหล่าพญาอินพญาโยมพญาพรหมยมมาละราชาคุดนักน้ำปรมัยไอสวนแม่ทอลนีสลีกุตตะละตุนจำบุญและตุนจำบาปตุนหมายน้ำยาตานไปหาจุงนำกองกะละบุญกุศลที่มูลศรัทธาตั้งหลายใดกระทำในกาลบัดนี้ไปจุไปจอดไปหลอดไปถึงเติงตันในกาลบัดนี้ได้กินได้ใจได้บริโภคได้พ้นจากที่ยากได้ภาคจากที่ทุกข์ได้ถึงความสุขสามประการนั่นจงจักมีเตียงแต่ดิลีและนับตั้งแต่บัดนี้ไปนาข้าพระเจ้าตนตัวแห่งมูลศรัทธาตั้งหลายก็ขออัญเชิญยังบุญญาปาลมีแห่งพระเทวบุตรเทวดาอันชื่อว่าพระสยามเทวาธิราชจงมาปกปักรักษายังตนตัวแห่งมูลศรัทธา
ตั้นตั้งหลายนอกจากนั้นก็ขออัญเชิญบุญญาปาลมีแห่งเหล่าบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกๆพระองค์อันมีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาลูกมหาราชพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัยเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระอนันตมหิดลและพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอันเป็นบูรพมหากษัตริยาธิราชตั้งแต่ราชการที่1ถึงราชการที่9แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นอกจากนั้นก็ขออัญเชิญบุญญาปาลมีแห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งกรุงธนบุรีอันมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจงมาอวยจกอวยใจแก่มูลศรัทธาตั้นตั้งหลายนอกจากนั้นก็ขออัญเชิญบุญญาปาลมีแห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยาอันมีพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราชราชวงศ์อู่ทองราชวงศ์พระล่วงราชวงศ์ปราสาททองจุงมาอวยจุกอวยใจแก่มูลศรัทธานอกจากนั้นก็ขออัญเชิญบุญญาปาลมีแห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งกรุงสุโขทัยอันมีพ่อขุนรามคำแห่งมหาราชผู้หูกำเนิดลายสื่อไทยฮือมูลศรัทธาตั้นตั้งหลายได้อ่านออกเขียนได้อย่างอักขระวิชาพยัญชนะวิชาต่างๆนานาใช้ในกิจการการงานในการดำรงชีวิตประจำวันก็ดีก็ขอมาอวยจุกอวยใจนอกจากนั้นก็ขออัญเชิญบุญญาปารมีแห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งเมืองพระธาตุเจ้าเวียงพระธาตุเจ้าหาลิปุนใจอันมีเจ้าแม่จามเทวีศรีละโวหาลิปุนใจจุงมาเวมอำนวยอวยพรอวยจุกอวยใจคือมูลศรัทธาตั้นทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขมีความสุขความเจริญนอกจากนั้นก็ขออัญเชิญบุญญาปารมีแห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งเมืองล้านนาเมืองเชียงใหม่อันมีเจ้าขุนหลวงวิลังคะอันเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองศรีนพบุรีพญามังลายอันเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองศรีนครพิงค์พระเจ้ากาวิละอันเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองเชียงใหม่อันได้ชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นอกจากนั้นก็ขออัญเชิญบุญญาปารมีแห่งเกจิอาจารย์ทั้งสี่ภาคมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแห่งภาคใต้สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมลังสีแห่งภาคกลางหลวงตลอดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแห่งภาคอีสานตลอดถึงครูบาเจ้าศรีวิจัยญาจนะบานปางเมืองลีเป็นเก้าเงามหามูลศรัทธาสร้างทางคือพระธาตุเจ้าโดยสุเทพมือเป็นที่ไวที่สาที่สักการะบูชาแก่คนและเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายจงมาปกปักรักษาคือมูลศรัทธาตั้นทั้งหลายที่ใดมาสลับดับฟังธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้นับตั้งแต่บัดนี้ไปเหมือนนาจงมีอายุมั่นยืนยาว120 ขวบเข้าวาสามียังโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามชะตาปีชะตาเดือนชะตาวันชะตายามรับก็ของได้เงินหมื่นตื่นก็ของได้เงินแสนทำกิจการงานใดก็ของได้เงินล้าน10 ล้าน100 ล้านพันล้านรวยมีเงินมีทองสมกรรมมักกรรมปรารถนาทันอกทันใจตลอดจิรัตถิการเทินดังกษากถาบาลีพระพุทธเจ้าเทศนาวสพีติโยวิวาสันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตปวะตวนตะลโยสุขีทีคายุโกปวะอภิวาตนะสีเลสะนิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังกัมมันทามิพันเตมยังกาตังปุญญาสามินาอนุโมติตัมปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิภิ
ธีคายุโกหุนตุจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุสาธุสาธุอาสาทายังเหลือแห่งสองการนี้ในมาเวสสันดรชาดกตั้งธรรมหลวงนครกลางคือรวมชะตาปีเกิดตึงมดตั้งแต่ชวดฉลูขานทองมาลงมาเสงมาเมียมาเมวอกลากาจอกุลพระคุณเจ้าท่านพระปริกาสิริพงศ์สุมังคละยาโนวัดเทพประสิทธิ์มาแล้วนะครับตนบุญแห่งตนนึ่งเมตตามานั่งรอตั้งแต่เจ้านะครับตอนนี้จะได้ฟังธรรมเป็นลำดับไรแล้วก็ศรัทธาธรรมสุดท้ายคืออานิสงส์ถางประทีปท่านพระครูสิริเจติยานุกูลจะได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเพราะฉะนั้นศรัทธาอย่าเพิ่งไปไหนเตื้อนะครับบูชาทางประทีปแสงสว่างจะได้สว่างสวัยนิมนต์ครับผมพระคุณเจ้าตะกี้จบไปพระประหลัดธันวาสิริ รัตนเมธีวัดธาตุคำนะครับเมตตาบนละมวลเรียบร้อยในนามคณะกรรมการขอบพระคุณเป็นที่สุดท่านเดินทางมาจากปุ้นฝางไก่ตักเตะนะครับเมตตาอาสาธาเรียนเชิญเลยนะครับไม่เลี้ยงตึงโมดฝั่งไปเทนเนอร์ไม่เลี้ยงทัศนันสีคำมากวินแล้วก็ไม่เลี้ยงใหญ่สาสีการฤทธิรุตอันนี้มาจากกรุงเทพมาพร้อมในคณะเจอเนอร์ศรัทธาอีก2การเราจะบูชาให้จบเขาบอกว่าใครฟังเทศมหาชาติจบตั้งแต่ต้นหรือว่าได้ยินตั้งแต่ต้นจนถึงจบผู้นั้นจะมีบุญมากนะครับคิดสิ่งใดจะสมปรารถนาหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนหลับตื่นฟังธรรมได้เงินเป็นล้านนะจ๊ะเพราะฉะนั้นศรัทธาเจิญเพราะฉะนั้นศรัทธาเพื่อเป็นการเสียเวลาพ่อแม่ศรัทธาวันนี้เจ้าภาพใหญ่ทอดผ้ากฐินประจำวัดโลกโมลี2564นะครับคุณแม่สุนันท์สีคำมากวินนะครับคุณแม่จุดเทียนเล่มที่1บูชาพระธรรมด้านบนเจอเลยคุณแม่ครับผมคุณแม่เจอเลยครับจุดด้านบนคุณศาสิการฤทธิรุตนะครับมาจากกรุงเทพนิเศรษฐีใหญ่บูชาผ้ากฐินวัดเชียงโฉมทุกปี10 ปีมาแล้วจะจุดเทียนในสตวงสืบชะตานะครับเชิญครับเดี๋ยวรอสักครู่ดอนเทียนเทียนชนวนนะครับแล้วก็คณะที่เดินทางมาด้วยก็หลายท่านพี่น้องทุกมดนะครับจุดเทียนสืบชะตาแต่ตวงสืบชะตาเดี๋ยวก่อนเชิญนะครับพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนคนใดจะให้ห้องบูชาชะตาปีเกิดรวมชะตาปีเกิดก็ไปบูชาได้นะครับการเทศน์การธรรมอยู่ด้านหน้าแล้วเรียนเชิญครับพ่อศรัทธาท่านใดจะบูชามาประทานตั้งแต่เจ้าบูชาปีชะตาปีเกิดขึ้นมาบนวิหารได้เลยนะครับวันนี้สุดท้ายสายสุดนะครับยังมาที่สุดเตื้อก็จะมีอานิสงส์ธรรมปฏิแหมการท่วน13นครการศรัทธาเจ้าหน้าที่ลั่นกองเลยจุ่มนุมเทวาอารักษ์เทวดามาแล้วตั้งอกตั้งใจสังการติมปัมพังนินทินตังก็ตั้งไปแล้วบัดนี้ก็มันละอ่อนการนับของเพวคืนนครกันบางเมื่อพระเจ้าจ้างทำวาสิขานนาทีจ้างแก้วมาสู่เมืองอินตาเหลืองหากรู้เหตุถือฝนติมตกเตะต้องในโขงเขตพระนครกว้างเงินคำต่างจางเต็มเวียงใจคนใดภูมิใดต่างใจพระนอไทยประเวสันตลาต่างได้โอกาสเตตานโดยใจบานโจมชื่นจอยคาถามีบ่อน้อย48 บาลีบัดนี้ขอกรมกราบนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีโตนผ่านแผ่วขึ้นนั่งธรรมานแก้วเทศนาธรรมโปรดแก่ผู้ขานั่งท่าคอยฟัง
ธัมมังอาราธนังกาโลมัง สาธโวเลยมหามุลลาสัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งใจถ้าลามแล้วแถวเท่าตีปากันมานิดนั่งเต้าปากันมานิดนั่งเฝ้าอยู่ฟังดีคนเป็นฆราวาสนอนหือมีศีลห้าใส่สลีรักษาดีๆอย่าได้ดังโปรยการโกงอย่าได้มีหัวลงมอดแมงใจสัจจะศีลนั้นก็แล้วแต่จิตใจควรดีปากันรักษาไปจูนเสียงจีวังดังนักศีลข้อเก่านั้นจือปานาบอกว่าป่าใดป่าบัวป่าร้องกุ้งนิ้วป่าฟ้าสัตว์ตัวที่มีวิญญาณบอกควรบุกตีไล่ข้าผาดาสัตว์อันอยู่ลุ่มฟ้าตัวมีชีวิตหนออินทรีย์แปลงบ่วงบาปกองมัดจ่องเขียนตีมีใจผานีแผ่ไปกว้างอย่าได้อยู่ตามตาพกยิงกว้างและยิงฟันนั่งปาคืนใส่แห้วใส่อ่านคนข่าวจ้างสารพ่องเข้ามาใส่เบ็ดกองการก็กนเขียนน้อยปูนดีเวตนาใจน้อยเขียนน้อยวิ่งเต้นอยู่ไปมาตอดแห่สุ่มพร้อมตั้งซ้อมและงุ้มป่าสอบกุกกังนาหาหอยใส่ของแปลงบ่วงบาปกองล่อเอาป่าออกวังเย็นกำปืนและหน้าไม้ยิงวอกและยิงเหนอยู่กระตำตีดงเย็นพ
เสือโครงแผ่วสัตว์อันใดก็แล้วอย่าได้ขาดจีวรศีลข้อที่สองนั้นบอกว่าสัมปติสิ่งสังสารอันเป็นอตินนาตานามบดีลักของเปื่อนต่างผู้ของที่เจ้าเปื่อนบ่รู้อนุญาตลงวางศีลข้อที่สามนั้นกาเมสุมิสาจารอันนี้เป็นภัยยามานบดีเสพสูมีผัวมีเมียได้บดีมีจูนอกใจผัวภัยและมีมานบางพ้องบได้ยาร้างจะเอาไปขว้างเสียที่ไหนการผิดคู่ก็เต้าว่าผิดธรรมผิดศีลพระเจ้าศีลข้อที่สี่นั้นเราบอกให้จุลายหลอกลวงพระศีลข้อที่ห้านั้นบอกให้กินน้ำย่อยโกนหม้อขางน้ำนี่มันตกใส่รินหลังไหลออกนอกกองกายเป็นวายออกจองตกใส่ขวดได้หนอปอปานกลัวว่าสุราสิ่งเสพติดเปื้อนก็ตึงห้ามเหมือนกันบางพ้องกินเหล้าแล้วเดือดนานวิตวิ่งเต้นอยู่ไปมาบางพ้องสำร้ายกินเหล้าแล้วบุกโหตีตาบ่รู้จำคุณพ่อแม่ปิดามารดาถามตีส่องเท่าท่านทั้งหลายได้ยินดังนี้แล้วเราขอจงได้จำจื่อไว้อยู่คนความชั่วจ้าก็เฮือนได้หลีกหนีความดีก็เฮือน้อมนำมาใส่ตนเตียงจะเป็นมิ่งมงคลติดตามตัวเราไปใจการกระทำดีอันนี้ใสได้ชื่อว่าสร้างบุญไว้กับตัวเราละมาเตเนมาเนศรัทธาตั้งหลายเฮ้ยข้าใจโวยนิดนั่งท่าอยู่ฟังธรรมบ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงเวรกรรมคนเราบ่ค่อยมีศีลมีธรรมมีใจดำว่าอ่านนักประตูวัดกว้างหลายเม็ดบ่มีไผเข้าแถม
นาประตูที่ม่วนที่งาน2 เม็ดเต้าอันก็ยัดยูจนเปปังวันนี้เฮามาสืบซ้อนป่าเว้นนี้แต่เก่าโหนลางขอเชิญท่านทั้งหลายจงมาฟังนิยายธรรมพระเจ้าเวสันตละผูกสุดตายแล้วเราสืบจับตาคนหนุ่มคนเฒ่าได้ตัวยิ่งใจฟังธรรมผูกนี้แล้วขอเกณฑ์เวนอุบาทพญาติก็ขอฮือหายโควิด19โนนนายผู้มันอนตรายหายไปกว่าจ้อยขอให้บ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยเจนปอดเท่าแม่มอนของเราลาฟังธรรมแล้วเหมือนดังได้สืบโหราจาตาขอให้มีอายุตีขาเตียงมานเข้าของสัมปตินอกนั้นจังบังเกิดได้หน่อมามีคะแนนว่าเรามีศีลมีธรรมเตียงมานอย่าได้ห่างหายหนีกระทำดีก็จังได้ดีเหมือนคำสอนพระเจ้าปลูกบ่ฟักก็จังเป็นบ่ฟักแต่เรามันจะเป็นบ่เต้าตึงบ่ได้เนิ่นนายน้ำก็มีโดยพระการดังติได้กิตนามานี่แหละนายเนื้ออึ่งและเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุนตมหาสันโตปินตุลาสันติสัลลปัตโตอิมังกัตถามหาสาธาโวโลฟังละสัมปุลลิสานทั้งหลายจงจังฟังนิยายอันวิเศษอันพระพุทธเจ้าเตือนเตสันนาบัดนี้นาก็มาเถิงจะห้องเหตุหน้าก่อนการปังเมื่อพระนักทานตูนสักสารเวสันตลาดบวมบานได้ยินข่าวสารสุภาวาสอันปัญจานาราภายเมืองเพื่อเฮือตนบุญเลืองเลิศแล้วได้เมื่อนั่งเต้นแก้วอังกันลายสันทานตามบุญลานคำปิญญาจารเพื่อเป็นเต้าที่ลานปอซองเต้าจิงปองเจียนจางกำพาลาจาปิตาตูนป้อกล่าวถอยต่อไปหลังว่าทำเมนาราชยากาเล่นตังลานถาปัมปะจายิธรรมังตวันยาเจนาปัตตาเยวาเนก
มาจาสมากัตตาดังนี้ข้าแต่พระปิตาพิลานขอเชิญพระละมานาดาฟังปังเมื่อข้ายังสะเวยรานตามขันติญาจารย์กองธรรมโบราณกรรมอันจอมบ่ลักเลี้ยวล้อมแต่ดีลียิวว่าตูดขานิมีความเขื่อพร้อมว่านได้เหือจ้างเพื่องแก้วเป็นตานมันบ่ใจการอันเจ้าไพร่จังดีปางจังแก้วนี้หากเป็นของเราเกิดเตียมเงาลุ่วมคาปานดังจังหวะหยาดฟ้าหนอลงมาจ้างตัวนี้นาบ่ใจจังพระญาพ่อเจ้าบ่ใจจังแก้วเก่ากับเมืองห่างเป็นของเบื้องขึ้นคอยยังตัวน้อยน้อยเกิดรู้ห่วมมือมาเป็นดังหรือจ่าเจ้าเมืองป้อยเกียรติจ่าสมเสียดบนนิยมเจ้านิกรมเมืองนอนบ้านน้อยของปันนาตั้งคุณเสนาอามาตย์ปัญจนารานเรียงลายเล่นหาคุณนายตุบหมู่มาสะสู่สันสนมาร่ารนร่ารางขับข้าน้อยพระเมืองมาบาดนี้นาบ้านนี้นาป้อยมาอาราธนาผู้ข้ามไปสมเสพสร้างปาลมีผู้เป็นเต้าดังเก่ายังหรือจะบัดนี้นาเต้าปรมาสัญใจที่ลานอันเป็นลาจาปิดตางก็มาจายังเวสสันตลานโดยโอกาสการถามว่าดูลาลูกฮักแก่ปออันว่าลูกน้อยหน่อยิ่งใจเกิดเป็นสายสืบเจือเป็นที่เอื้อแก่วงวานย่อมบันลันดานตุกโตดอันร้ายโสดแต่กังวลมาเถิงโตพ่อแม่พี่น้องแก่ลุงตาตั้งเอาอาปาปู่โคบามิตรโมสหายแม้นว่าลังดีตายพ่อก็ตายแต่นะลูกได้บ้านนี้ใส่พ่อก็ขออาลาธนายังพุทธาลูกน้อยปีกเหมือนนิรังถอยเป็นเต้าแถมดมตีนันนาอามาตตั้งหลายตั้งมวล60,000นาจ้อยจืนจุคนเกิดมาตามตนพระบาทอันนี้เป็นสหจาตเวสสันดรเขาก็รู้ว่าเจ้ารับราชานิมนต์เป็นมงคลอันวิเศษทะลงเก่าเกตราชาพระบุญนาตนศักดิ์สาดก็กล่าวสิหันนานคาถาปันนะสาลังก็วิสิตตวาพระนารินตาตนใจหม้อเกาะวายนาโลสาลาแก้เครื่องราศีมาเรียงแหลกไว้ยังพาเปลือกไม้กองคามีตั้งผ้าขาวงามสะอาดหอยสังวาดมีเปียน
เจ้าสละเด็ดเวียนภาคออกยังไปนอกศาลากล่าวกับทางว่าอีตังไม่ยังปันนะศาลังอันว่าปันนะศาลาลานี้วิเศษทับเตตองวงโกฏเป็นที่กูมาอดอยู่สร้างมังกิเลสภาวนา7 เดือนพรานานสะรำอยู่สร้างปั้มปรมีญาณได้เหือตามเจ้าจลีสะลีสะอาดกำตังนั่งกันหาน้อยนาดดวงดีได้เหือตามนางมาทิสะลีอ่อนนางหือแก่เจ้าฟ้าจู้ขุนอินแผ่นดินดานโจรปอกไว้วันก่อนฟ้าล้วนลองสัตว์ตันลันไปมาพระราชาภายแล้วเต้าตนแก้วนารินพัตตสิน3 รอบไว้นบนอมอำลาเป็นดังนินาเตนาวุตตังเหตุดังอ่านคนทั้งหลายได้ยินข่าวสารเรียงรามพระเจ้ากราบลาสิกขาเจ้าเวสสันตลาลาจาละเครื่องเจ้าราศีทะลงเป็ดดีจื่นยาวเข้าเครื่องเตาลวดดูงามเสนานลามไหลหลังจุดันดาวพระทางกันมาพรามนามิมนมาพร้อมทุกภาคภายป้นดีตุลิญาโนนทีดังสะสาวพาบด่านดาวปูนดีฟังเสียงก็มันดังเกิดกองดังเมฆร้องที่สากลในกุญจรผ่านแผ่วก็มาตกแต่งจางแก้วเรียงรายนำมาถวายพระบาทไทยตีจิมไก่พระนรินทร์พระภูมินทร์เลิศแล้วสปายดาบดำแก้วสะลีกันใจรังสีใสหลายยิงปีกมาเป็นเจ้ายิ่งสามานขึ้นนั่งจังสานตัวองค์อาจกับปุ่มสัตดาบมุงบนอันวาเสนาอามาตน60,000นาจอยจื้นจุคนเป็นสหจารเกิดมากำตนพระบาทเขาก็มาเข้าเครื่องอาจดูเจียงคานเป็นปริวานเสพสางอมติมจ้างตุกปายนางสีวิกัญญาลายม้วนมาพร้อมทุกภาคนานาปากันมาจูดันดาวตั้งลูกเต้าและพระญาตั้งนายเสนาและอามานประจานาลาเศรษฐีก็ขอนิมนต์มาทีลาหนุ่มน้องอาลาธนาเจ้าหนอสีกลมแล้วท่านลงเก่าเกตลาจาพิเศษเบิกใบสีโหดหล่อดีเลิศแล้วผู้เป็นนางแก้วแม่เตรียมเมืองและนางกาละนันนาอันว่าพญาเวสสันตลาดรวมบานจำละองค์คานเก่าเกตพระโรมพระวิเศษผลเจียงคานส่วนอันวันนางพุทธดีเตวีไวแว่นฟ้าแม่ก็มาเลือกผ้าพื้นแปง
ผ้าอันมีผ้าอันมีกาแสนคำแดงเป็นขนาดกวนแก่ลูกไปราดเกยทะลงเอาแหวนทำมาโรงคามมาสุบสอดต่างแก้วยอดดุนดีสองสะลีใจจาเพื่อมันโสมแก่หน้าแม่มาทีลาอันเป็นลูกไปแก้วแก่นไทยจริงนำมาพานาคือว่ากำปาสิกาใส่ส่องซ้ำเส้นแหลมลำเต้าใหญ่บัวจึงใจหัวสนแซวเลื่อมขาแควแสนคำผ้าโกใส่ยางามเป้ปอดมันก็มาแล้วโดยยอดใหญ่ใหม่ผ้ามาแต่เมืองไก่เต้าเต็มกวนก็วิเศษแสนเมืองพื้นเรื่องอุตุมปราเรืองอารามฟ้าดูหลักผ้าตั้งลายเป็นตาใหญ่ใหญ่ยันย้อนเอาตาสอดแยงดูผ้าตานึ่งเขาก็เอาไหมมาปักเป็นเขาเสเนรูหมายตีตาหนึ่งสมุททีตีฟองตาหนึ่งรูปอุดรโคต้องปีบใหญ่ตาหนึ่งกินนาลีนาลอนไลแอนฟอนไฟตาหนึ่งกินนาลอนไล่เจยโจมตาหนึ่งรูปยิงใจสมสู่สร้างตาหนึ่งรูปแม่หางเธอแวนแยงเงาสานพระโอเลยกาลนั้นนาคนตั้งหลายก็มายังใหญ่ใจจ้าตาโตโคมันจะแหวนธรรมรงสุบสอดนิ้วนางนานแอวนางแก้วคาดใบสีสร้อยสังวันดีสุบสอดแล้วพระดำโดยแก้วมากมวลมีนางพุทธดีอาคราวเป็นแม่ตาวกรมมีใจจมจืนแล้วนั่งแก้วราชมัททีโอกาสเพื่อแก่มุนที12อโคเพนีปากันมาม่วนมากนับวันใด4 แสนทลาปายเปิดหมื่นเปียงละเลินดีงามเขาก็มาตามไฟฟ้าตลอดปังเสาสอดตามมักกาปลูกพระพาติญาณเป้าต่างตังตุนถวายอำเภอหลายสะพรังแม่กาลังลวงลายภาพควงคายตุกตีหนาแน่นที่ตรงนอนแปลงตูกนอนกู้เก่าใหม่มีบ่อไรของขายเจ็บจีนลายมีมวลมานมีตุกจ้าตุกภาษามันกุลาไตแขกห้องเงี้ยวสี่ปอปันนาเขาก็มาไหวพระบาทเวสสันตลาดบัวบานมีตังพิกข้างหานของควายมีตังของกินไพร่ของกินพูดดีจีนป่ามีม้วนมากเข้าเล่นน้ำหากเหลือสารมีตังหัวมันหัวเผือกเข้าต้มเกือกน้ำตาลเข้าวิตูจานน้ำอ้อยมีตังเข้าแคบอ่อยงานดำเข้าเหนียงงานตำเข้านมเปียงมีตังเข้านมลูกหลานเนียงโกรมมนมีตังเข้านมกลน้ำเปล่ามี
ตังกล้วยข้าวและกล้วยจันทร์มีตังข้าวมันหมักหมวนมีตังข้าวนมดวงใส่งานดำข้าวแคบตำข้าวนมคอมพ่องก็มาขายข้าวตอกเต็นอ้อยน้ำตาลเจ๊กข้าวขายข้าวนมเปียกหวานนึ่งใหม่น้ำตาลใส่มันโมมีตังข้าวนมถ้วยฟูข้าวพองมีตาลข้าวนมหลอดจองตัวใส่ข้าวนมตะไลข้าวอั่วมีตาลใส่ถั่วมาแปะดำข้าวนมนางคำจื้นใหม่นางอ้อยใส่สีแดงข้าวนมหม้อแกงเนื้อนมสังขยาบะเป้านุ่มและฝอยทองทองยิบยองเนื้อถ้าตามใจคนตั้งหลายอยากซื้อกินมีตั้งจานอับจีนหลายสิ่งเจ๊กหับวิ่งเตียวขายส้มหวานลายเลือนแหลกอีกก็ยังแวเอาสอนตามพระนักธรรมเสด็จจากป่าไม้พรางดงดอยมีตังโรงเข้าซอยและโรงมีตังแกงกะหรี่แกงบวนมีตังเป็ดไก่กวนเนื้อห่านมีตังแกงหังเลมานแกงหังเลเจียงแสนมีตังแกงแคเลนมีตังแกงแคเต่ามีตังของกินเก่าโบราณแกงแคปีตาลใส่จิ้นไก่ต้มหน่อไม้ไรจิน้ำปูมีตังจิ้มโมใส่หน่อไม้ปลาโกดใหญ่สูสีอันนี้เป็นของดีคนเฒ่าคนมาเก่าซ้อมจับใจอ่อมควรในลาดโลกเที่ยวว่าวก็สอบโจซื้อกินมีตังหนังปิงและจินโฮมฝูงเด็กหนุ่มเด็กขาซื้อกินนานนาหลายสิ่งตวนกันวิ่งตัวกินมีตังข้าวนมจีนใส่มะกล้วยเตกมีตังพักเกษตรทอดน้ำมันหมูบางห้องขายสาคูหัวงุ่นโตงเงี้ยวขายเข้ากันจิ้นสมกับหนังปองมีตังทอดกับบองและถั่วเน่าคนหมู่เดียวกันคนเก่าซื้อกินกันเองม่านขายพักเต่งเคงและจิ้นยางใส่ลูกยางหาบเตียวขายคนตั้งหลายก็มาจุด่านดาวปรมาแม่ตาวสันใจก็งูคนตั้งหลายมีหอราชไทยจื่นยาวปรมาราชตาวก็ได้โปรดพระเมตตาเมื่อมีการละเล่นวกวิ่งเต้นอยู่ไปมามีตังตุริยานนทีนาแหนแห่คนตั้งหลายป้าพ่อแม่แอวม้วนเล่นอยู่ไปมาคนบางห้องนั้นนาเป็นจังซอเสียงดีใหญ่อืดอ่อนเขาก็มาร่ายร่ำร้องอยู่เววาบางห้องนั้นนาเป็นสลาตกมาภาพกว่าและฟันเจอตามแม่มันเคิงเขียนไว้มีตังบิดบวมบานเกี้ยวเก่าล่วงไตเท้ายกแหลกมัดแก็บกองลงวางเสือลากหางเล่นหอกจ้างงาตอกตวงเต๊กกำแพงเป๊กดินแตกฟ้าแม่บอดตันหานจ้างงามบ้านเดินอาจป่าตอนหาดเฮินเฮียนอินตือเตียนทอมทามีตังแม่เกินกายฟ้าสวกกลพระญาอิน
พระนรินทร์เดรานก็มาโปรดเมตตาปัจจนาลาเจ้าเมืองตั้งแต่วงโกฏกิลีนั้นเนืองเถิงเจตุตรานบ่มีหวังอากาศเววาคนต่างหลายก็มาอดเอามาไว้สาธิลานเจ้าเวสสันดรและนากาละนันนาส่วนอันว่าสี่ข้าสัตว์ทันลาไปโดยมักกางไกบ่โหด60 โยชน์กันนา2 เดือนพระราจิงไปรอดเวียงแก้วยอดภูผ่านเผาสละเด็ดเข้าสู่เวียงใจเจ้าสีปีไผ่ฟ้าเขาก็มากวาดแกว่งผ้าปุจจากุลปากันมาขับไว้พระแก่นไทยภาปันลาขอเวสันตละละจาเพื่ออยู่สุขตีขาเพียงเตาเงินใดเป็นเอกราชเจ้าสักไงเงินใดเป็นพระเจ้าไม่เป็นเมืองไปแดดเตอกาลนันนาส่วนอันว่ามหาราชเวสสันตลาดบวมบานก็ขึ้นนางเนื้ออาสนาปัญญาดีกุดมุ่งแล้วเจ้าบอกเอินใดกาดแก้วนอตั้งตามวันพุกนี้นาขานยามเจ้ายาจกก็จะเข้ามาขอกูนี่นอจังยกยอหืออันใดหือมันง่ายกูก็จังจกใจเป็นตานเมื่อนั้นนาอันว่าหินปันดุกรรมปันลาศีลาอาจแห่งเต้าธิราชอินตาก็อุณหกาล้อนกระดาษสำแดงข้างเป็นเหตุแก่พระญาเวสสันดรอันมีใจวอนติดต่อเกือบใจหม้อตั้งตานพระผู้บานอินตาตูนผ่านแพก็มาบานละดานฟูนหาเกี่ยวตุกหนอลงมาที่นั่นนาฝนหาเกี่ยวเช่นพางการตกลงดินดานสะโสดสะสานตรงลันลานลานลงเป็นแก้วอุดมแผ่นยิงบ่ใจแก้วขิงจัดแห่งเป็นแก้วมันนีแปงควันกาโตแต่ฟ้าลงมาตกในราชนิเวศนภูมิน้อยใหญ่ตกลงมาใส่คนตั้งหลายเฮือนได้กระทำบุญไปใจใจเวสสันตลาลาจานิสัยอายุได้120 ปีก็เมียนอินทรีย์กระกรามดอกจิตจากมนุษย์โลกเมืองคนพระก็ได้เอาโตนขึ้นไปเกิดจันฟ้าเลิศตุสิดาเป็นปรมาโพธิสัตตาเมื่อนานกลางกราดฝ่าพระบาทยิ่งใดพับอาลาธนาลงมาเกิดในมนุษย์โลกเมืองคนเป็นพระเจ้าจอมมิ่งแก้วและนาสัทธาอิมังธรรมเตสนังอาหาริตวาจาตกังสมุทาเนสิสัพปัญโยพระพุทธเจ้าตนพระเสดก็นำมายังเวสสันตลาจาโด
พาดาผ่านด่านโดยกาถาว่าได้ปันนึ่งแล้วพระตนแก้วจักมีโกมพระก็ลบสมธรรมมาเตดเหือแจงพระจริงแสงเตสนาอันว่าจูจกกับพามนินนาจาตินี้บอดใจไผ่ตีใดนาหากมาได้พระเตวัตัเทลาอันเป็นกู้กรรมกู้เวรพระเจ้าก็ยังรอพระอริยเมตตามาโพดนั้นเราก็จริงจับปนโตดเมื่อไปโลนส่วนวานางอมิตตาได้มาเกิดเป็นเมียผู้เฒ่าจาติแล้วนั้นเราได้เหือดอกเหี่ยวเป็นตาได้มาพบปานในจาตินี้จริงได้มาเกิดเป็นนางจินจามานวิกาพระลูสักวาจาแก่พระพุทธเจ้าส่วนอันว่ากันหาจินานั้นเราบ่ใจไผ่ที่ใดนาเจ้าการหาก็มาได้แก่นางอุปลักวันนาเพรีส่วนอันว่าเจ้าจาลีกุมมารปีอายบุญตอบสายมาเถิงเติมจาตินี้ก็หากมาได้แก่เจ้าลาหุลาเทลาอันเป็นอรหันตาบวชโดยพระเจ้าเป็นดังนี้เราเตสนาส่วนอันว่าพญาสันใจปรมราชาและพระนางพุทธสดีอันเป็นพ่อแม่แห่งเวสสันตลาชเกิดมาในชาตินี้บ่ใจภัยที่ใดนาหากมันได้แก่พญาสลีสุทโธตนะมหาราชและนางสลีมหามัญญาพระราชปิตามันดาแห่งพระเจ้าโจโตนชื่อว่าสิทธากุมารส่วนอันวานางพระส่วนอันวานางมัทิราจาตินินาหากมันได้แก่นางยะโสธราปิมปาแม่เจ้าราโงนส่วนอันว่าพระโตนาบุญศักดิ์สวัสดิ์เวสสันตลาชบัวบานบุญเจียงขานมีมังเต่าเกิดมาจากตินีเหล่าอาหารเอวะเมโลกนาโทหากมันได้แก่สัพพัญโยพุทโธพระตาทางการตานตนทาเสดอันเป็นที่จังที่เปิงแก่โลกตั้งสามในกาลบัณฑิและนาตุมเหภาวันตาตั้งหลายเฮ้ยมวลหมู่อันใดนิดนั่งอยู่ฟังธรรมได้ด่าจำติดต่อบอกขาดขอลำดำมาเปลือกปีนาลายแหลกแก่นแต่ก็ยังมีโบสถ์ได้ดีกวนใจก็ขอเมียดไว้กับตัวเอาเป็นขัวกายร้อนเพื่อได้เถิงเวียงแก้วยอดในลำปานดับตุกผ่านเสียงขาดบ่ไม่มาเครื่องกาแม้นว่าจะพาธนาใครหันนาพระเจ้าฟ้าอริยเมตไตรจงรักษาศีลไปอย่าขาดได้ฟังธรรมหาจารย์ติดตามแล้วก็หูตานงามจักใจเตี้ยงก็ยังสมใจมักไฟใจหมายก็ขอมูลศรัทธายิ่งใจหนุ่มเทาเพื่อ
ได้อยู่เตี้ยงเต้าตีขาเคราะห์นานาอุบาทตังปิยธิราชจันไรเพื่อนีไกกลาดกลอยเพื่อได้อยู่จื่นจ้อยสดสมดีอายุมีเตี้ยงเต้าเมื่อได้เถิงร้อยสาวขวบเขาเป็นไม้จัวยิงใจหนุ่มเท่าปริโยสานิสมควรแก่เวลาขอลวดวางลงกันว่าเทศนาธรรมบ่เป็นที่ถูกต้องดังจิตเจตโยงวัดเตประสิทธิ์ห่างดงขอจงได้เฮออภัยมาขอให้ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทละสาอายุคนมันก็สั้นไปถึงวันนาศรัทธาหนุ่มเทายามว่ามีลมหายใจนี่เราขอให้ได้รีบสร้างแต่ความดีก็มีด้วยประการดังตีใดเทศนามานี้และนั้นมหาเวสันตรัญจันตกังนักลังกันดังปริโยสานังนิทิตังขีญาสังวันละนาวิเศษจาห้องเหตุญาณหน้าก่อนการสุดกันซอย48 บาทถอยพระคาถาสมควรแก่เวลานิทิตาก็บังโกมสมเร็จสัตดีสาธุพ่อแม่ศรัทธาฟังจบไปการสุดซอยแต่นครการเมตตาปารมีธรรมแสดงพระธรรมเทศนาท่านพระปฏิกาศิริพงศ์สุมังคละยาโนวัดเทพประสิทธิ์บรมวลเรียบร้อยแต่บัดนี้ไปเรียนเชิญแม่สุพินละมุดพร้อมด้วยคณะศรัทธาคุณแม่สุพินนี่ฟังตั้งแต่กันที่1มาว่าตั้งแต่ตี4เจอเนื้อแม่เนื้อมาเอาศรัทธามาช่วยกันประเคนการสุดท้ายมาช่วยกันลุกมาเลยศรัทธาแต่เรายังไม่สุดท้ายจริงๆนะเราจะมีอีกสุดนะครับเอาเรียนเชิญแม่นายเลยครับแม่นายแม่เศรษฐีใหญ่แม่เศรษฐีนี่อยู่ปุ้นแม่อายคนเชียงมาอยู่เชียงใหม่เรียนเชิญแม่เศรษฐีนะนี่อยู่กรุงเทพเชิญครับช่วยกันยกกระเคนศรัทธาพนมมือขึ้นสาธุพ่อแม่ศรัทธาอยู่ทางบ้านฟังขึ้น104.50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งใจเด้อเดี๋ยวจะได้สดับรับฟังอาราธนาฟังปอนฮับปอนสืบไปพุทโธมังกลสัมพุโตสัมพุทโธติมปันตุนตัมโมพุทธมังกลมากัมมะสัพพทุกขาปะมุญจเรธัมโมมังกลสัมพุโตคัมบิโรตุตโสอนุงธัมมะมังกลมากัมมะสัพพพญาปมุญจเรสังโฆมังกลสัมพุโตวรตักขินโยม
อนุตตโรสังฆมังกลมากัมมะสัพพะโลกาปมุญจเลเอวังโหตุเดและอาจในวันนี้สลีส่วนสันดีป่าเวณีเดือนยี่เปงก็ได้มาเถิงเติงตันแก่เจ้ามหาสมณะศรัทธามูลละสันทานได้ปากันคงควายสปะวัตถุตันตั้งหลายปูจาธรรมเทศนามหาเวสสันตละจาตกะบัดนี้ก็เป็นที่ปริปุนังเมียนแล้วบ่ได้กาดแก้วตั้งตานมีบุพาบานดวงดอกไม้เจิญตุลาปัจจัยใส่ขันคำน้อมนำมาตามยื่นยอถวายก็ขอบุญกุศลทั้งหลายจงได้ปกห่มรักษาศรัทธาสมณะศรัทธามูลศรัทธาให้ได้อยู่ดีมีสุขมีสลีตีคามีอายุมั่นยืนนานให้ได้ผาสจากทุกโศกโลกาภัยเปียที่กังบนอนตรายก็ขอให้นิราชกาดหายให้ได้อยู่ดีสบายไปใจแม่นจะผาถนาเอาสิ่งหนึ่งพระการใดก็ขอให้สมโนไมผาธนาหิก็ขอให้ปันมาหาก็ขอให้ปันได้ให้มีเงินมีคำดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งได้ใส่กันทำกำจูบูชาศาสนาพระพุทธเจ้าเพื่อได้มั่งมูลตุ่นเต้ามีเข้ามีของมีเงินมีทองมีทรัพย์มีศีลมีที่อยู่ที่กินบรรทุกยากอยากกันผาธนาอันใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมใจมโนไมไฟอ้างอย่าได้ลงคองข้างสังย่องสัพประการนั้นจุงจะมีเตียงแต่ดีลียะถาวริวหาปูราปริปูเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโตปนระโสยะถามณิโจติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพโรโกวินัสตุมาเตภวัตวันระโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสะนิจังบุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอานุโมติตัมพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสาธุสาธุอนุโมตามิสัพพังโตสังฆมันตุโวอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุพระเดชพระคุณพระอาจารย์เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาพระบรมกาสิริพงศ์สุมังคลายาโนวันเทพประสิทธิ์นะครับเทศเสียงม่วนหลังคาทั้งหมดหน้าได้เปลี่ยนหลังคาละลำดับนี้ไปทางประทีปตีนกาจะบูชาทางประทีปคนใดบูชาธรรมอันนี้เพื่อนว่าจะมีความสว่างไสวในอาชีพหน้าที่การงานชีวิตจะปฏิขัดเพราะว่าแสงประทีปตีนกาสว่างไสววันนี้เป็นวันเดือนเพ็ญด้วยนะครับเรียนเชิญท่านใดจะบูชากันเทศเอามาใส่กันเทศได้จะนอบน้อมกล่าวไหว้สาราธนานิมนต์ท่านพระครูสิริเจติยานุกูลเลขานุการรองเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าเลขานุการรองเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์ทางประทีปตีนกาพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางเข้าวัดท่านใดจะบูชาทางประทีปกับบูชาได้เลยนะครับธรรมนี้พิเศษจริงๆนะครับธรรมนี้เกิดพระพุทธเจ้า5พระองค์1กักุสันทาโกนาคมนะกัสสปะพระสมณะโคดมองค์ปัจจุบันและจะได้เกิดมหาบุรุษเทพผู้เป็นใหญ่ในสวงสังฟ้าที่จะได้มาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้านามว่าพระศรีอริยเมตไตรนะครับวันนี้เนื้อธรรมย่อๆเพราะฉะนั้นศรัทธามาเลยเรียนเจอเลยนะครับเอาคนเข้ามานั่งตั้งหน้าเทคนที่อยู่ตั้งหลังก็เข้ามาตั้งหน้าธรรมนี้ดีจริงๆเอาขึ้นมานั่งด้านหน้าเลยนะจ๊ะคนไหนนั่งกับพื้นได้มานั่งกับพื้นด้านหน้าเลยเพราะเราจะได้เห็นพระฟังธรรมจะได้เข้าใจนะครับ
เรียนเชิญเลยนั่งกับพื้นได้นั่งเลยผู้สุภาพบุรุษสุภาพสตรีท่านไหนนั่งกับพื้นนั่งกับพื้นปูจาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าปูจาแสงสว่างเพราะฉะนั้นความเชื่อใครปูจาธรรมผูกนี้วันนี้เป็นเดือนยี่เปงจะมีความสว่างไสวัยหน้าที่การงานจะปฏิคัดรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนแต่ว่าต้องรับในวัดเลิกเมื่อบ้านอาสาทาอยู่ตังวัดอยู่ตังบ้านตัวเองฟังหลับเตื้อตอนนี้เวลาประมาณ3:15 นาทีเดี๋ยวฟังธรรมอานิสงส์นะครับทางประทีปวันนี้มีเวลามันนักถ้ามีเวลานักจะเล่าความเป็นมากระทางประทีปตีนกาอย่างไรต้องเป็นตาทางประทีปตั้งล่างมี3ขาเหมือนกาเหมือนตีนของกานะครับเพื่อมีความเป็นมาเป็นไปเอาเจอนะครับพ่อสถานแม่สถานอธิษฐานก่อนนะอธิษฐานแล้วก็ใส่ในถุงกอไหว้สาเจ้าไหว้สาเจ้าโอ้พ่อเสียงดีเสียงม่วนครับขอน้ำเดี๋ยวเนี่ยอาสาทาพ่อสถานแม่สถานเดี๋ยวรอสักกรรมเจอเลยนะครับเอาแม่ยุคอย่างก็แม่สุพินละมุดพร้อมคณะมาเอาหมู่เฮาเนี่ยเหมาภัยละมาเจิญมาหลายๆเลยอยู่ตั้งหลังเนี่ยนะครับด้านหลังด้วยมาช่วยกันจุดเทียนซองธรรมเจิญเลยมาลุกมาช่วยกันบูชาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าจุดแสงสว่างผู้ชายผู้หญิงมาช่วยกันกำมามาพี่ช่วยกันมาช่วยกันแตะช่วยกันแตะต่อกันไปเลยนี่เป็นการสุดท้ายละการสุดท้ายสุดเสี่ยงแตะเชิญครับเอาไปอย่างนี้เดี๋ยวมาเกณฑ์กันเทศคนไหนไม่ได้จุดเป็นอย่างหลังจากนั้นสงบนิ่งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีคนใดนั่งกับพื้นได้มานั่งตั้งหน้าเพศเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนมเทวารักอินพรหมยมยักษ์คุดหนักน้ำปรมัยส่วนเจ้าณบัดนี้ครับมหาพรหมเลยโตนเป็นใหญ่ในฝากฟ้าตันไว้หน้าสุโรกีมากาตัมอันนาจุรีคราบไว้เดชพระมหาแก่นไทยยอดใหญ่ยานอันว่าสันในโลกองค์ทรงสารไตได้อบรมบุญกุศลไว้หากยังมีบัดนี้ผู้ค้าทั้งหลายอันจุ่มนุมกันอยู่ในโบสถ์วิหารหลวงองค์อุโบสถอารามวัดโนโมลีกตินีขอกรมกราบอาราธนาพระมุนีโตนผ่านเพวขึ้นนั่งธรรมาสแก้วเทศนาธรรมผูกวิเศษชื่อว่าอานิสงส์ทางประทีปโผลแก่ผู้ค้าต่างหลายอันนางท่าคอยฟังธรรมังอาราธนังกาโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโคภาคาวาสัมมาเทวากังสัมพันโยตายานโนโหตวาโลกาโนคาหันตอนโล
กังสานเดวะกังปาวารังสัมมานาวังปะเทสิอัฏฐาในกาลาเมื่อนั้นภควาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเฮาก่อนใดถึงยังสัพพัญญูตญาณเป็นกูแล้วเวทเปื่อวาจักอนุกหะแก่คนและสัตว์โลกยิ่งใจตั้งหลายกับตั้งเทวาโลกพระบุญได้เจ้าก็อยู่ในเมืองสาวัตถีเสียง7 ปีพระกกตามยามกาปาฏิหาริย์แทบเก้าไม่ม่วงอันมีจิมไกประตูเวียงสาวัตถีพระก็แปลงออกอย่างราชมี6 ประการดูเรื่องงามสะอาดด้วยเตจาอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าผ้าก็แผ่ไปทะลามถึงอากาศกังหาวตนเมืองโลกจักรวาลตั้งมวลราบต่อเต้าถึงพรหมโลกก็มีเมื่อนั้นแลนาส่วนอันว่าเทวดาตั้งหลายและคนตั้งหลายก็มูลนิธิแห่งพระพุทธเจ้าอันมากตามยมกกะปฏิหารดังอันเขาก็ปากันสักการะบูชาไหวนกกลยำพระพุทธเจ้าแล้วก็ปากันมานั่งฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าตั้ง7 กัมปีมีอภิธรรมสังกินีเป็นต้นก็มีแล้วแต่ว่ามนุษย์สานังส่วนนั้นว่าคนและเทวันดาตั้งหลายลังพ้องก็ได้ถึงโสตาลังพ้องก็ได้ถึงสกิตกาลังพ้องก็ได้ถึงยังอราหันตาตำบุญสมปันแห่งเขาก็มีในกาลาเมื่อนั้นแลเขาว่ากันว่าพระพุทธเจ้าตนสำแดงยังยมกะปฏิหารย์แก่คนและเทวดาตั้งหลายแล้วว่าก็เสด็จลีลาขึ้นไป3 บาทย่างตินแล้วก็เสด็จถึงเมืองเตาวะติงสาเทวโลกก็มีบัดเดียวนั้นแลนายามนั้นว่าฝูงหมู่เทวันดาตั้งมวลอันอยู่ใน10,000 โลกธาตุจักรวาลดังมวลก็ปากันขึ้นไปประชุมจุมนุมพร้อมกันแล้วส่วนนั้นว่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จนั่งอยู่แต้มเก้าไม้ปริญชัดนาเทศองนานังสานาตาสองนานาสาลีมหามายาเทวีตนนั้นเป็นแม่แล้วพระบุญดาเจ้าก็นั่งอยู่เทศนายังอภิธรรมสังกิเตตั้งเชนกรรมปีแก่เทวาบุตรเทวดาตั้งหลายอันมีเทวดาจนชื่อว่าสาลีมหามายาเทวีเป็นเก้าเป็นประธานอันนาประมาณได้100,000 โกฏตนก็มีวันนั้นและนาสัตตาอันว่าสัมปัญโยบนดาเจ้าตนได้สำแดงอภิธรรม7 กัมปีนั้นแล้วก็ลุกจากที่นั้นแล้วก็สั่งอำลายังอินตาติลาชปฏิติลาตนเป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายทั้งนี้อันว่าเรานี้จะไปสู่จุมพูลุ่มไตพ้นแล้ว
สักโกสาธุวันเตติสัมปติชาติอัฏฐาในกาลายำนั้นส่วนกันว่าปัญญาอินตาก็ไวสาว่าพันเตว่าเก่าว่าข้าแต่พระพุทธเจ้าท่าตุนันดีแล้วว่าอันแล้วพระญาอินตาก็บังกาครับยังวิสุทธิกัมมเตวบุตรว่าดุราวิสุกัมมเตวบุตรวังอันว่าตันเจ้าจุงตะแลงกายเฮือเป็นคันใดเฮือแก่พระพุทธเจ้าตนจักเสด็จลงไปสู่จมปูเมืองมนุษย์ลีบปันแดดเตอะว่าอ่านส่วนกันว่าวิสุมากรรมแต่เทวพุทธก็ทะแลงกายเป็นบันไดสามอันหัวคันไดตั้งสามนั่นไก่ยำเข้าสิเนโรรูราดนาแล้วก็ไว้ยังติดคันใดหลงไปสู่เมืองสังกัสสะนครนั้นก็มีเลนาสุปังนาโนมาโสปานาอันว่าบันไดสามอันนั้นเล่าลิดนาสานำมาโดยฝูงใดนั้นจะเอกังโสปันนังอันนากันว่าบันไดอันหนึ่งแล้วโดยแก้วเจ็ดจำพวกใบตำกลางอันหนึ่งแล้วโดยคำมาไว้ข้างกำขวาอันหนึ่งแล้วด้วยเงินพังกำซ้ายและการศรัทธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาจากเต้าวาติงสาเทวโลกโดยคันไดแก้วเจ็ดจำพวกนั้นแลอันว่าหมู่พราหมณ์ตั้งหลายก็ปากันมากังกันยังชัดหลังพ้องก็มาถือยังจองและตุงนำมาก่อนนาลางและทรงทลาบทางตังแห่งพระพุทธเจ้าและส่วนว่าเทวดาตั้งหลายลังพ้องตนมือแล้วลังพ้องก็ได้ตบมามือและดิดปินคำนำหน้าก่อนส่วนพระยาอินตาติลานเจ้าพร้อมกับตังโบเตว่ากัญญาตั้งหลายก็ลงมาเป็นบริวารลังพ้องก็มีเมื่อถือเอาบาทลังพ้องก็ในเป่าหอยสั่งทรงเสพปุจาพระพุทธเจ้าปากันลงมาด้วยเครื่องปุจาว่าบนได้เจ้าด้วยสิ่งงานตนว่าเข้าตอกดอกไม้ลันเตียนตั้งหลายก็ลงมาด้วยคันใดเงินแลคันใดคำมาว่าสนันแลกันนาว่ากุมบันแลกันนาถ้าปิญญายักตั้งหลายมีเกี่ยวแดงแหลงนุ่งผ้าอันสีเหลืองแลเขาก็ปากันถือเอาอย่างเครื่องปูจาตั้งหลายอันพระพุทธเจ้าก็เสด็จยืนอยู่ระหว่างแวกแข่งว่าคนต่างยามนั้นพระอาทิตย์และพระอาจารย์ก็มาไวและปูจาพระพุทธเจ้าด้วยใจจมชื่นและยินดีพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงสู่เมืองสังกัสสะนครแล้วเขาก็ปาเอากันมาตอนทับลำไว้ครบยำอย่างพระพุทธเจ้าแล้วก็สักการะบูชาด้วยเขาตอกดอกไม้ของหอมแล้วก็ปากันมานั่งแวดล้อมเฝ้าอ้อมเป็นบริวารมีประมาณว่าได้3 โยชนาก็มีวันนั้นแลพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปด้วยลำดับผลตั้งก็ลอดถึงเมืองสาวัตถี
ส่วนกันว่าพายาสลีสุตโตตนาตนป้ออันอยู่ที่เมืองสาวันตีนั้นนะหันพระพุทธเจ้าเสด็จถึงเมืองดังอันแล้วพระตนป้อก็ไปต้อนนับแล้วก็บูชาโดยอันครบยำก็มีแลอะทานในกาลาเมื่อนั้นนาให้เมื่อเดือนยี่เป่งมาถึงเติงดังอันยังมีเตวบุตรตนเนื่องชื่อว่าสุริยะเตวบุตรพร้อมด้วยบริวารแห่งตนได้ปันนึ่งเป็นทลาก็มีใจมักใครตามพระติปุจาพระพุทธเจ้าดังอ่านเตวบุตรตนนั้นก็เนรมิตตนคือเป็นนกตัวหนึ่งแล้วก็กีบเอายังปฏิตินด้วยตินนาตั้งสองแล้วก็กาปฏินาด้วยสักกัญญาด้วยสำงอยแองปากอันงามแล้วเป็นดังแก้ววจิระเบกแล้วก็กระตามปีกตั้งสองข้างเป็นดังแก้วภริกาและแก้วก็บินไปสู่อากาศกลางหาวกับด้วยบริวารได้ปันตนนาบินนาปะทะกินแวดพระพุทธเจ้าสามรอบแล้วก็แผ่ไปในเมืองตั้งหลายตัวสังกัสสะนครแล้วก็แผ่ไปในจมพูทวีปตำบลโดยรัศมีแห่งปฏิตินกาศนั่นก็มีแลมหาจโนยามานั่นคนตั้งหลายอันมากหนักเขาก็ได้หันเป็นอาศจรรย์ยิ่งนักเหตุว่าบ่เคยหันนามาแต่ก่อนเขาจึงมีใจจมชื่นเย็นเดียถ้าราบอาบเต็มตนตั้งมวลเขาจึงมาไว้สาธรรมพระพุทธเจ้ายำนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเทศนาธรรมเทศนาเพื่อให้เป็นนาบันดลใจให้ได้เป็นประโยชนาให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแก้คนตาและเทวันดาตั้งหลายพระจึงสำแดงยังพละอานิสงส์อันใดตามปฏิปุจจาว่าดังนี้โยบุคคลโลกันว่าบุคคลาผู้ใดใดปุจจายังพระแก้วเจ้าตั้งสามประการอันว่าบุคคลาผู้นั้นนามาการว่าบุคคลาผู้นั้นเกิดมาในภาวะชาติใดเตียนย่อมมีโลสมนมวันนาอันงามเป็นที่ฮักแก่คนและเทวดาตั้งหลายบุคลาผู้ใดได้ตามน้ำมันงาอันใสบริสุทธิ์หาเฝ้าและหามาละมุนตินบ่ใดดังอันบุคลาผู้นั้นเตียนย่อมดวนเที่ยวไปมาในเมืองฟ้าและเมืองคนเตียนย่อมเกิดในขกุลอันดีบัวระมวลบริสุทธิ์ด้วยดีมีเนื้อตนอันเล่างามประดุจดังนางปภาวตีนั่นแลบุคลาฝูงใดได้ตามน้ำมันไข่หัวไข่ควายดังอันบุคลาผู้นั้นเกิดมาในเมืองคนในภาวะจานใดก็จักได้เกิดเป็นพระผู้ประเสริฐและผู้ใดได้ตามน้ำมันมากเป้าก็จักได้เกิดเป็นราศีตนพระเสริฐผู้ใดได้ตามน้ำมันแห่งลูกไม้ตั้งหลายต่างๆก็จักได้เป็นพญา
ในประเทศสลาตังมวลและบุคคลาพึงใจผู้ใดน่าได้ตามปฏิปูจาแก้วตั้งสามประการมีพระพุทธเจ้าเป็นตนเป็นประธานดังอันเตียนย่อมประกอบไปด้วยข้าวของและเนื้อตาตนงามล้วนพลนาจุปการก็มีพระมานว่ากำลังเตจาอนุภาพมากนักก็มีแลยุกบุกโลงันว่าหญิงใจฝุงใดได้เอาปฏิทินมาตั้งเลี้ยงกันแล้วใส่น้ำมันตามปูจาดังอ่านหญิงใจผู้นั้นก็จังได้บริโภคเข้าของสัมปติมากนักเกิดมาจากใดเตียนย่อมนาบักเมียพาจันนาด้วยถ้วยกรรมเป็นปันใบอันนี้ด้วยอานิสงส์อันใดเอาบาติดมาตั้งใหญ่ใส่น้ำมันตามปุจจาปะแก้วเจ้าสามประการแลหญิงใจฝุงใดได้ฟันสีสายตินกาจีตามปุจจาดังอันกันว่าเกิดมาในชาติใดก็ดีเตียนย่อมจากมีคาตนนะว่างัวควายจังมามากนักเกิดมาในชาติใดก็บ่ตกถอยจากแก่คนและเทวันดาตั้งหลายสักขาบและนาบุคคลาพุงได้ตามพระติเธอเป็นเปียวรุ่งเรืองรองส่องแจงไปทั่วติสาตั้งมวลดังอันบุคลาหูนั้นจักมีแต่เตจะอนุภาพมากหนักยักภาคกอบไปด้วยรัศมีลังสีผับไปทั่วตินทั้งมวลเตียนย่อมเป็นตีหักแก่คนและเทวันดาตั้งหลายทุกเมื่อแลหญิงใจฝุงใดได้แปลงกลมฝ่ายเป็นนาตานปุจจาพระพุทธเจ้าเป็นตนบุคลาผู้นั้นเตียนย่อมมีห้องตั้งที่อยู่นี่นอนอันพาเสดแลปั๊มเป่งตนเต็มไปดาด้วยเข้าของสัมปติทิพนาตลอดต่อเต้าห้องต้องฟ้าเลิศหมู่นางฟ้าตั้งหลายนักแลบุคคลาฝุงใดแลนใดฟันเชื่อคมไฟจักงาจัดขึ้นตามปุจจาแก้วตั้งสามประการการจุติตายจากเมืองคนก็เตียนย่อมเอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศมีภาษาอันแล้วด้วยแก้วกันได้อันประเสริฐตั้งมวลก็ด้วยอานิสงส์แห่งตนได้แป่งกลมไฟปูจานันแลโยบุคโลกันว่าบุคลาผู้ใดได้แป่งเสากลมไฟดังอันก็ดีบุงกาลาผู้นั้นก็จะมีพญาปัญญาสุขแหลมมีเตจาอนุภาพมากนักเสมอดังพญาจักรวันติลาตนภาพตะวีปตั้งสี่เมตะวีปน้อยใหญ่ตั้งวันเป็นตะวีปน้อยบริวารก็มีแล้วบุคลาหญิงใจผู้ใดได้ตามพระติปูจาพระพุทธเจ้าดวงหนึ่งสองดวงสามดวงสี่ดวงห้าดวงด้วยศรัทธาแห่งตนอันแสวงหาได้ด้วยดียิ่งใจผู้นั้นก็จะเป็นที่ฮักอนหุมแก่คนและเทวดาตั้งหลายทุกเมื่อและนาอันนี้ละเป็นอานิสงส์แห่งบุคลาผู้ใดตามปฏิปูจาพระพุทธเจ้าและแก้วตั้งสามประการนั่นแลเตียนย่อมตนเตียวไปมาในวัฏฏะสงสารในเมืองฟ้าและเมืองคนก็จักประกอบไปโดย
ลูกสมนมบันนันงดงามมีหูตาก็ใสแจงงาดังน้ำมันงาอันอาหามาละมนตินบ่ได้แม่นว่าได้ไปเกิดในจันฟ้าก็จักได้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาพ่อก็ไปด้วยตาทิพย์ทุกเมื่อนั้นแลกันนี้แลก็ด้วยพระอานิสงส์อันใดตามปฏิปุจจาห้าแก้วเจ้าสามประการก็มีเลนาบุคลายิ่งใจคงได้มีต้นว่าพ่อแม่พี่น้องก็ดีญาติกาพี่น้องก็ดีได้ตามพติกาตินกาปูจาพระพุทธเจ้านาพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าดังอันเม่นว่าจักพาธนาเป็นป้อพระพระเจ้าแม่พระเจ้าและอรหันตาปัญเจกะโพธิญาณและอากาสาวกาเจ้าทั้งหลายปุงนั้นก็หากยังจักได้ถึงเนยด้วยเหตุนาภาลาบุญอันใดตามพติตินกาปุจานั้นแลบุคลาผู้ใดได้ตามพติไว้เหนือจอมดอยในธรรมในดอยหินผาและเหนือแปนคือว่านาแต่งดอกไม้และปูจาก็ดีก็จักปนจักตุกในสงสารกันว่าเกิดมาก็มีรูปสมนมบันวันนะอันงามมีหูตาก็แจ้งใสอันนี้ก็ได้ด้วยอานิสงส์พละบุญอันตนได้ตามพติปุจจาพระพุทธเจ้าแล้วนั้นแลบุคลาผู้ใดได้จีบอกไฟดอกบอกไฟเตียนปุจจาพระแก้วตั้งสามพระการดังอันบุคลาผู้นั้นก็จักมีเตจานุภาพฤทธิแก่กาอันจะข่มแพ้ยังศัตรูตั้งมวลและจากมีลูกไก่อันงามมากนักบ่อยากจะแลอานาว่าพระพุทธเจ้าตนชื่อว่ามังกลาอานาเทศนาอานิสงส์อันใดตามพติปุจจาเตติยามายาสาลีมหาโพในกาลาเมื่อก่อนวันนั้นก็ได้ถึงยังสัพปัญโยตนหนึ่งแล้วแลด้วยอานิสงส์อันนาสันตราแลพาลาบุญแห่งตนอันใดตามพติปูจาเจติญาธาตุในกาลาเมื่อก่อนนั้นก็มีเลนาเตสันนาวาสาเนปทุโสตาปฏิภาราเตเนในเมื่อแล้วธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าตนอันว่าส่วนบรรณาศาสตร์ทั้งหลายมากนักลังพ้องก็ได้ถึงโสตาปาติภาลาตามบุญสมปานแห่งตนอันใดกตาที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลปานติโปอานิสังโสเนนเดโตขิญญาอันเทศนายังอานิสงส์อันใดตามพติปุจจาก็บังคมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุบรมวลจบไปอานิสงส์ทางประทีปท่านพระครูสิริเจติยานุกูลเมตตาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาก่อนที่จะได้กล่าวคำถวายครัวกินครัวตาลจะได้สุมาครัวตาลโอกาสยืงยงโอกาสอย่างน้อยนึงเรียนเชิญแม่สุพินละมดอันนี้ถือว่าเป็นคนเฒ่าแก่ผู้สูงอายุศรัทธาวัด
โลกโมลีมาตั้งแต่ก่อร่างสร้างวัดโลกโมลีขึ้นมาขันสีแดงได้แม่กำขันสุมาโคตานก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยไปพรมขัวกิ่งโคตานทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็จะได้ถวายสืบไปศรัทธาทุกท่านพนมมือขึ้นตั้งโสตาประสาทตั้งใจโอกาสบัดนี้สืบไปอาหังวันตามิสัมปังวันทุตานังสัมปังโตสังกามันธรรมเมพันเตสาธุสาธุองค์การสังฆาเดสัมภาเยืองเครื่องควรตานตั้งหลายลางผมทุกภาคนานาอัญชนาในวันนี้ก็หาเป็นวันดีนิธิอันละวิเศษเหตุว่าเป็นวันสูงที่19พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2564ขึ้น15ค่ำเดือนยี่เหนือเดือน12ไต่จุจอดลอดมาถึงโอกาสการรำบัดนี้ไม่มีผู้ค้าตั้งหลายตั้งยิงตั้งใจน้อยใหญ่อันเดินทางมาจากบ้านไต่บ้านเหนือบ้านตกและหุ่นองน้ำและส่วนทางคนงามวัดโลกโมลีตัตตินีบัดนี้ได้นบได้น้อมนำมายังขวากินขวาตามเครื่องบูชามหาเวสสันตลาลาดนำนบน้อมมาทาปานาตั้งไว้บนวิหารหลวงโอโบสถยามเมื่อแต่งห้างดาตานคืดบาลำสร้างของตาได้ข้ามได้กายได้กล่าวกำลังลืมโมโหนะปาโลออกปากเป็นกรรมกายาวาจีกรรมบัดนี้ผู้ฆ่าตั้งหลายขัวเป็นบาปเป็นกรรมบัดนี้ได้โนมได้น้อมนามมายังบุพาลาจังดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมด้วยน้ำสุกันโทตากาน้ำเขามินสมปอยน้ำอมน้ำหอมตั้งหลายมูน้ำฝูงนี้โยกย้อมาทาปานาตั้งไว้เพื่อขอสุมาสัมภามบริวารไหลเยืองอันเป็นเครื่องของตานของเครื่องวิเศษนาตานเจ้าโพธิหายกายนะเป็นอโหสิกรรมอย่าเป็นนานิวารธรรมกรรมมันแก่นกลางจะบทบางโหนต่างไปสู่จันฟ้าแก่ผู้ฆ่าตั้งหลายจูคนโคนจูใหญ่น้อยใจยิ่งนั้นจุงจะมีเตียงแต่ดีกายตัวเลว่าจีตัวเลมโนตัวเลสันจินจาอาติตาโตสังอนาคาตามโตสังสัมปังโตสังกามันตุโนอยู่สันนิสิโนวันลำโพธิมุเลมาลังสาสีนังมหันตันติวิจัยโยสัมโพธิมาขันชีวรานันตัญญโนโลกุณธรรมโมตังปานามามิพุทธังตังปานามามิธรรมังตังปานามามิสังฆังโยโสภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าได้สันนิสิโนได้สถิตแล้วปันลังเกเหนือเต้นแก้ววิเศษสันดีนิพนธ์30 ปารมีพระพายหมู่ผู้หมู่มาเลโอข้าเกสูงพิโรธ600 โยตัวแดนดินมานวิจัยโยได้ตัดห้องแล้วพญาแม่นแก้วสัพพัญญูพระผ่านเพเอามากัญญานานไหนโลกนี้ยังบ่มีผู้ใดจะอ่านปูนปานฝูงหมู่มานบ่มาใกล้ใดผู้ฆ่าตั้งหลายขอนบน้อมขับไว้สวาคาโตภควตาธัมโมธรรมวรธาทรงสายิ่งอุลานมีมาคานิปานจำเริญแล้วสุขเสวยสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอันว่าพระสงฆ์อันวิเศษอังคาวรเยติจมเจย8 พระองค์เลยชะแรมเป็นลูกเต่าย้อนแย้มจินานางว
ละถึงด้วยดีสังฆาคือนามังเหตินาผู้ข้าทั้งหลายขอขาบไว้อย่างพระรัตนายิ่งโยนบามพัดโตถึงเนรปาวิเวนเทนขอรูปรามได้ดังใจจงตีนไตรสามองค์ผ่านแผ้วยิ่งกว่าแก้วในมัดดุดโลกเมืองโพนแต่ว่าแก้วคนแสนหายองเป้าแก้วสามดวงแก้วทั้งลายทั้งปวงเอามาแปลงเวรคำพวงขอทางก็ยังรู้มาแห่งนิรกันตีใส่มุกมายังบ่อสู้สะอาดเต้าได้นาแก้วนิรภาพาจมจืนแก้วกอโกสีแดงมรกตสว่างเขียวสีมหานินดีคำปอดนินพระโตบยอดแสงเหลืองหมอกมุมเมืองกำแก่วิตูนน้ำพึงแต่เรื่องใสยังบ่เรื่องไหลสะอาดเหมือนรัตนามณีจาดสามดวงมีผ่านแผ่วตามเรียกแล้วแก้วสังสามภาการชื่อเจียงการบ่อเศร้าผู้คาทั้งหลายขอนบน้อมกราบไหว้อาลาธนามาเป็นก้าวเป็นประธานสู่นันตุพลโตเยติวานังคาราชาอินโตยมรัญจาธารณีสิลิงคุมตาวิธานาอวสะลังกามาตาปิตาติวโมทานตุนาตุมเหหิอานุโมธรรมานาบัดนี้สถาผู้ขาทั้งหลายอ่านว่าจุมนุมกันอยู่ในห้องวิหารหลวงห้องอุโบสถอารามหลวงวัดโลกมูลีเดชเมืองตัตินีขอนบนางการลาธนาอันเจอเทวมูลเทวดาเจ้าอ่านพงปังหักษาอารามวันโลกโมลีตาตินีเสือวันวาอารามลูกขาเทวดาอากาสาเทวดาเจ้าเทวดาหักษาพระธาตุเจ้าวัดโลกโมลีเสือวัดวาอารามขอนบอังกาศลาธนามาเป็นกล่าวเป็นประธานณโอกาสการละบัดนี้ก็หากเป็นวันดีนิธีอันละวิเศษเหตุว่าบัดนี้ผู้ขาทั้งหลายมาจุมนุมกันบนวิหารหลวงโฮอุโบสถตาตินีตั้งแต่เวลา6 นาฬิกาข้ออันเจ้ามาฟังธรรมเทศนาทศพรกันทวนดึงหิมปานตานนาคันวันนปเวทชูโชคจุรปนมหาปุณณกุมารบันมัตสีสักรบันมหาลาชชากษัตริย์นครกันและอานิสงส์ทางประทีปบัดนี้ได้อังการลาธนาสวาตุเจ้าตั้งหลายมาแสดงธรรมที่สนามบัดนี้ก็ได้บรมวลเรียบร้อยดีงามศรัทธาผู้ค้าต่างหลายก็มีใจโจมชื่นยินดีบัดนี้ได้โน้มได้น้อมนำมายังขวกินขวตานเจ้าต่างหลายนำมาเป็นบริวารถวายณสันทานที่นี้บัดนี้ขอนบอังการลาธนายังพระแก้วเจ้าตั้งสามพังการมีธรรมะเมตตาอ้อยนาขวกินขวตาณโอกาสการละบัดนี้ยามนี้แด่เตอบุญนะเกิดแห่งองค์ตาณโอกาสการละบัดนี้ผู้ค้าทั้งหลายขอตั้งผาทานานอบน้อมถวายไปถึงเทวมูลเทวดาเจ้าอันหักษาอารามวัดโลกโมลีตตินีเทวดาเจ้าอันหักษาเกหาสันทานหักษายังโตนตัวแข่งบุลาสันทาที่มากินมาตาดณโอกาสการละบัดนี้ยามนี้แด่เตอด้วยบุญกินบุญทานติจาบุญละกุศลที่ผู้ขาตั้งหลายมาสดับรับฟังธรรมมหาจารย์และห่วมกินหัวตาณโอกาสการละบัดนี้
ตั้งแต่นี้ต่อไปผู้ค้าตั้งหลายได้มีโจกมีใจธรรมะกาขายก็ขอคือกาเม่นขายมาดรับราชการผู้จุคนคือมีความเจริญพุทธิไปใจแดดเติบนิจจังวันตานิปานังสาลังวัตตะนิปานังปัจจโยนตุโนนิจจังลำดับนี้ไปเรียนเชิญนะครับคุณยังก็เดี๋ยวก่อนคณะสัทธาทุกท่านขึ้นมาด้านหน้าเลยนะครับมานั่งสุมาตึงมานั่งปืนกันหมดเลยเนาะเราจะได้กลับฝ้ายโยงครัวกินครัวตาลตึงมดนะครับขันแดงนี่คุณการถือขันแดงแม่สุพินมาถูกต่อกันมาเลยนะครับทุกท่านศรัทธาทุกท่านลุกมาเลยช่วยกันนะครับของถวายทั้งหมดนะครับต้นมหาทาน12นักกษัตริย์นะครับที่ตั้งไว้ทั้งหมดนะครับเราจะถวายไว้กับวัดต่อไปทุกท่านตั้งใจจริงๆถือว่าเป็นมหาทานใหญ่มหาเวสสันดรถือว่าเป็นธรรมใหญ่จริงๆ100,000 พระคาถาทุกท่านตั้งนะโม3จบแล้วว่าตามผมเป็นวรรคไปนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยพันธานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยพันธานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆะละตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งกัปปิยพันธ์กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งกัปปิยพันธ์กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทินสาธุศรัทธามนต์ฝ้ายเข้ามาเราใส่ในขันแดงแล้วก็ยกประเคนท่านพระครูสิริเจติยานุกูลครับเราถวายครัวกินครัวตาลทั้งหมดในวัดนะครับไว้กับพระศาสนาไว้กับวัดโลกมุรีสืบไปคุณการนะครับนำศรัทธาช่วยกันเลยนะครับผ่านแดงเนี่ยเอาช่วยกันเป็นลุงเป็นมูเนี่ยยุ่งกันไปเลยยกขึ้นไปเลยครับมาลุกเอาผ่านแดงประเคนเพราะวันผูกกับได้สายศีลไว้ของถวายทั้งหมดเราถวายไว้ศาสนานะครับถวายไว้กับพระศาสนาสืบไปสาธุแล้วก็ประเคนกันทำเลยนะครับคุณพี่ทุกท่านประเคนกันทำท่านบนนั้นนะผ้าเหลืองผ้าเหลืองตัวแตะกันเลยแม่แตะกันเลยสาธุเรียบร้อยแล้วอย่ามาแล้วเตื้อประเคนพระพุทธอีกครั้งหนึ่งประเคนพระพุทธด้วยพระพุทธอยู่ด้านหน้าต่อกันไปเลยนะครับเปิดจ้าด้าจ้าในเขาก็มาอยู่ด้วยกันเห็นเนี้ยคุณเชิญด้านหน้าด้วยนะครับยกประเคนพระพุทธเรียบร้อยแล้วปิกนั่งที่เดิมวันนี้เป็นมงคลจริงๆนะครับสาธุศรัทธาคือพอเนอครัวตึงโมดมาจากตลายสถานที่เพราะฉะนั้นเราเป็นตัวแทนประธานและถวายได้ภูมิใจเนาะนะครับลำดับนี้ไปกราบนิมนต์ท่านพระครูสิริเจติยานุกูลนะครับจะได้นึกปอนเป็นลำดับสืบไปครับผมขออนุโมทนากับกุศลศรัทธาของ
คณะสัตยาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกหรือว่าการตั้งธรรมหลวงณสถานที่วัดโลกโมลีของเราแห่งนี้ก็ดีศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามฟังทางรายการของสถานีวิทยุFM 104และก็เครือข่ายที่ถ่ายทอดไปทั่วภาคเหนือตลอดจนถึงการถ่ายทอดสดในไปทางอินเทอร์เน็ตญาติโยมทั้งหลายที่รับฟังอยู่ก็ดีหรือได้ฟังในโอกาสใดก็ดีก็ขอส่งเสริมกุศลศรัทธาของญาติโยมในส่วนนี้ให้ปรากฏเป็นปัญญาแก่ญาติโยมทั้งหลายว่าการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติหรือการได้รับฟังพระธรรมเทศนาและการได้ถวายบูชาซึ่งพระธรรมเทศนาที่เรียกว่ามหาชาติหรือว่าตั้งธรรมหลวงนี้เป็นประเพณีที่ทำขึ้นประกอบขึ้นมาเพื่อส่งเสริมกุศลศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายให้ได้บำเพ็ญบุญกุศลให้ได้รับมหาอานิสงส์ที่ว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้บอกว่าการที่เราได้ฟังพระธรรมเทศนามหาชาติทั้ง13กันก็ดีได้ฟังกันหนึ่งกันใดก็ดีได้บูชากันหนึ่งกันใดก็ดีอยู่เป็นประจำเนืองนิดบุคคลผู้นั้นย่อมมีสุขติภพย่อมมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าบุคคลผู้นั้นย่อมมีอุปนิสัยแห่งนิพพานคือว่ามีนิพพานสมบัติเป็นเบื้องหน้าอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มารับฟังได้มาฟังอย่างนี้ก็ดีและการที่ได้ฟังอยู่ที่บ้านก็ดีในโอกาสที่ตนมีเวลานั้นจงได้มีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเราได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วนั้นเราเป็นผู้ที่ปิดอบายแล้วเป็นผู้ปิดอบายแล้วปิดอบายทั้งสี่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นนรกเปรตอสุรกายทั้งหลายไม่มีแล้วกับเราผู้ได้ฟังพระธรรมเทศนาเรามีแต่มนุษย์สมบัติที่จะเจริญรุ่งเรืองแล้วมีแต่สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเป็นที่สุดหากแม้นว่าเรายังได้วนเวียนไปในวัฏฏะสงสารก็จะเป็นผู้ที่มีความถึงพร้อมทั้งมนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติหากว่าบุญญบารมีถึงพร้อมเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการอันควรดังนี้นั้นจึงขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านต่อไปให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นเกิดจากการได้ฟังพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ให้กับบรรพบุรุษบรรพชนตลอดถึงเทวบุตรเทวดาปกปักรักษาญาติโยมและครอบครัวทั้งหลายก็ดีตลอดจนถึงแผ่ถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดไม่เกิดของญาติโยมทั้งหลายแผ่ไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายและสรรพชีวิตทั้งหลายอันหาประมาณไม่ได้เพื่อบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นมหากุศลเกิดขึ้นกับตัวตนของญาติโยมทั้งหลายตามลำดับต่อไปยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
จันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานะสีลิสานิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังคะลา สาธุสาธุสาธุทุกท่านแผ่เมตตาไปพร้อมกันเลยนะครับอิตังตานากัมมังนิปานังปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปานังปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัญจโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสารังกัมธัมมังกัมมังสัพเพยิงเวหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันตุสุตันตุปนโตเยเดวาสมิงคาเนอนิกันตาริกายุกาสัตตาโหนตุสัมภาสัตตานังสุขีอัตตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุนจันตุสัมเพยังตากาสุขิตาโหนตุทุกขามุนจันตุสัมเพยังตากาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุนจันตุสัมเพปิสาสัมเพยังขับเปเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุนจันตุสัมเพกาสาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุนจันตุสัมเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุนจันตุสัมเพอาจาตุปัญชยาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุนจันตุสัมภาสัมปตินังสามิชันตุโอลำดับนี้ไปจะได้ขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระธาตุเจดีย์อันธาปนาตั้งไว้ในอารามวัดโลกโมดีได้กายวาจาใจข้าพเจ้าเข้าสู่อารามแห่งนี้ได้กล่าวคำสุภาพก็ดีบทสุภาพก็ดีความตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีบ่เป็นบาปเป็นกรรมจะได้ขอขมาณบัดนี้วันตามิพุทธังสัมปังมิโตสังฆัมมังนามิพันเทวันตามิธัมมังสัมปังมิโตสังฆัมมังนามิพันเทวันตามิสังฆังสัมปังมิโตสังฆัมมังเมปันเทวันตามิคุรูปัจจาจาริเยสัมปังมิโตสังฆัมมังเมพันเทวันตามิกัมมัฏฐานังสัมปังเมโตสังกัมมานาเมพันเทวันตามิอารัมเมตาสีมายังสัมปังเมโตสังฆัมมานาเมพันเทวันตามิเจติยังสัมปังสัมปันธาเนสุปฏิจาสรีลาธาตุมหาโพธิงพุทธะลูปังสักกาลังสัตตานากาโลเกเทวาโลเกภามาโลเกจัมบูธิเปรังกาธิเปสารีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันสาธาตุโยเกติยังกันทังกุติจตุราสิทิสาหาเสธรรมขันเทสเปสัมปาตาเจติยาอาหังวันทามิสัมภาโสกรามทุกท่านหันไปทางพระภูสิริเจติยานุกูลจะได้วันตาน้อยขอขมาในการฟังธรรมได้คำสิ่งใดประสุภาพออกไปในความตั้งใจประมาทลาสาก็ขอกราบขอขมาณบัดนี้วันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมติตังพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สุดท้ายนี้ฮับปอนอย่างน้อยหนึ่งวันนี้เป็นวันธรรมสวรรณะวันศีลแล้วก็ขึ้น15 ค่ำเดือนยี่เปงวันนี้ตาลมหาเวสสันดรชาดกขออาราธนาคุณแห่งพระแก้วเจ้าทั้งสามคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณกลัวกินกลัวตาลคุณทั้งฟังธรรมเทศนาก็ดีขอได้บุญกุศลทั้งหลายมวลนี้ตลอดจนถึงพ่อแม่ศรัทธาที่ฟังธรรมอยู่ที่ต่างบ้าน 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ดีที่ฟังอินเทอร์เน็ต YouTube ก็ดีของวัดฝ่ายหินก็ดีขอพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายสดับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคำว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพข้อเสน่ห์จันไรข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามก็มาหลับมาตื่นไม่มาลายออกไปเข้าโควิดก็มาลายออกไปฮือเสี่ยงฮือมดและวันนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายเป็นมังกรลาภเป็นมงคลให้พ่อแม่ศรัทธาตั้งแต่มิตรเป็นต้นไปรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมฤทธิดังความคิดความตั้งใจทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุปีหน้าเจอกันใหม่คนใดมารับน้ำมนต์เจอนะครับมี100,000 คาถามี1,000 คาถาทุเจ้าเตศมาตั้งแต่ต้น1,000 คาถาด้วยปัจจัยสักน้อยนะครับแล้วก็ผลไม้รากไม้กล้วยดีเอามาหยิบได้นะครับคนละเล็กคนละน้อยทำอะไรจะกล้วยมากินกล้วยนี่มันทำอะไรมันก็จะมันมีความเฉลียวฉลาดคล่องแคล่วว่องไวกินมันนี่เจิญครับคน